chỉ có cũng như chẳng ที่มองท่านเองนะที่มองท่านเองไปฉันได้เลยตอนที่มนต์ท่านพระสงฆ์พระเจ้าไปฉันพระทหารเพลก็เลิกเดี๋ยวก็อาจจะรออาราธนาธรรมวันซีนะครับการนี้ก็เรียนทุกเช้าจะขึ้นมาละเรียนจะขึ้นมาฉันละฉันเรียบร้อยเลยขึ้นมาเตะนะครับแต่เตะที่มันจบเนาะเราจะฉันแล้วเตะลงถึงเที่ยวจะไปยังนะครับปีพวกนี้นะครับนี่นะครับปีพวกนี้นะครับปีต่อไปนะครับปีมาซีเด้อมาซีเสียงดีนะครับเป็นเสียงเป็นยิงเด้อครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีนะครับเดี๋ยวเขาฟังมาซีกันเด้อแม่เขาเจ้านอนในหิ้งมายุ่งด้วยนะเดี๋ยวมาละนะครับสามเณรเล็กน้อยที่กำลังใจสามเณรด้วยขนมเด้อนะครับโดยประสงค์เป็นน้ำใจเป็นสิบตนในราชินีแม่ปานีกับมือเนาะแม่จันดีปัญญาโสภาปูจาปีวอกนะครับบ้านป่าตัน200 บารมีนะครับแล้วก็คุณยายวิพันธ์ปัญญาโสบ้านป่าตันเช่นเดียวกันครับปูจาปีกุลเนาะปีจางปีเดียวกันจากวิษณุนี่แหละครับแล้วก็คุณรัชยาโดยนะครับคุณรัชยาพิพันธ์วรัตน์กับปีกุลเหมือนกันเด้อคุณอ่ะส่งท้ายว่าครับชักกษัตริย์ก็เลิกนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับที่จะได้ความเสียงน้อยเสียงดีในที่ได้ความทุกเจ้าหลวงนะครับทุกเจ้าหลวงนะครับท่านพระครูสวัยหรือว่าท่านครูปริยานุสาดรนะครับเมตตาสามเณรที่จะเทศธรรมนะครับอันนี้โมเลเดอร์ครับการพระเจ้าการเทศกับบูชาใช่ไหมเด้ออันนี้โมเลเจอนะครับเอาเกี่ยวกับขึ้นได้เดี๋ยวจะได้ความเสียงดีเด้อสามเณรน้อยกับเราบริสุทธิ์พุทธปองตัวน้อยนะครับอันนี้กับพระเจ้าตัวนี้ครับผมกับพระเจ้าครับอันนี้ไม่ใช่ครับกับพระเจ้าตัวนี้ครับเทศนี่บูชาครับสามเณรที่ไปชมเรื่องพระสงฆ์สามเณรของพระสงฆ์สังฆเจ้าต่อไปได้สนาเด้อกับแม่อภัยปัญญาณลูกดอกบ้านดอนปิงแม่เนี้ย300 บาทได้ถวายท่านอาจารย์ทำซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับในแก้วเป็นแก้วออกแดงไปก่อนนี่ครับไปเก็บกันที่หลังดอกเบี้ยคิดนะครับโอ้วันกันสันเราจะนอนนักขนาดนั้นเต็มที่แล้วนะครับโลมีแหนตรงนี้แล้วได้รีบครับเป็น4,000โดยคนมาดีน้อยบริสุทธิ์เป็นเลยครับโอ้เต็มไปเลยเนาะคือจะขึ้นมาเรื่องจากเรื่องเพิ่มอีกครับก้าวอยู่บนชั้นขึ้นมาใหม่เจ้าโมมันเริ่มกำลังใจถึงโม10 ตนนะครับพี่น้องสัตว์มีกองเชียร์เลยเนาะโยมพ่อโยมแม่ที่อยู่ที่บ้านแล้วความน้อยแล้วจะเพิ่มเต้นได้เป็นคนการศึกษาซีสันเซม้วนเลิกกับซีนะครับตะกี้เราดูวารวันความฉลาดของเจ้าชาลีเนาะที่เวลาเเป็นเขาเนี่ยเป็นพวกนั้นนี่ลงกันลงเอาตีลงซื่อเลยกันที่พี่น้องพวกเขาตีเห็นเนาะนะซะพวกนั้นน่ะเป็นเขาเราไปปวดพวกนั้นเนาะอันนี้มันถอยหลังลงก็เพื่อคุณไผ่จับได้ว่าไอ้หลังมันลงที่นี่แต่เป็นว่าเพชรลงไปแล้วต้องจุ่มเหมือนนะครับคุณตัดหมดกันเนาะอันนี้นี่ชาลีมันถอยหลังลงเลยเนาะมันกันหาถอยหลังลงเนี่ยผมว่าเป็นอย่างไรนะครับเอาหัวเนี่ยโอ้มาเดียวเอาไว้สามเณรน้อยนะครับสามเณรน้อยมาแล้วนะครับสามเณรสัพพโตนะคุณเด้อโอ้ยมาแล้วเด้อสีนวลนพเข้าดีๆเนาะโลกทองบุญนะครับบุญนาสาธุแม่เด้อจานนะครับดูนะจุดเทียนก็เอาเทียนมาไว้แล้วสามเณรน้อย
ปั่นสินได้หรอเดี๋ยวเราสอนเล่นนะลูกสอนเล่นอ๋อปั่นสินนะสามีปั่นสินได้นะลูกเนาะเอาปีพวกเรื่องมาเลยเอาปีวอกเลยปีวอกมาเลยปีพวกมาหมดเลยเอาปีวอก200 บาทเนาะแต่เสือสถานที่ไปเลยตอนนี้ของลูกเนาะปีพวกเนาะแซมมารี500 บาทเนาะอันนี้เจอเนาะเอาไปว่าปีวอกเป็นปีสันเนาะปีสันในสามเณรน้อยท่านพนมมาแล้วท่านพนันมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปจะเต้นจะแนะนำตัวให้ลูกเด้อแนะนำตัวให้หน่อยโอ้โหม่วนเต้นเด้ออันเป็นคนที่มาคนที่หลานเขาเนาะโอ้ยน่าฮักนะท่านจุดเย็นเลยจุดเย็นเลยไม่สมบูรณ์เป็นคนทำงานไม่สมบูรณ์เลยมีพวกที่มีจะมาถ้ามีออกมาเลยแม่มาเลยมีพวกเนี่ยมีพวกอุจาระนครพนมเด้อเลยรูนครน่ะเดี๋ยวแค่ตอนนี้นี่ก็อยู่วัดมงคลศิริเราลุงเนาะศิริมงคลดอยสะเก็ดเราลุงเนาะดอยสะเก็ดเดสกอยดอยสะเก็ดมาจากคำว่าดอยเส้นปีกเส้นผมนี่ละ1 2 3จุดเลยครับจุดเลยโอ้บรรยากาศว่าน่าสนานเลยที่อยู่ที่บ้านเลยเนาะสามีน้อยแล้วคุณจ่าเอ็นน้อยเลยค่ะน้อยน้อยอายุ42 ปีจุดแล้วนี่ไปนั่งที่เราต้องระวังไฟกับมือระวังกับเส้นที่ตัวนะได้สายสีเลยตัวเชื้อเห็นเนาะเอาไปทำเลยครับที่เราทำวัดซีนะครับมี90 พระคาถาเด้อนะครับสามเณรน้อยนัทธนันนะครับนัทธนนท์ลุงทุนวัดสุวรรณคีรีมงคลนะครับการไปทำเกเตอร์ก็ได้เด้อแม่ไปสอนเพิ่มก็ได้เด้อไม่ได้ทำได้เด้อเด้อเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ก็ได้กันทำมาคนสิริเป็นจากเกษตรเด้อในน้อยก็คอนเด้อในโปรแกรมนี้ออกมาเด็กน้อยนี่เปลี่ยนสมเป็นผู้เป็นตาไปเด้อเด็กน้อยอายุเท่าไหร่ลูก12 ขวบหมดทวารทักษะ12 ขวบนะครับ12 ปีนี่มองโยมแม่เป็นนักที่เก่าดอยสะเก็ดบ้านไหนลูกแม่นั่งไหนบ้านไหนเนาะบ้านไหนลูกคนทุกที่อื่นมาอยู่แม่คนทุกที่อื่นมาอยู่นะครับเป็นอินพอร์ตประมาณนั้นเด้อเอาแล้วเดี๋ยวไปนั่งที่รับรองเลยมันจะได้ระดับธรรมนะครับบางทีจะได้ใส่กับเขากับปลายลูกน้องเด็กน้อยนี่12 ปีแล้วมาเป็นนี่14 ปีไปวิทยาดาอะไรอย่างเงี้ยคำกวนพวกคำกวนอย่าง100 บาทอนุโมทนาเด้อบอกไปนะครับเอาแล้วเด้อทุกคนอยู่ในอาการสงบกายสงบวาจาเด้อตั้งจิตตั้งใจฟังธรรมมัดซีการพ้นเก้านะครับของผู้เกิดปีสันปีวอกปีลิงนะครับปู่จาจุฑะพระเจ้าพนมเด้อทางอีสานนะครับในมุนครนะครับกุมาปะปังนิจิปริโยสานังก็มาสุดเสียงบอเสบานานีอีกก็มาถึงห้องเหตุมักสีกันทวนเก่าแปงเมื่อแม่เจ้าได้พลัดจากลูกเต้าลูกงานน้องรำเร
รนนิลุโอนะโหอ่อนแม่ได้แต่ก่อนแม่ก็เอาอุ้มแม่ตั้งสลิดและเด็กจำแม่ตั้งสะบันแงมกิ่งคมหอมรสยิ่งตัวตูอุ้มดอนมาที่ก็แม่ดูบนแสวงขอแรกทะเลสามนีน้อยอีอันเป็นเราก็ของสมณะเจ้าได้เมตตาใส่ละบำกาบแม่โอ้โหข้าเจ้าหนอยิ่งใจถ้ามีแห้งแหมก็ขอใส่กาบปลาย้อนหมู่ข้าตั้งหลายใหญ่น้อยต่างก็แปลงใจเรียบมาย้อนมีใจห้อยอยู่ได้ฟังคำวังนั้นกำปีมังมาจังแอรพนังกันอุมมา
ตัวไฟมาเกี่ยวเย็บเป็นปีควันไฟเขียวสวดสวดน้ำเต็มยอดกง
ส่งสักการะทำบุญหาเจ้าขอขวัญมาที่นุจนาถนี้เราจุงรีมาคืนมาคือมาตั้งควันมือเบื้องซ้ายที่เคยกอดกันหาคือมาตั้งควันมือเบื้องขวาที่เคยลูบหลังจารีพี่อายขอขวัญป่าตานางเคยยกย่ายาลาตามป่าดงลีอีทีแม่มาที่วนแม่สลีบังโอก็มาสยบตายไปหน่อยหนึ่งนางนกแก้วก็ได้สติตื่นจื้นคืนมาทลาพิคาวิดุลาภิกขุตั้งหลายส่วนว่านางราชมัทธีอันเป็นลูกสาวสลีแห่งพญามัตตราชมียศอาจนามดือชานางโสภาเหลือล้วนทุกท่วนเชียวคานมีปฏิวานเวทโลนแน่นแห่อ่อนไปมานางก็อนุโมทนาด้วยใจใส่ศรัทธาบ่เศร้าอันพญาเวสสันตลักษณ์เจ้าพาสาธุลูกเต้าเป็นตาอิติวัตปกาเลนะก็มีด้วยนิยมปราการดังกล่าวมานี้แลนะมัทธิปาปังนิทิตังขีญาสังวรณาวิเศษจาห้องเหตุยังธรรมมัทธิอันพดาพดาไปด้วยกาถาว่าใดเก้าสิบกาถาก็บังปมสมเลขเสด็จ อันทมยังสาธุการังกะโรมะเส สาธุ สาธุสาธุโอ้พูดว่านะครับพูดว่าเกิดที่ในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดในที่ไม่ดีได้ดีมีถูกไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าฝ่ายดี สามเณรนัทนันท์ลุงคุณนรุณะอายุ12 ปีโอ้เหินข้ามโลกานี่นะนกเขาเหินโดยสเก็ตที่โต๊ะโดยสเปซพุ่นเดิมไม่ใช่ธรรมดาฝากกันอาจารย์ด้านในเนี่ยตุ้งฟักแต่ให้ใหญ่ไว้หน่อยนี่เขานึกถึงว่าเนี่ยครับนึกถึงว่าเหมือนกับน้ำพึ่งสุพรรณแต่ก่อนจะมาผีทุ่งวงห้องนี้ครับเต้นี้นะครับคือใส่ซื่อบริสุทธิ์
ยังมีลูกเล่นลูกล่อลูกโจรเด้อนะครับแต่ว่าวันได้ไงมานี่คงจะสุดยอดเด้อวันนี้คนปีวอกโชคดีขนาดมันต้องไปนครพนมมาที่วัดเจดีย์ก็ได้บุญขนาดนั้นต่อไปเด้อคนเกิดปีวอกปีสังนะครับเข้ามาของเทรนเนอร์ไปจะเพิ่มคันเทศเจอเนอร์มาเลยโยมที่เกิดปีวอกนะมาโอ้เลยหรือว่าแม่ที่มาเป็นตัวแทนของลูกมาเลยแต่ก็ควบคุมตรงนี้ไปได้มาก่อนท่านอาจะร้องเพลงนี่เป็นเนน้อยที่บริสุทธิ์คือถึงท่านบอกในตอนที่เป็นเนทหารก็ไปเตะเนี่ยแม่จะไปอยู่แน่เลยโยมแม่ท่านบอกก็จะอยู่หลังท้ายสุดเลยท่านลูกอะไรที่ต้องเตะดีเตะมาดีเสียงดีเนี่ยสู้ๆเลยไปแกจะฟอร์มมือแม่เท่านั้นนี่จะมาโชว์ตัวเลยจะอยู่คล้ายๆคุณแม่นี่กำลังจะลูกอันนี้กับเพลงนี้ก็มีพี่เลี้ยงหรือว่าเพื่อนๆมาส่งเก็บไก่ตัวกันอันมาเลยได้นำปัจจัยต่อไปตัวละ500คือถึงตอนที่ส่งไปเนี่ยสมาเป็นตัวนี้นอนเรียกคุณงานนี่ก็คือกำลังแต่งานไปตลอดเช่นเดียวกันนี่ก็นำเรื่องมานี่ก็คือกำลังแต่งานเช่นเดียวกันดังนั้นก็นี่เป็นเรื่องที่บริสุทธิ์22 ปีสุวรรณคีรีก็สเกตคุณท่านมันเคยไปนะเพื่อพร้อมแล้วขอสุวรรณมงคลคีรีเจ้าของปีเกิดนั้นมาใกล้ๆทุกคนเลยเดี๋ยวจะบอกเรื่องความเรื่องเดี๋ยวจะพูดรายขอรายละเอียดที่ท่านอาจารย์ดนัยอยู่ครับนะครับสาธุโอ้หมดกันสั่นเราเนี่ยเก่งใช่ไหมไม่หน่อยเมื่อกี้ห้องเพลงก็จ้างไปนี่จินดาราภาพาสุขุมห้องเพลงก็จ้างเนี่ยครูเจิญบอกว่าห้องเพลงแล้วห้องเรียนน้อยเลยทำเรียนน้อยเตะทำนาทีได้เพราะถ้าเตะทำอย่างอื่นผมว่าอะไรก็พูดทั้งว่าอันนี้นาทีกันหรอกเกิน3 ขั้นเลย4 ขั้นมาเลยก็จะถวายกับบ้านนะครับเป็นรับรองพิเศษกันในน้อยนะครับโอ้ยหมดหัวใจวันนี้นะครับสาธุเน้นน้อยนะครับสาธุในสักการทุกงานความดีบารมีทำไปเรื่อยๆเนาะโดยการฟังรักเมตตาในท่านอาจารย์ดนัยรัตนธรรมิโกนะครับบอกว่าคนนักเตะทำทุกจงไปละคนใจว่าฟังลูกเบาวันหอมนะม่วนใจได้ว่านะครับวันนี้เรามีแต่ความม่วนใจตั้งแต่การแรกไปแล้วนะพี่น้องเนาะก็พลาดสักการประทับใจมดกันแท้นะว่าปัญญาทุ่มมาอันเนาะทุ่มมาอันเนาะไปนั่งที่เดิมแล้วก่อนเอาฟอนจากสามเณรเนาะเอาไปจะมาเพิ่มกันเต้เอามาถวายเลยขึ้นไปตรงเลยขึ้นไปตรงเลยที่มือสามเณรน้อยเลยไปยังจริงๆมาได้อาบัติใช่ยังไหมครับไม่มีถวายเงินถวายอย่างก็ได้ครับวัตถุสิ่งของเนี่ยมันจะไม่ต้องใจค่าในบะหมี่นะไม่ต้องพี่ได้บะหมี่นะมันต้องใจค่าก็ได้ครับท่านสติแววงามโยมแม่อารมณ์ดีมากครับเป็นน้อยเลยวันนี้สามเณรน้อยเอาครับคุณยายงามแล้วคุณนันนี่กับงามแล้วเนาะงามนี่เขาบอกเลยวันนั้นคุณนันนี่น้อยไปหลายรอบแล้วหรอน้ำตาไหลน้ำตาก็มาปังแม่รู้สึกดีเราแม่รู้สึกแก้ววันนาสาธุโอ้มาเรื่อยๆมีอยู่วันนาสาธุนะคนที่มองตีใจเลิกเนาะ
ก็รวมกันขนาดนักเนอทุกน้ำใจไหลหลั่งมาที่สามเณรนัทนันนะครับได้นับเหลือทุกการที่ผ่านมาเนอบอกผู้จาที่มันต้องอู้ที่มันซอยผู้จาการนี้น้อยแล้วต้องมันเนาะสันนิษเนาะโอ้ยหมดอกหมดใจเลยว่าก็หมดอกหมดใจเลยว่ากระจายนี่อะไรนะก็รางวัลแต่คนช่างฝันเรียบร้อยไปแล้วนะครับสามเณรอุ้ยหมดอกหมดใจสาธุทุกท่านว่าถวายได้เลยทุกคนเข้าใจที่คำว่าถวายเวลาถวายอย่างนี้นะแต่ต้องมีค่าเกณฑ์ประจำเป็นเลยนะครับนี่พวกตามนี้เลยนะครับมันมีการคิดนะครับเดี๋ยวสำเร็จเอาพอลูกพอหลังกันเดี๋ยวพอยังไม่ได้เตี้ยลงมาเอาพอกันเด้อเอาปอนเนอร์สามเณรเอาปอนเอายาวๆจากเราสังเกตไปถึงนี่เราเนอะสปิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวะตัลโยสุขีริขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุในนามของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมและศรัทธาทุกคนทุกท่านได้กราบขอบพระคุณเด้อสามเณรรัตนันลงทุนสามเณรน้อยธรรมะทององค์ต่อไปเลยนะธรรมะเก็บเลยเนาะอันนั้นกันนี้ไหว้พระธาตุสุเทพไปฉันเลยครับอาจารย์นำเลยครับนี่หมดเลยครับต่อไปเราจะได้กล่าวคำบูชาเด้อไหว้พระธาตุโดยสุเทพเราจะได้ไปกินข้าวกินปลากันเด้อนี่ครับตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุวรรณเจติยังเกสาวรามาตาลุคังวะกัญญาตาตุงสุเทวานามกังนาราเทวิหิสัมมาปุญิตังอาหังวันทามิสัพพะอัญญวาอาสมิเทวาจันทิมาอิวะอายังปิตากัตเตสาสนานิยามิเกติโมฆะปะธรรมวารังอาภยานิวานังอาระหังสังฆโสปานังปานามังอุปัชฌาทานาเปตวาปัตตัญญีวารังยังชาตังสังฆมัจเจพุทธาสวาหาสาธุเอาไปกินข้าวเด้อไปกินข้าวกินปลาได้ที่คนไหนที่สิจะไปกินด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวรอช่วงบ่ายสักวันที่10นะครับเมตตาธรรมในท่านพระปลัดเนาะท่านพระปลัดนะครับสิริพงศ์สุมังคลยาโนนะครับพระบายิกาสิริพงศ์สิริมังคลยาโนเลิกเอาไปกินข้าวกินปลาครับพี่น้องนะครับเจอเลิก
ไปลงมาได้เยอะมากไปลงมาครับ
ผ้ามันคนละตัวอันนี้งามกว่า
อะไรจ๊ะเดี๋ยวถ้าก็ชั่วโมงนี่มันเดี๋ยวเรื่องประกาศเนาะ ยี่ห้ออย่างยี่ห้ออย่าง ตรงที่ไหนอ่ะ แล้วมีคนรับดังก่อนดังซิก่อนซิก่อน ซีมันเดี๋ยวไม่ซีละมันซีละแล้วบอกว่า มันต้องวางที่ไหนทันทีแล้วแหละ ไปถึงทางไหน ยี่ห้ออย่างยี่ห้ออย่างไปเก็บโทรศัพท์นะครับ Galaxy A10 ของแม่สุพินเนอร์แม่สุพินแม่แตงใช่ไม่กับลำพูนเปล่านะครับไปเก็บโทรศัพท์ Galaxy A10 ได้ผมขอคุณเจ้าของด้วยเนอะกินมาได้นอนมาหลับแล้วแต่ยังอื่นแพงเพราะว่าของสตางค์ยังคงว่าโทรศัพท์นี่มันมีอย่างไรอย่างในท่านนะครับดังนั้นไปที่เก็บโทรศัพท์ได้ก็เอามาคืนมือเจ้าของเถอะ Galaxy A10 นะครับขอคุณเดอร์ไปถึงตอนนั้นก็ตอนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญขึ้นมาทำบริหารเด้อนะครับต่อไปก็จะเป็นการที่10แล้วการที่10แล้วนะครับท่านพระนะครับท่านพระบริการนะครับจากวัดต้นเพื่อนขณะเทศประสิทธิ์ต้นเพื่อนนะครับสักกะบับหรือว่าสักกะบัน43คาถาสำหรับคนที่เกิดปีเล้าเด้อจากที่ไปปีเล้าละกาไปนะครับปูจาที่วัดพระธาตุปริปุญใจเด้อนะครับปริปุญใจนะครับเรียนเจอเด้อนะครับตอนนี้ก็เวลา 12:16 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ความกันสักกระเป๋าของเซียนพี่เหมือนกันนะครับไปดีกานะครับไปดีกานะครับทีรักสิริพงศ์นะครับสุมังคลยาโนหรือว่าตุ้แจ๊กตุ้บิ๊กแจ๊กนะครับท่านจำมาพี่นะครับวัดเทพประสิทธิ์ต้นเพื่อนนาดงนะครับจากนั้นก็จะเป็นมหาราชนะครับจากสักกะบับแล้วก็จะเป็นมหาราชกันใหญ่กันหลวงนะครับโดยท่านพระปริญญาลิตยาโนนะครับรองเจ้าวัดหางดงนะครับเรียนเชิญเด้อไปก็มาบูชาการเทศน์การทำนะครับขอเรียนเชิญเด้อสักกะบับนี่43คาถาสำหรับปีเล้าปีละกาไก่วัดพระธาตุปริปุญใจเป็นที่เจ้าที่พึ่งนะครับส่วนมหาราช69คาถาสำหรับคนที่เกิดปีเซษหรือว่าปีจอ
นะครับหรือว่าปีสุนัขครับหรือว่าปีม้าในบ้านเรานะครับก็จะเมตตาด้วยท่านปริญญาครับต่อไปก็จะเป็นชักคติหรือว่าชอกษัตริย์นะครับชักคติก็คือภพกษัตริย์นะครับทางแปะนะครับเป็นลมเป็นภพด้วยนะที่วันทีเนาะเป็นที่เรามองว่าใจเป็นต้นเนาะนะครับหรือว่าเป็นต้นเป็นเก้าเป็นรอบของการร้องขวัญนะครับมาจากวันทีกับที่เก้าที่ทางด้านพระเวสสันดรเพื่อได้ร้องเอาขวดของพระนางมัตสีนะครับวันนี้ไปยังมีตั้งย่อยได้พอเจอเรื่องแรกไปใบซาวที่แม่อาจารย์แม่พระดาวันนะวัชเยเตอร์นะครับแบงค์ซาวใหม่ๆนะครับแบงค์ซาวใหม่ๆนะกระเริ่มแล้วแบงค์ซาวเอาไปแลกก็ได้แล้วเป็นอย่างเริ่มนะครับจะเอาแบงค์ใหม่จะได้แบงค์ร้อยแบงค์พันไปแลกได้หมดเลยนะครับจะแบงค์ซาวเอาไปแลกเป็นแบงค์ใหม่ก็ได้นะครับเรียนเจอท่านเจอแล้วก็แล้วไปนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านเด้อกับเรือให้บริการนะครับแล้วก็จากกันนะครับชักคติแล้วก็พูดนะครับจะเข้าสู่ละครเนาะละครนั่นแก้วละครนี่ก็วันสุดท้ายเป็นวันที่13นะครับก็เป็นการรวมชะตาราศีทั้งหมดปีเกิดวันเดือนปีเกิดนะครับเขาก็จะได้ถ้าไปอยู่ละครก็จะได้เอาได้สายสิญจน์นะครับซึ่งชะตาเนาะวันปีเกิดนี่นะทุกปีรวมกันหมดเลยนะครับก็มีช่วงหนึ่งแก้วเจ็ดประการเนาะนะครับเรามีแก้วหลายแก้วเลยนะครับถึง5 แก้วโต๊ะลงมาก็จะได้โปรยทานเหมือนเดิมนะครับวันนี้เมตตาธรรมโดยท่านพระครูอดุลศิลกิจนะครับส่วนสักคติหรือว่าชักคติว่าชอกษัตริย์นะครับท่านพระอาจารย์มหานะครับพระมหาสกุลมหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นะครับจากวัดท่าขาวเสียงดีเช่นเดียวกันนะครับก็จะมาใส่กาบเขากาบฝายเขาได้ม่วนอกม่วนใจกันเรื่องวันนี้ยังมาพลาดสักการได้เลยครับยังมาพลาดกับสักการเรื่องตั้งแต่การแรกเป็นต้นมานะครับตั้งแต่มหาโพธิ์มาเป็นต้นมานี่โอ้เป็นที่เราเอาใจนะครับบวชทุกที่เอาเสียบไปเรื่องไม่เลิกเสียบไปเลยนะโมขึ้นมาตะโกนนะโมนะครับสาธุเนี่ยไม่เลิกอายุมันก็ยืนมาวันนี้มา100วันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่16ตัวเองไป30 ล้านเต่าไม่เลิกอนุโมทนาสาธุนะครับไปหวยแม่เลิกทุกคนได้นะครับวันที่1อนุโมทนาสาธุ2 ท่านเลิกอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลิกจะมาบูชาการเทศการต่อไปนี้เป็นการสักกะบับหรือว่าสักกะบันนะครับเป็นการที่นะครับพระเวสสันดรจะได้ตาลเมียและตาลลูกเนาะกุมารวันตาลลูกแล้วให้ห้องไปแล้ววันนี้ตาลเมียแล้วนะครับสักกะติได้สักกะบับที่ตาลเมียแล้วพระอินทร์จำแรงแปลงร่างลงมาขอนางมัตสีคนจะเป็นจะได้ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องติดตามรับชมรับฟังกันเด้อนะครับพอคุณทำเด้อมาปิ้งใกล้ๆคุณทำเนาะพี่น้องบ้านหมู่เบิ้งเนาะกับพี่น้องทัศวัดเสาหินเด้อว่าปิ้งกันเด้อนะครับเราได้ฝากได้ผูกเดียวอยู่นะครับเรียนเชิญเด้อนะครับจะได้มาฟังคำสักการะในการที่นะครับ10ละเนี่ยประมาณที่10ละเดือน3ที่การเลิกอนุโมทนาครับแม่บุภาจันเที่ยงกับคนเลี้ยงจรุนแล้วก็อรพินนะครับคนที่สารรับต่อที่ดูแลเรื่องอาหารการกินนะครับก็คุณทำมาแล้วเราไม่ว่าคุณทำฟิกเลยว่ะ
แม่ราชนีพิกเนาะอนุโมทนาสาธุกับพ่อคุณทำเลิกคนนั่งกับหมออยู่วันนี้ก็ตั้งคิดตั้งใจมาแล้วที่จะมาฟังกับฟังธรรมก็ได้สักการสองการก็ได้ละอนุโมทนากับพ่อคุณทำเลิกนะครับวันนี้ครับคุณมีภาระที่จำเป็นต้องขอเลิกแม่ผู้ขานี่ก็จะได้ไปที่อื่นเนี่ยฟังนี่จบแล้วไปที่อื่นต่อเพื่อนะครับแม่ผู้ขานะก็อินทานกันหลายที่พี่น้องนะครับก็บุญเราก็อยู่กับเรานะครับทำได้ก็ได้เนาะนะครับทำบุญสุนทานนี่นะครับถึงผู้นักทำภาวนาแผ่เมตตาได้นำปลาไปพุทธสวรรค์ชั้นฟ้านี่ปลาเด้อบอกว่าแม่สุขิตได้โทรศัพท์หรือยังเนาะนะครับไปที่เก็บได้ก่อนคือเพื่อนเดิมนะครับ A10 Galaxy นะครับโทรไปมีคนรับมีคนรับแต่เสียงดังนะครับก็คงจะลืมไว้ในสติเลยเนาะเรียนเชิญเนอร์ขึ้นวันตะโกนวิหารนะครับอาจจะออกไปสัก10%นี่มีนะครับสำหรับท่านที่มีภารกิจในช่วงบ่ายนะครับอยู่ที่บ้านฟังก็ได้เด้อกับเปิดวิทยุคลื่น96นะครับแล้วก็คลื่น104.5นะครับได้ฟังกันนะครับแบบเกาหลีปีละกาเด้อไปจนปีเล้าปีไก่นะครับเกี่ยวตัวเด้อครับเกี่ยวตัวเด้อบูชาการเทศจะได้มาถวายทุกปัจจัยทายธรรมการเทศเนาะอนุโมทนาสาธุทุกท่านปีหน้าเราจะไปคัดสั่งสามเณรสัก2-3 รูปกันเนาะคัดสั่งสามเณรมาเต้นเสียงดีๆเนี่ยนะครับเรียนเชิญเลยพ่อแม่ใกล้ถึงจะเที่ยงครึ่งแล้วนะครับเดินขึ้นมาบริหารเลิกมีเก้าอี้เลิกว่างแล้วภารกิจของคนอันเจสีนะครับหลังจากเสร็จนี้เราได้ไปส่งแม่ในดูต่อผมเลิกได้ไปส่งแม่ในดูนะครับหรือว่าในดูก้อนแก้วได้ปิกกันปิกจองเนาะเรียนเชิญเลยอนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับไปก็ได้กินข้าวกินปลาแล้วก็ไปกินข้าวกันเลิกนะครับยังตามอยู่เวลากันเลิกจากพี่น้องทำสิ่งมาลามเนี่ยเข้ากันได้ยังทำเป็นเจอเลิกขอบคุณอนุโมทนากับแม่จันทาไอ้ผู้ผ่านจันเที่ยงเด้อแม่นายผู้ผ่านจันเที่ยงก็คนนี้ได้ไปนะครับได้ไปขอบคุณที่ติดต่อนะครับเราบุญทาเด้อบุญไปรออนุโมทนาสาธุก็จะมีการสู้ที่สู108นะก็แบ่งทีมกันไปเด้อสาธุอนุโมทนากับแม่สอนเด้อแม่สอนเพชรยศนะครับจากสันกำแพงเนาะอนุโมทนาสาธุเด้อสอนเพชรยศเด้อมาทุกวันก็ได้สอนเพชรยศนะครับฟังทุกวันศุกร์ฟังทุกวันซอยเด้อนะครับต่อไปก็เป็นกันน้อยๆนะครับสักกะปัน43 พรรษาสำหรับคนที่เกิดมาปีเล้าปีระกาหรือว่าปีไก่ตุ้งนะครับวัดพระธาตุอริภูใจเป็นที่จังที่เพิ่มเริ่มพระธาตุนะครับอยู่ใกล้เราเพิ่งนะครับไปหาลูกหลานเจ้าแม่จามเทวีนะครับกัตติยานารีกษัตรีของเวียงอริภูใจนะครับ
อนุโมทนาสาธุกับแม่สมบูรณ์แถวสุวรรณโชคเด้อเดือนมีนาเด้อบ้านแม่สมบูรณ์จะมีคนเราที่26มีนานะครับโดยเกี่ยวกับท่านอาจารย์พระมหาสุวัชวรเวทีเราจะจัดงานวันเป็นงานวันหลวงมักซินาโดยตามศาลาปฏิบัติธรรมนะครับอนุโมทนาสาธุคุณแม่จุฑามาเจ้าภาพคราวที่แล้วนี่เนาะเจ้าภาพร่วมกฐินคราวที่แล้วนะครับอนุโมทนาสาธุเด้อเรียนเจอแล้วครับเรียนเจอเด้ออีกพ่ออีกแม่ทุกคนทุกท่านใกล้เริ่มสุดซอยแล้วเข้าสู่กันที่10แล้วเข้าสู่กันที่10แล้วนะครับรวมกันได้กัน4กันแล้วนะ10 11 12แล้วก็13 4กันม้วนประมาณ6 โมงแรงอนุโมทนาสาธุแม่เลิกโอกาสที่จะเทศต่อไปครับผมปีละกาปีไก่ปีไหนก็ทำบุญได้หมดนะครับเรียนเจอเลิกต้องมาทำบุญวิหารไปเลิกนะครับโอ้ลมมันพัดดีขนาดเย็นกันไหมเนาะเย็นเลยวันนี้นะขออนุโมทนาครับคุณประเสริฐนะครับ4,000 นาเนาะคุณทิพย์กมลพัชริพันธ์นะครับได้ชำระหนี้ส่ง200 บาทอนุโมทนาสาธุนะครับได้ชำระหนี้ส่ง200 บาทเดี๋ยวจะถวายน่าจะเข้ามาซื้อต่อไปนะครับเรียนเชิญเด้อทุกคนทุกท่านขึ้นมาบนวิหารนะครับตอนนี้เก้าอี้อาจจะว่างไปประมาณสัก10 กว่าตัวนะครับเพราะว่ามีพี่น้องที่ไปทำภารกิจอยู่นะครับเป็นความทางบ้านเพราะว่ามีการทางบ้านนะครับอนุโมทนาสาธุเลยเราจะมาถ่ายรูปช่วงนี้ก็มาเด้อมาบันทึกภาพก็บรรยากาศภายในวัดเจดีย์โดยเฉพาะบนวิหารพระเจ้าหลวงพ่อทองคำนะครับหลวงพ่อใหญ่ทองคำซึ่งเป็นพระประธานปฏิสถานณอนันตรวิเศษนะครับของวัดเจดีย์คำนะครับของเจดีย์คำเอาแต่งตามให้พวกคนเด้อนะครับแต่งตามให้พวกคนน้อยนะครับแต่งตามให้พวกคนขึ้นมานั่งที่เก่าคนเด้อหลังนี้เอาทุกคนเอามานั่งเนี่ยเป็นจุดบ้านนั่งเนี่ยเนี่ยคนที่พวกคนมานั่งเนี่ยที่นั่งคนขอบคุณครับขึ้นมาเด้ออีกพ่ออีกแม่ทั้งหลายแล้วเก้าอี้ก็จะว่างประมาณ10 กว่าตัวเด้อเก้าอี้หนึ่งจะว่างประมาณ10 กว่าตัวละนะครับเนื่องจากว่าในช่วงบ่ายทุกคนมีภารกิจเนาะได้ที่ส่งแบบโอ้สุดยอดละนะครับขอบคุณเด้ออนุโมทนากับพ่อบุญธรรมแม่รัชนีนะครับที่เลยนำก็แม่หมายมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเขาเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยเลิกที่จุดหมายปลายทางนะครับเรียนเชิญพี่น้องกันโดยสเก็ตเตอร์นะครับพี่น้องกันโดยสเก็ตก่อนนักสังกัดแปลงก่อนนักก็หลายนะครับทำสังสายก็มีเนาะสำหรับปีก็เยอะนะครับกระตุ้นก็มานะครับหลายที่หลายทาง
เรียนเชิญเด้อเรียนเชิญเด้อนะครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ประเสริฐเด้อเรียนเชิญนะครับอาจารย์ประเสริฐยังอยู่ต่อเด้อขอบคุณเด้อนะครับการชำระที่ส่งคุณประเสริฐทีมพันนานะครับกับคุณจิ๊กกมลนะครับพัฒสิรินันท์นะครับพัฒสิรินันท์นะครับขอบคุณมาหลังที่เดิมนะเรียนเชิญเลยครับเอาไปกระเป๋าที่เราก่อนนะนี่เดี๋ยวพวกคุณมานั่งเดี๋ยวพวกคุณประเสริฐจากประเสริฐที่เดี๋ยวนั่งเอาไว้เด้อผมสอนที่นั่งครับอันนี้เดี๋ยวแม่จะรวบรวมพระป่าเพียงอะไรแล้วแม่แดงอินทนนท์เนาะแม่เหรอไม่ย่อยไม่ย่อยเหนือเนาะไม่ย่อยเหนือสัตว์ตายเลยเนาะอนุโมทนาสาธุเด้อร่วมทำบุญทอดพระป่ากำลังอยู่นะครับสถานีเข้าสู่วันที่17นะครับเดี๋ยวจะได้บอกถวายเพื่อจะวิษณุอีก2รายการนะครับจากประเสริฐเป็นเชิญเลยครับแล้วใกล้ๆพวกอาจารย์นี่ครับเรียนเชิญเด้อปัจจุบันคุณจะทำการต่อไปนะครับเป็นสักกะบับสักกะบันนะครับ43โอ้แต่ที่ตาลูกวันนี้จะมาทานเมียต่อเด้อซ่อนหาที่ไหนได้เนี่ยครับที่พระเวสสันดรเนี่ยมีคนเอาไปเป็นเพลงเด้อนะครับคนที่เป็นเด็กน้อยที่อยู่สัมปทานก่อนนะครับเด็กน้อยแล้วพีนาทีพอนาทีเนาะคนที่อยู่สัมปทานผู้จักรีเด็กน้อยสมัยซื้อเอาไปเป็นนักร้องไปเป็นลูกศิษย์ของคุณครูชลธีทานทองนะครับนาทีพอนาทีครับเพราะว่ารับเจ้าจึงมองวัวไม่อาจทำดวงพระเวสสันดรรู้ดีการสักกะบับครับสักกะบันปีเล้าละกาไก่ครับกับปีเล้าละกาไก่พระธาตุธริภูมิใจเป็นที่จำที่เพิ่งเด้อครับเรียนเชิญทุกท่านเด้อที่มาทำบุญนะครับขอให้ไปดิ้นดิ้นและขออนุโมทนาสาธุเด้อเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยมีโชคมีใจถึงบ้านนะครับอนุโมทนาสาธุเด้อกับวันหน้าวันตาก่อนได้มาร่วมทำบุญกันไปแล้ววันที่17ที่มีโอกาสออกไปเยอะเราไปร่วมทำบุญนะครับก็พระป่าแล้วก็ตาลฐานของพญาพระเจ้าเมืองลายนะครับมีการติดวอลเปเปอร์ที่หอพักพญาเมืองลายนะครับวันที่17เวลา8 นาฬิกาเป็นต้นไปจะได้ทำพิธีบวงสรวงสักการะแล้วก็บุญเมืองลายแล้วก็บุรกษัตราธิราชของร้านนาไทยนะครับแล้วก็จากนั้นก็9 นาทีพระสงฆ์9 รูปจะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็จะได้สุมาโคตาโลกาเวตากับพระเวลามโนสงฆ์กล่าวคำถวายแด่เจ้าเมืองลายนะครับขอบคุณอนุโมทนาครับทุกคนทุกท่านที่มีนะครับส่วนทำทุกงานที่สำเร็จรุ่งโรจน์ไปด้วยดีนะครับใครจะเป็นเจ้าภาพต่างๆขอเรียนเชิญตามเจตนาศรัทธาเด้อตามกำลังนะครับมีเท่าใดก็ทำไปนะครับขึ้นมาตำบลวิหารเด้อนะครับใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวท่านพระไปดิกาสิริพงศ์นะครับสุมังคลยานโนนะครับเจ้าวัดเทพประสิทธิ์ต้นเลือดนั้นกายเป็นนักปีนะครับวัดเทพประสิทธิ์ต้นเลือดนะครับ
ก็จะมาเตะกันสักกบันนะครับตัวใหญ่มาเด้อนะครับตัวใหญ่เสียงดีนะครับเราจะได้ฟังกันได้วันนี้นะครับเรียนเชิญเด้อครับนี่คือท่านอาจารย์มหาวิศนุเลยครับพระป่าครับเรียนเชิญเด้อเรียนเชิญชื่อไว้นะครับพระป่านี่ต้องตั้งรูปแล้วไปใส่ซองได้หมดเลยครับว่าที่อาจารย์ไม่ได้เขียนชื่อไว้เด้อครับนี่นะนี่ก็เป็นเป็นอะไรตะกี้มีไม่อยู่แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงไม่ได้รอแป๊บนึงนะครับลูกกันใดมาครับนี่ลูกกันใดมาครับสารพีว่าอย่างแรกน้องพึ่งน้องพึ่งสารพีน้องพึ่งเลยนะครับต้องพัฒนาสารตู้พี่น้องสารพีเด้อครับมาผู้วันรอดแต่ที่พวกที่เข้ากันหรอกสิเข้ากันนะครับอนุโมทนาครับคุณดิวเดอร์และคุณธีรวัลย์สุจริตของครอบครัวร่วมทำบุญถวายพระป่าวันที่17นะครับที่ท่านอาจารย์มหาวิศนุเดอร์กับการต่อไปนี้เป็นการที่10นะครับการสักกบันหรือว่าสักกบับนะครับปีรักกาปีเล้าหรือว่าปีไก่นะครับนี่โมท่านอาจารย์ได้บอกชื่อว่าปีไผ่ครอบนะครับครับการที่อยู่ที่นี่ดีที่บ้านเราดีได้โยมให้ทัศนีครับงามๆก็มารับโยมพี่สมองคุณครับเอาดนตรีเอาได้แล้วอาจารย์ครับอาจารย์มาเอาดนตรีเอาโยมพี่สมองคุณคำเด้อมีอยู่ที่บ้านบุรีโยมแม่วัฒนายุติมาบุรีโยมแม่สิทธิราวันที่สารลงอะไรอย่างนั้นโยมนาสมองสิงห์ระดาการประสิทธิ์โยมแม่พิษณี โยมแม่โยมสุธิราคุณช่วยเนี่ยโยมสมศรีทองคำโยมแม่ของขวัญลำปางโยมสิริพงศ์ทองศิริวัฒน์โยมธรรมนีปรีชากุลซึ่งเป็นลูกสาวโยมแม่เพียงเพลินเนอร์โยมศรีทองมาพร้อมกับโยมจันทร์ใจน้อยโยมกฤษณี โยมพัฒกรสุภกิจภากรโยมพรนงยอดประทุมโยมพรธิดากันทวีเจอเนอร์เวลานั้นมาเรียนร่วมกันแล้วก็ที่เป็นตัวแทนของลูกดีนักศึกษาเนี่ยที่เป็นตัวแทนของลูกดีสักครับเกี่ยวตัวได้ไหมเทียนว่าอยากจะเกี่ยวไว้จะ2 เล่มนะเทียนจัดเชือกเลยสถานเข้าใจแบบนี้แล้วสถานที่มองปีเกิดนี้อย่างนี้นะที่ผ่านเดียวนะไม่ใช่เป็นคนเดียวนะจะมาที่ผ่านปีเกิดที่ไปโยนะที่เดียวนะจะไปแบบเดียวเพราะนั้นต้องจัดเชือกเลยนะเอาเทียนงาน2 เล่มเอาเทียนไปไหนล่ะเอาไว้ที่อาจารย์เนี่ย
พอเจอสถานแล้วให้มาลงลงนะสถานที่อยู่ที่บ้านเด้อทำวิทยุขึ้น96โดย104โดยนอนฟังก็ได้นั่งก็ได้ยืนก็ได้สิ่งสถานที่มาอยู่บริหารนั่งก็วิ่งก็ดีนั่งกินข้าวก็ดีว่ากันรับ10 นาทีตื่นมาฟังต่อจะเข้าห้องน้ำก่อนน้อยนึงมาเดี๋ยวเราขึ้นมาเลยนะเรียนเชิญด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ฟังการสักพักนะครับซึ่งแสดงโดยท่านนะครับปัญญิกาสิริพงศ์นะครับสิริพงศ์จากวัดต้นเรื่องนะครับโลกนี้เสียงไงมาสู่ภรรยาโดนตลอดคือเล่นชื่อเหรอท่านทุพิเจนะครับทุพิเจนะครับทุพิเจจากวัดต้นเรื่องครับเอกสิทธิ์นะครับอันลงตัวใหญ่มันขึ้นกันเด้อเสียงขึ้นคอเลยกันเนาะครับเดี๋ยวจะกลับมาแล้วนะครับพี่น้องเจอเลิก พระสุเทพปัญญาท่าลงปัญญาบ้านลงเนี่ยเจ้าของปีเกิดขึ้นมา หลวงพ่อสุเทพเลิกได้กันแรกเลยเนาะกันที่สองเนาะยังเป็นของฟังในหลวงเริ่มต้นเนาะอันนี้สุเทพ2นี่สุเทพสองเนาะสุเทพปัญญาบ้านลงนี่สุเทพสองปัญญาวันโลถึงแม้อากาศจะร้อนไม่ได้หมดการนายกนะที่ปารามีได้ผ่านที่ปารมีนะครับสาธุพระปัญญาปารมีเนาะปัญญาปารมี30ตักเก้าจันทร์วัดเจ้าศรีวิจัยอัญเชิญมาเด้อวันนี้นะครับพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ยกมือไหว้ไปมือสาอนุโมทนาเด้อแผ่จิตโจมชื่อยินดีเด้อนะครับถึง2 ครึ่งโดยนะครับถึง2 ครึ่งจะอยู่จนจบรายการในวันนี้นะครับจนจบรายการนะครับมาจนหมดละครท่านอดุลศิลปินปั่นปอนโมเฮาแท้เมตตาเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับก็จะหมดเวลาการถ่ายทอดสดนะครับขอกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเนาะนะครับวัดโพธิ์สุเทพนะครับของท่านพระครูสมุทรวิสุวัฒน์วรกิจโจนะครับเจ้าวัดฝ่ายหินผู้อำนวยการสถานีคลื่น104จุด50 เมกะเฮิรตซ์นะครับพ่อครูวรลบนามวงพรหมนะครับผู้อำนวยการสถานี96รองประธานสภาวัฒนธรรมและก็นายกสมาคมน้อยหนานนะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็มีหลายตำแหน่งนะครับดูวันลบนามบุญคนนะครับดูโฆษณาครับนะครับกราบนมัสการขอบคุณกับพระนักจัดรายการทุกองค์ครับที่ได้เสียสละเวลาเพื่อกับสถานีเพื่อกับผู้วัดเจตินได้นะครับถ่ายทอดสดนะครับในการตั้งธรรมหลวงใน3 วันที่ผ่านมานะครับต้องกราบขอนมัสการขอบพระคุณและก็กราบขอประทานอภัยที่ได้ใช้เวลาของนะครับทุกงานเลยนะครับรวมถึงคณะญาติโยมนะครับที่จัดรายการว่าจะเป็นพี่นานผู้ช่วยเนาะนะครับพี่นานผู้ที่ชาติพี่นานผู้ที่ชาติหรือพี่นานผู้ช่วยผมท่านก็ย่างของคนพี่นานผู้ช่วยผมจะกลับมาเพิ่มแล้วนะครับคนจัดรายการนักโฆษกรายการคนนะครับต้องขอบคุณตัวเองครับที่ได้เสียสละนะครับเวลาช่วงรายการของพี่นานโดยนะครับเจอเนอร์สถานเนอร์อันนี้ผมเตะมากันเนอร์ผู้สถานได้มารออยู่นั่งเก้าอี้ไปก่อนกลับมาอยู่ข้างหน้าแล้วเงียบมาตั้งนานเนอร์ตั้งแต่วันที่มาเจษฎาจะไปพูดจะไปจากกันเปลี่ยนเวลาที่เขาส่ง365 วันสัก3 วันเองเป็นวันเตะวันนั้นครบ10 เข้าไปอาตมาจะดูว่าใครจะมีใครก่อนจะดูว่าใครที่มาควรจับได้หมดที่หนีบิ๊กมีนะติดตามพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆเนาะติดตามในช่อง YouTube ของวัดฝ่ายหินเนอร์ช่อง YouTube ของวัดฝ่ายหินนะครับได้หันถึงภาพได้หันถึงสิ่งได้พอได้หันถึงภาพได้ฟังถึงเสียงนะครับของช่อง
YouTube วัดป่าหินนะครับ ขอบคุณวันนาครับโยมแม่ทองคำที่บนคำเลยนะมาสอนคันรถตู้ กับอนุโมทนาเด้อกราบถวายการต้อนรับนะครับพี่เจเนาะท่านอาจารย์พระบดีกาสิริพงศ์นะครับสุมังคลยานโนเจ้าอาวาสวัดเทพศรีต้นเพื่อนหลวงระดับปงของต้นเพื่อนหลวงพ่อมาแล้วพระเมตตาเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 3 เดือนจะอ่อนละ นะครับ รูปนี้เสียงดีนะ วันนี้tôiเอาไอ้เหรอเทียนอ่ะเทียนที่เชื้ออาจารย์เชื้อที่ไหนล่ะสังแหนมเจ้าที่ในที่หวยอ่ะที่หวยอ่ะ ในห้องนี้มาพี่เจได้เสียงดีนะ ยาเตมีนี่มีสองเลย ปีเจ้าภาพปีนักการเด้อพระสุเทพมีหลายคนมานะพระสุเทพเด้อสถานที่เกิดปีละกาออกมาเด้อปีละกามาพดเลยเราถึงสถานที่เป็นแทนของลูกหลานมาเลยเด้อ ออกมาเลยเด้อพี่น้องปีไกล สมามีสติปัญญา ท่านสุเทพเด้อสุเทพ2 น้องสาวเด็กน้องสาว มาเลยครับคุณจะแต่งกันมาเลยจะแต่งกันมาเลยนะครับขณะนี้นะครับท่านสิริพงศ์นะครับพระปฏิกาสิริพงศ์สุมังคลยานนท์หรือว่าตุ๊กพี่เจนะครับนักเทศชื่อดังของเมืองเชียงใหม่นะครับวัดเทพประสิทธิ์ต้นเพื่อนมาถึงแล้ว แต่ลูกบ่าวมีเราลูกสาวมีกับแม่เลยนะ ไปมาแต่ในเรื่องนะครับมีรายการนะเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยเรียนเชิญเลยโอ้ปีไกลกันนักเหมือนนอกอยู่ไกลนอกเอามาแล้วขอเลยขอเลยขอเลยอาจารย์มาเซิร์ฟได้ปีอ่ะ มือสั่นเลย ดูสั่นเลยนะแม่พี่กับแม่เนาะพี่กับแม่สาธุสาธุเลยจุดเทียนใน2 เล่มเลยเด้อแม่รัศมีท่านนี่กองอยู่ทางบ้านเด้อก็คือไว้เป็นภาษานะแม่รัศมีเด้อจากความที่หัวงูอยู่ครับตัวงูเนาะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเด้อผมเอาปิ๊กไปทำอะไรจะได้อาราธนาธรรมนะครับสักกะ43 พระคาถาเด้อนะครับวันนี้เมตตาในท่านอาจารย์พระบดีกาสิริพงศ์สุมังคลยานนท์หรือว่าพี่เจนะครับเมตตาเดินทางขึ้นมาบนวิหารแล้วก็ขึ้นนั่งแต่ธรรมะอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับร้องด้วยอิริยาบถนะครับอันเป็นเอกลักษณ์ของทุกที่แล้วนะครับเราจะได้ฟังธรรมนะครับคุณภาพแห่งการนึกนะครับสักกะวันหรือว่าสักกะบับ43 พระคาถา ลูกนี้ที่โกนเคยขาดเลย มาตลอดเนาะ เคยปฏิเสธ ครับแล้วเป็นนักร้องมาชายคุณสิงห์เราเลิกที่มาแล้วนะครับครับตะกี้ตามลูกไปเนาะกุมารละวันกันลูกบางทีเป็นลมอ้องขวนไปเรียบร้อยวันนี้จะมาเอาเมียแล้วนะฮะจะเป็นยังไงนะครับติดตามรับฟังในเมตตาธรรมของท่านพระปฏิกาสิริพงศ์สุมังคลยานนท์เป็นลำดับต่อไปมัตติปัปปังดิติตังปาริโยสันนังก็ยังสุดเสียงปอเสดปันนี้ก็มาพึงองเหตุสักกับปันปารักนักธรรมโตองค์แอบสละเบียน้อยแม่เตตานแกอิน
ตาสักกับพระปูทองจอยส่งtrước châu sập mơ con mượn hồi sầm khá sổ châu bình nông có hạt bìm tiêu rắc nhà có nhiều và cho chừng sầm đen và bên châu phá in ta luôn khuyên đang phải nhà đông cloud bà ní quay bên phương châu về sân đồn luôn thầu vài bồn tăng bè châu phá quẹt cốt mai ca hà la si xíp xa hạt bơm bò phật nôm ông kha khổ lúc xíp raพุทธเจ้าtôn sắc xòa khương thật ma tê sạch na thom thầm mong áp nụ cầm bí mong ba chân ở ra thành đông cọ rô ma xuất chân sát hà tương lại tăng nhiên chơi nùng thao tỷ ba cần man đi năng tấu ba cần ma ni na hằng phao dù vang đi khônเป็นคารวะนอนหือมีศีลห้าใส่สลีหุรักษาดีๆอย่าได้ดังโรยการโกงอย่าได้มีหูหัวโลงมอดแมงใจอันว่าสัจจะศีลนั้นก็แล้วแต่จิตใจควรดีปากันรักษาไปจุนเสียงจีวังดังศีลข้อเก่านั้นจือปานาบอกว่าป่าใดๆป่าบัวป่าร้องกุ้งนิ้วป่าฝ่าสัตว์ตัวที่มีวิญญาณบอกควรบูตีไล่ข้าพดาสัตว์อันอยู่ลุ่มฟ้าตัวมีชีวิตหนออินทรีย์แฝงบ่วงบาดกอง
ใส่เอิมพูดเขาก็มาย่างสารพงก็มาใส่เบ็ดกองกาก็โกนเขียดน้อยปูนดีเวตนาใจน้อยเขียดน้อยวิบิงเต้นอยู่ไปมาต้นแห่สุมพร้อมตั้งสมและงูป่าสอบปูกันนาหาห้อยใส่คอแป้งบวงบาดก้องหล่อเอาป่าออกวังเย็นกำปืนและหน้าไม้ยิงวอกและยิงเห็นอยู่กระทำที่ดงยินพกยิงเสือโปร่งแผ่วสัตว์อันใดก็แล้วอย่าได้ขาดจีวาศีลข้อที่สองนั้นบอกว่าสัมปติสิ่งสังสารอันเป็นอตินนาตานาบดีลักของเปื่อนต่างผู้ของที่เจ้าเปื่อนก็รู้อนุญาตลงว่าศีลข้อที่สามนั้นกาเมสุมิสาจารย่อมเป็นภัยยามานบดีเสพสุมีผัวมีเมียบดีมีจูนอกใจผัวภัยมีมานบางพ้องบ่ได้อย่าร้างจะเอาไปขว้างเสียที่ไหนการผิดกูก็เต้าว่าผิดธรรมผิดศีลพระเจ้าศีลข้อที่สี่นั้นเราบอกคือจุลายหลอกลวงพระศีลข้อที่ห้านั้นบอกคือกินน้ำย่อยกวดหม้อขามันยังไหลตุกใส่รินลางไหลออกนอกกองกลายเป็นควายออกจ้องตุกใส่ขวดได้นอกกองปานคือว่าสุราสิ่งเสพติดเพื่อนก็ตึงห้ามเหมือนกันบางพ้องกินเหล้าแล้วเดือดนานวิ่งเต้นอยู่ไปมาบางพ้องสำรายกินเหล้าแล้วบ่รู้จักคุณพ่อแม่ปิตามาตากินเหล้าแล้วโตอกจะว่าหาลูกไผ่สุโรได้ตั้งหลายได้ยินดังนี้แล้วสายพออยู่ได้จำจือไว้อยู่คนความชั่วทั้งหลายก็ได้หลีกหนี
นกับตัวเราใจใจกระทำดังนี้ไว้ตียังจะได้สุขสบายดีบัดนี้ก็มาเถิมเติมสักกะบาลการที่สิบแต่ดีลี43 คาถาพระบาลีมีบ่น้อยปางเมื่อเวสันตราพื้นนางมัทธีนาน้อยโยกยืนเป็นตานไปสัมปัญญาตาธรรมหกนี้เราก็ทราบดีแล้วแก่จิตใจกันที่10นินานไหนจะตาปีไก่แก้วคนใดได้ฟังธรรมกันนี้แล้วขออายุยืนตีเพียงเท่านอตีคาเข้าของพระหายแล้วก็ขอมือคืนมาหาตามดังเวสันตราราชาอินตาคืนมาที่มือเจ้าควายก็ควายมาแล้วเราขอเชิญจวนมวลสาธาเราหนุ่มเทาก้อยนิดนำเต้าหน่อฟังไปก็มีด้วยพระกาดังตีได้กิตนามาดีและนาเนื้อและเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวันเตโสอัญญมัญญังสัมโมทนิยังกถังกเทเตโสลัมดับธรรมเทศนาสักกะปันกันทวน10 อันล้ำเลิศผาเสดโดยตานะบารมีเตสุมาวัตวิสุขัตติยิสุในเมื่อพระญาปฏิญญาละสีตั้งสองปีน้องยังโคงปากของเจียนจาสาธุการจุงยืนตาสู้กันไปมาด้วยพระการดำน้ำอาทาสักโกในกาลเมื่อนั้นพระญาอินตาตุวิเศษก็มารู้แจ้งเห็นหระไทยกรณีใหญ่ว่าอัญญังเวสันตโลราชาในวันวานิโสดอันวานตาผู้สังโพธิสมปานคือว่าพระภูมิบาลเวสันตลานได้มือสอบน้อยหน้ากุมารเป็นตานแก่พระมานาจารย์โดยอันง่ายเอาลูกแก้วใจเป็นตาแผ่นดินดำก็มาไว้วันก่อนสนอนร
สู่สำนักแห่งพระญาวิสันตละลาแล้วจับมาขอเอานางมิ่งแก้วลายามาทีผู้พากอบไปโดยอิทธิลังคณาดีงามเรียบล้วนทวนปฏิบัติความอันแลบล้วนแก่บวชโดนแล้วก่อนละไว้ยามตัสสะโพลญาณเพื่อเจ้าอยู่ตนเดียวในกลางดงไพรเที่ยวป่าไม้กันว่าได้นางนาไทยลาจะมาทีแล้วมันก็จะหนีไปจะแลตะโตปรางเมื่อนั้นพญาเวสันตราชก็จะขาดโพนกุมปัฏฐาก็ได้ในป่าไม้พงไพรจะแลกวนกูอินตาสละเด็ดลงไปลุ่มฟ้ากายก็เป็นหน้าเป็นพรางเข้าไปโศกอาสาลงงามเจ้าพระยาวิสันตราละสีจึงพอเอานางราชมาทีเป็นตามแล้วก็จะบังเกิดยอดแก้วตานาบารมีอันยิ่งจับปอมือเต้าไทยทิ้งคอเอาแล้วผู้ก็จะเพื่อนางแก้วรายามาทีเป็นสถานแก่ใจผู้ใดผู้หนึ่งพอมีเรากูก็จะคืนนางไว้ที่เก่าคือแก่พระญาเจ้าเวสันตราลาแต่แลนาก็อินตาทิลาคำเปิงดำนี้แล้วก็สละเด็จลงมาสู่กูแก้วสมบานตาติสันทานพระบาทยามเมื่อพงขึ้นมายวาดแห่งราชมีสุริยารังสีเรื่องร้อนขึ้นปูนเผาวงกฏยอดอยู่กันทอนตามทางปะกาเสนโตสัทธาอาหาสัทธาอันวาสลีสัมปัญโยพระพุทธเจ้าโตนผากเงาดิโลกาพระสัทธาตนผ่านเผาโพธิญาณยอหัตถสารอันใดไปแจ้งพระหญิงแสงเตสันนาวัตโตรติญาวิวัสเนโสลิญาสุกามานังปฏิสังโฆพระมณวันเนนาปาโตนิสังอติสขาดังนี้เป็นตนภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายเมื่อเสียงไหวนี้คือน้ำลุ่งสายฟ้าพุ่งขึ้นมาสุริยาภายพันเกินเรือพื้นตัวดินบนพญาอินตาตนวิเศษกายกับเป็นพรามเข้ามาสู่อารามยืนอยู่นาภาโคตแก่แก้วเว้นฟ้าส่องสลีมาสู่พระราศีแก่นถอยเมื่อไกลปัทมยามทัดกวาจาปันนากันว่าอินตาสักกะพรามนั่งอยู่แล้วจับขอเอานางแก้วราชมาทีสลีงามดีเพื่อนปองก็เหมือนดังแห่งห้องโจจากกะพามก็ยกเอากำงานอันดีมากล่าวทางข่าวเก้าทะรงทำว่ากันจีนุคนโตอันนี้เป็นเก่าข้าแต่บัวพิษพลาเฮ้ยตีไว้ข้าก็จะขอทานยังตา
บอกขาดแก่พระบาทยังมีเจริญข้าแต่มหาราชสภาวะอันหาทุกขเวทนาบ่ได้ยังมีแก่เต่าให้จะลืมมหาราชเจ้าก็อยู่เลี้ยงชีวิตตนตัวอันแสวงหาหัวมันและหัวจ้าก็ยังมีก็มากเหลือสอนเลือกและโยมบินยักย่อยยังบอกพอมาไต่ตมโตนมูสิ่งโซนในป่าน้อยใหญ่ละเวียนปีรออุกเวียนในอาเกียนเต็มไปด้วยเนื้อตั้งลายอินตาพรามข่าวดังอันส่วนอันวานมหาราชเจ้าเวสันตลาบวงบานจำตอบตานเล่าเจียนจากับโดยอินตาสักกับพรามก็กล่าวเป็นกำงามว่าพุทธลันจีวโนพระเมอาโทพระเมอนามายังอาโทดังนี้เป็นเก่าดูกาลาตั้งพรามเอ่ยเรามาอยู่ป่าอาลามสุขยิ่งบ่มีคนกินด้วยโรกาเราก็ก้อยหาเลี้ยงชีวิตในป่าอันแสวงหายังมูลพันละมีมามีตั้งหัวมันหัวจ้าก็ยังมีมาปอสอนซัดตัวอันน้อยและอันใหญ่คือวานเลือกและยุงจะเทปไตแมงปองก็ยังมีน้อยเสรอเขาก็พอมาตอมตนงูสินสนที่ในป่าแลบยักษ์ลาดงลีตังเสือมีและแมวป่าเขาก็บอกมาลาแล้ววีด้วยไม่มีก็เอื้อหมูนกเนื้อบ่บินลาบ่มาเปียกเปียนเรามหาสัจเจ้าสำแดงกายิกาตุกบ่มีแล้วต้นแก้วก็สำแดงเจตสิกาตุกอันมีสักน้อยโดราตั้งพาเรามาอยู่ป่านานสลัมพร้อมบ่ได้7 เดือนนี่เสียเรือนมาอยู่ป่าอันนี้ตุกร้ายกว่าแต่ดีเรามาอยู่ป่าดีก็ยังหันราผู้เดิมแต่วันวันนี้ปล่อยว่ามาหันแถมแล้วมาเป็นแข่งแก้วพอสองใสละหล่อเลินแล้วงามเหมือนแก้วเตปางพรามก็มาเถือไม้เท้างามใหม่เหมือนดังกระโดมลูกใหญ่สุกเรืองหนังเสือไร้เรืองพักคอยตานก็มานุ่งห่มหอยงามจะแลเจิญต้านจูมากินลูกไม้ตามใจอย่าได้เลือกกินตำเปลือกก็เป็นยาอีตังปีป่าดิยังมหาสัจเจ้าก็น้ำมาตั้งไว้ต่อหน้าน้ำอันนี้นาใสก็มาใส่ยิดก็มายิดยืนจอยอันนั้นนอนน้อยลาจะมาทีลาถึงเวลายามดีเตียวไปอาบน้ำตักแล้วหาบน้ำมาเป็นน้ำกินเหล้าลาตุกคำเจ้าเจิญปูรำเท่าดูดกินปัดทัดแต่อ่อนกินลูกไม้กินอิ่มได้เล่งมาจะเรือดูกาลาตั้นพรามตั้นอาสาไลซึ่งกุลอันใดเป็นเหตุยิ่งแสวงเดินเตะและเตียวมาถึงศาลาเรา
อาทาสังโฆเมื่อนั้นอินตาสังฆังจะบอกอาการอันตนมาสู่สำนักสันทานมหาโพธิสัตว์เจ้าอันอยู่เฝ้าอารามว่าข้านี้เป็นพรามเกศมีอายุยืนยาวเตียงเต่าความจะลาหาเขาของบ่ได้ข้าจิงเข้ามาโซป่าไม้นอนดงปีเพื่อจะขอเอานางลาจามาเทอันเป็นเมียดีแห่งตั้นเตาอันอยู่ในด่านดาวหิมมาปานขอพระผู้บัญจงเจียงเจ้าจงเห็นดูข้าเท่าอันคงเต่าเข้ามาขอนี้แหละนาถ้าแต่นั้นก่อยกันว่าอินตาสังฆังจะดำนี้แล้วส่วนอันว่ามหาเวสสันตราพวกบ้านก็มาพิจารณาการเถิงโพธิญาณอันสันสากมหาเวสสันตราจรณิงในวังพุทธปีในเมื่ออินตาสักภาพทานขอลาจามณีเทวีนานเมื่อนานมาสันเจ้าก็กล่าวว่าดูราตั้นพรานวันวานี้โสดเราก็ได้ฮือแล้วยังลูกเกี่ยวพ่อเป็นตามแก่พระมนาจารย์ผู้หนึ่งเราอาคาวันนี้ต้านรำเขาป้อยมาขอเอาเมียมิ่งแก้วและจะมาที่แถบเราก็จะเคินอยู่นี่ตนเดียวในดงเขียวป่าไม้กันว่าเราได้เกิดนาไทยเป็นตานาไปกรรมอันนี้มหาสันเจ้าบอกกล่าวสังคำพระจอมคำราศีเต้ามีใจยินดีจงสลาปีที่อาจเต็มตนเป็นดำคนผู้ไรหลอนหากใดคำปันมันก็มีใจแฟนมากได้คำแดงหากเต็มทงพระมหาสันเจ้าจะโปรดปรนนางงามเปื้อนปองออกจากห้องพ่อเป็นตาแก่พระมนาจารย์ปู่ทองอันคงเต้าเข้ามาขอเจ้าก็บ่มีใจยอกเกียรติฟองบ่ติดหวงทองโดยโลภะมัดเสลคังเจ้าบุญนำยังกิริดอยมาวันเถื่อนทองฟ้าก็มาร่วนร้องเสียงสักนั่นก็ตัวดอยดงในเจตนาตาแห่งตนเป็นเก้าพระเป็นเจ้าเก้ากันทาวันดุลาท่านทางท่านมาขอเอาราชมาทีตนได้งามแง่กูก็จะมือนางแก่มึงครามจะแลอันว่าเข้าของอันใดน้อยมาก็รับลีหากจับอำกูก็จะกระตามเพื่อเป็นตาทุกเมื่อเพื่อแจงเชื่อกองดีปานิวันจาปนวัตตวกันวามหาสัจเจ้าก่าวเต้านี้แล้วพระก็นำมายังนำต้นเกี่ยวกันตีอันเต็มไปด้วยกันโทษกา
ลาโตอดตานปล่อยแก่อินตาสังกพรากวนันเลนาอาสาจันเกิดกองแผ่นดินร้องชื่นชมตามก็มิโดยประการดังนี้แหละนาโสลำดับไปนาสังโฆเทวราชาเอวังวัตวากันวาพญาอินอสุรินเจ้าฟ้าเอานางนอละแม่มาทีแล้วเต้าตนแก้วก็มาเจียนจากำโดยมหาสันเจ้าเต้านั้นแล้วพระตนแก้วก็บอกสภาวะอันตนเป็นพระอินตากินสองสะวันจันฟ้าจิงวายนาเป็นกาถาวสังโกพระมัสมิเตวิโตอากาโตสมิกันติเกวรังดังนี้เป็นต้นเทวะคาเดมหาลาชเจ้าข้าเท่านี้บ่ใจโยญาสามาเป็นอินตากินสองสวรรค์ฟางพระเป็นหน้าเป็นพรามเข้ามาสู่อารามสันทานตั้นตาล้วนนองน้าวฝ่ายปนพระวรตั้งแปดประการต้านเจ้าจุงหมายมือสั่นใส่เก่าตัวพระบาทเจ้าจุงเอาปอนเวสสันดรแก่นไทยจุงรับปอนไว้แปดดวงคานโปธิญาณบอกวันคือพรามปอนอนนั้นหากของดีตนมีเชื่อนาปราชอย่าได้กล้าเสียตนฟุ้งผู้ดูจนใจกว้างข้าก่อนยังฝ่ายแก่พระเจ้าจางราศีเจ้าจุงยินดีรับเอาปอนแห่งข้านั้นลูกแต่จันฟ้ามาฝ่ายปีดีแด่เตอกะเทนโตยิวาอิตาธิราชเจ้าฟ้าพงปากตั้งเจียมจากับหาสันเจ้าตนองค์กับมหาสันเจ้าตนองค์อาจแล้วพระตนแก้วอินตาก็สยองขึ้นสู่อากาศกลางหาวดูเปิงเป่างับแงรัศมีแผ่ดูดีเลยนะมหาสันเจ้าก็รู้ว่าเป็นพญาอินแสงบุญนาลงมาก็ผ่านนั้นนาเอาปอนตั้งแปดเต้าก็มากดแปดคือเปิงใจตัดสักวันจะนำสุตาพญาอินตาหนอแก้วกันว่าได้ยินแล้วยังกำผ่านทันนาแห่งพญาตนกว้างมาใครสร้างโพธิสมปานหนอโพธิญาณตนพาเสดลือล้ำเลิศสงสารปณิธานนี้บ่แล้วพระตนแก้วแก่นขสัทธราเชื้อธรรมราชาคัตติญาจารย์เป็นนักขาดเล่าลือซาสมันตามารอนมาสังยอดใหญ่ยานกาตำหือตานบอกขาดเต้าพิราชเจียนจาข้าแต่มหาราชเจ้ายศตัวเต้าเมืองไตบ่นานเต้าใดพญาสันใจตนป้อมตั้งนาต่อสมภารก็จะเอาปริวารมารอนป้าไม่ยอดที่ดงนาตั้งเสนาละวังแวดล้อมแห่อ้อมมากนาเอาริโกน
มหาสันตันสาส่วนอันว่าพญาอินตาสุรินตาเจ้าฟ้าได้ยินดังนี้แล้วเท้าตนเกี่ยวสละเดขึ้นสู่ภาษาอันเป็นที่นั่งเกี่ยวอาเฟจโยนอันเป็นที่อยู่แห่งตูนก็มีวันนานและนา ปริโยสาเนสมควรแก่เวลาขอลูวดลาปล่อยการว่าเทศนาบ่เป็นที่ถูกต้องเปิ้นใหญ่ขอสุมาภัยท่านผู้ฟังจุดหนอโหนคนความยั่วได้หลีกหลีความดีน้อมนำมาใส่ตูนเตียงจะเป็นวิมงคลติดตามตัวเราไปใจใจได้ฟังคำผูกนี้แล้วสายขอได้อยู่ที่เอี่ยมเต้านอนตีคาก็มีโดยพระกาหารดังตีได้ตีสนามาดีและนานสังกังปังปังนิทิตังขิญาสังวาลนาวิเศษยาห้องเหตุยังสักกบาลการใหญ่กว้างมีกระถาได้กาดวาง43 บาทบัลลีสมควรแก่เวลานาทีนิติตาก็บังกมสมเลสดี ธรรมยังสาธุกรังกะโรมะเสสาธุสาธุสาธุกับเปตาคำใจท่านพระไวดิกาสิทธิพงศ์สุมังครยาโตนะครับอุปิเจนะครับวัดเทพประสิทธิ์ต้นเพื่ออานนท์ในเมตตาเตะธรรมนะครับสักกำปังจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนที่เกิดปีนี้นะครับเริ่มมาเข้ามาประเคนที่นะครับชุดที่เอามาเลยเด้ออาจารย์นิมนต์ครับ ประมาณศรัทธาปีรากามาพดเลยเกี่ยนะมาพดเลยมาอยู่เนี่ยเป็นเด้อเคยมาจากแล้วศรัทธาที่อยู่ที่บ้านโดยเด้อขณะนี้ก็จะเกณฑ์การปีรากาแล้วถึงยกพ่อยกแม่ทั้งหลายที่เป็นตัวแทนของลูกแล้วมาอยู่ข้างหน้าเป็นเด้อ อุปุตตะมาละไก่มาก่อนเข้ามาตั้งแรกเสียก่อนขยับไปด้วยแม่ขยับมาด้วยมานี่กลับมาได้ติดต่อมาเสียกูปีไก่นักแหละปีไก่นักขนาดก็เอาเลยบ้านผมมี2 คนปีไก่ได้กล่าวคนที่2กับน้องเรามีแต่เป็นขี้ไก่คนละหลอกตั้งจิตอธิษฐานเด้อที่บ้านของเราเข้ามาดีๆนะคุณดีเข้าไปอาจารย์สาธุสาธุสาธุกันเองก็ต้องถวายแล้วก็คนที่จะถวายแล้วก็ออกมาก่อนเด้อไปนั่งที่เดิมก่อน
ได้ฟังก่อนจากท่านพระบดีกาสิริพงษ์ลูกปิเจอันนี้ก็คิวทองไว้ได้ขาดนะไว้กู้วันกู้อื่น ลมดีสิ่งดีครับขอบคุณแม่ใหญ่ขนาดเข้ามาแม่ผู้ใหญ่ขนาดเนี่ยศรัทธาที่อยู่ที่บ้านตัวเยียวดาเยี่ยมน้ำยาเด้อเอาได้มาพบมาเจอกันสดๆแม่ทำงานเด้อศรัทธาที่อยู่ที่บ้านมาทานเด้อได้อยู่รายการยุ่ง รายการอยู่อันนี้ไม่กด11 12 13กับ11 12 13ยังอยู่เด้อเจ้าดีแม่แล้วรีวพัสดุนี้ให้ไป2 เทื่อให้กับเด็กน้อยล่ะให้กับเด็กน้อยโหเด็กน้อยมาโหดจะเห็นก็ตอนนี้เด้อเอามาบอลเด้อมาบอลจากท่านอาจารย์พระบดีกานะครับสิริพงษ์เด้อทุกคนทุกจริงครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเทวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติสิตังปฏิตังตุนาคังอิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนารโสยะถามณีโยติละโสยะถาเอวังโหตุเตระหัจจนัยติทากาลปฏิขอมาเป็นวันดีนิกิอันวิเศษเหตุว่าท่านเจ้าสมณศรัทธาและมุลศรัทธาท่านทั้งหลายก็ได้ความอันคงไว้ความเป็นบุญได้มีใจบุญหนุนเพื่อแผ่ก็ได้พ้องแวะสักมนโคนก็จริงจะได้พาเอาตนเข้ามาฟังรัสธรรมเทศนาบัดนี้ก็มาถึงฟังมันมีชื่อว่าสักบันกันวัน10 พุทธแผ่พดาไปด้วยคาถาว่าได้43 บาทพระกาลีบัดนี้ท่านทั้งหลายได้ฟังธรรมอันดีเป็นที่ปริโยสารก็ได้กาดแก้วต่างๆมีบุภาบางดวงดอกไม้จตุรปัจจัยกายมือเป็นตาเทยาบุญอันนี้นาขอจุมือเป็นบุญอันพิสารบุญลานใหญ่กว้างเมื่อได้มาอยู่แนบข้างปกปักรักษาสมณศรัทธาและมุลศรัทธาท่านทั้งหลายเมื่อได้อยู่ดีมีสุขมีสรีดีคามีอายุมันยืนนานเมื่อได้พาสัจจะทุกโศกโลกาภัยเปียที่กังวลอนตรายของอนิรักษ์กัดหายเมื่อเจ้าได้อยู่ดีสบายไปใจแม้นว่าเจ้าพาธนาเอาสิ่งหนึ่งประการใดมันแม่นจอบหาบอกไปด้วยธรรมของมือทรงดั่งกรรมกรรมพาธนาฮิตของมือปัญมาหาของมือปันใดก็ได้มีเงินมีคำดูดั่งกินดูดั่งใจดูดั่งเก็บดูดั่งเมียนไว้ดูดั่งได้จบใหญ่คือเป็นตามคำอยู่บูชาศาสนาพระพุทธเจ้าเมื่อได้จำเริญรุ่งเรืองเตี่ยมเต้ามีเข้ามีของมีเงินมีทองมีทรัพย์มีศีลมีที่อยู่ที่กินบรรลุปัญญาของก้านผ่านนาอันใดของพระเจ้าได้สิ่งนั้นสมใจมโนไม่ไฝ่ห้างอย่าได้หลงคงค้างสัมยมสัพระกานั้นจุมจันมีเตี่ยมแต่ดีหลีสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจังมุรธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับ น้ำว่าสาธุต่างๆเลิกกับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์สิริพงษ์นะครับสุมังคลยาโนจากวัดเทพประสิทธิ์ต้นเรื่องในเทศลงไปจบเรียบร้อยสำหรับคนที่เกิดปีละกาปีใกล้นะครับจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่ไปก็จะได้ฟังธรรมกันต่อไปนะครับกันต่อไปก็คือกันใหญ่กันหลวงกันมหาราชคนที่เกิดปีเสร็จนะครับเพิ่งมาเนาะมาหรือว่า
ว่าสุนัขนะครับสุนัขแปลว่าผู้มีเล็บงามเด้อสุมาจากคำว่าดีงามนักขะแปลว่าเล็บรวมกันก็เป็นสุนัขแปลว่าผู้มีเล็บงามครับคนนั้นไผ่ดาว่าไอ้ม้าเนี่ยจะไปโขนเรื่องเราพูดชมเขาว่าเฮ้ยผู้มีเล็บงามก็วันนี้ท่านอาจารย์ปริญญานะครับจิตธรรมโมมหาราชมาแล้วนะครับจากวัดหางดงว่าอีสานเรารับเลิกนะครับสินเสือลาวเกี่ยวลำโพงไว้เด้ออินลำโพงพิธีเด้อนะครับมาเรียบร้อยแล้วครับกราบนมัสการขอบพระคุณอาจารย์พงษ์เลิศนะครับทุกปีเจครับวันนี้ท่านอาจารย์ปริญญาก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะได้ความและปีเส้นเพิ่งมาเนาะบอกจากน้องเล่าปีนี้บอกเบากับแล้วดูว่าตำนานบอกมานะครับเดินราห้างแถวจุ๊บธาตุเกศแก้วดวงดีอยู่บนจันทร์ฟ้าสง่าราศีจุ๊บรามณีชิมพีเขตขันอุ่นเลิศจะได้ขึ้นไปจุฬามณีสรีมหาธาตุเนาะอันนี้ผมต้องจุดเทียนว่าจุดไปตะกี้แล้วอธิษฐานเราเด้อนะครับอธิษฐานท่านปริญญานะครับจิตตธรรมโมนะครับจากวัดหางดงลูกกำนันเลยจะเป็นชื่อแรกเลยลูกกำนันไม่แต่นี่ลูกกำนันเด้อนะครับพ่อคือเป็นกำนันนะครับลูกเจ้าเป็นลูกเจ้าเป็นวัดหางดงแต่วันนั้นเราไปทำบุญมีงานศพผมว่าอาจารย์ก็เป็นเมืองฟ้าโอ้โหนั่นนะไม่ได้ฟ้าสักคำวันนี้โชคดีได้ฟ้าท่านอาจารย์ปริญญาได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะว่าบูชาการทำการเทศเด้อปีสังปีใหม่นะปีเซตมากันเด้อปีเซตมาบูชาก่อนก่อนจะรัตนาธรรมนะบูชาคือท่านอาจารย์ได้ชื่นอกชื่นใจเด้อโอ้เรียนเจอเด้อเอานะครับมาบูชาจอเด้อปิดจอมีพระอาจารย์ที่มนต์ประกาศก่อนยมปีพาตังสิบโมงเด้ออยู่ที่บ้านเราอยู่ที่แม่ถึงเด้อแม่โครงงานดีของวันเด้อแม่ผานิพินทรประสิทธิ์สัตย์ทรายบูชาบูชาขึ้นประเทศ200เนาะ100เดียวอนุโมทนาสาธุแม่อภัยเจริญอย่าง100อนุโมทนาสาธุเด้อแม่เด้ออายุวันก่อนยืนเดี๋ยวนี้เพื่อนเอามาใส่เลิศไปนะคือสัญญาได้จุดที่จะวัดเต็มใจเนาะยอมกินที่ปุยาแกเนี่ยไม่ได้พูดต่อพูดแหมเอาให้กันเด้อที่วัดยอมพ่อรู้เราของปฏิทินเนี่ยพ่อมาที่ไหนมาเด้อยอมได้กินมาตัดสินอนุโมทนากับแม่ไปตำบลเทพานิชย์ทุกคนครับจะพูดเรื่อง100 บาทเด้อปีจอเช่นเดียวกันนะครับอนุโมทนาสาธุเด้อแม่สาธุเด้อจะได้เป็น100 ล้านเด้ออนุโมทนาสาธุจะได้เป็น100 ล้านนะครับทำเพียงกับพวกเราสาธุยมเผามาขอเนอร์ยมชักนันทิดานักเชียงใหม่ยมนักทิดาโยมในกุฏิเขียวทางคำยมเจียรพันธ์นันโสภายมโยนิกานันโสภายมจรัพันธ์นันทยานนท์สถานที่อยู่ที่บ้านโดยตลอดสถานที่เป็นพ่อเป็นแม่มาตัวแทนของลูกตีออกมาเด้อปิดจอปิดหมาเราเจอสถานมาบูชากันเต้เด้อกันปีเซตเนาะปีเซตปีสุนัขนะครับปิดจอมาอยู่แน่ไม่เด้อให้ปิดจอเนาะลูกหลานก็ได้เนาะมาสักก้อนหนึ่งออกมาปิดจอรอกำเดินเนอะมาเข้าไม่ยอมปิดจอที่มาเต้นทุกเต้นหลังได้เนอะไม่ มันเอียงกับอาจารย์จุดเทียนเด้อจุดเทียนปีเซตปีน้องหมานะครับ
คุณเนอร์คุณจันฟ้าเกศแก้วจุฬามณีเนอร์ไปมีขนาดใกล้ต้องเปิดใจประมาณเนอร์สาธุสาธุสาธุช่วงชัชวาลได้ไปบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีเป็นมหาธาตุเนอร์สาธุสาธุสาธุ ได้อยู่จ้า ใจดีแล้ว วางเลยวางเลย เป็นนักเรียนการ นี่เป็นทางที่เก่าเราจะได้ราชนาธรรมจะได้บูชารอบได้เด้อ เสียงนี้ท่านรูปนี้ชื่อว่าท่านปิญญาเห็นเขาเตือนเรานะครับเรากับประเด็นที่เราโค้งนี่ควรจะแต่งมาสักหน่อยเสียงมันดังแน่นอนตั้งใจแต่งความวันนั้นสิลูกว่าใจ กับอาจารย์ปริญญาอิตาคโมด็อกเตอร์นะครับเรียบร้อยและดุษฎีบัณฑิตนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยทางมหาราชที่บอกนึ่งมาเป็นสองรองไฟเดอร์ครับจากในบ้านเมืองเขานี่นะครับจากนี้ไปจะได้อาราธนาธรรมนะครับการที่11-69พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีเสษปีจอปีหมานะครับเกศแก้วจุฬามณีเด้อตั้งใจฟังเด้อสักกะปะปังนิติตังลำดับสักกะปันคล้อยคลาปานเนก็มาโทมมหาอันว่ามหาราชจะปอนจอยก่อนใหญ่กว้างฟ้ามือพระเจ้าจางสลีโสนใจหันสายจอยเพื่อรอดเพียงแก้วยอดสีพีปูพญามิสรงบิดเบียงเงียงสังกัดโปร่งสวัสดิ์มอบหายเครื่องพร้อมใส่อาภรณ์กัญยอนใส่สอยมุกแม่ร้อยและพาเจ้าจึงทำแผนยังทรงพุทธาลูกขับอันพระจากไปนานจึงทำจาลีลาตัวแก้วเจ้าโหแล้วจึงได้ปกปัญญาริพนสีโบไปนิพนธ์ลูกแก้วอันอยู่โดงไกลกาถาบอกเล่า69 ปากเป็นตลาด
เจ้าได้อยู่แดนฟังถ้ายังมีกำมาล้องก็ขอท่านเจ้าได้ใส่กาป่ายแทนเราคือข้าเจ้าลุงทองที่แม้ฟังกันนี้แล้วที่นั่งเต้าอยู่แดนฟังธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอระหันนังกโรมาพระโพธิ์ไว้เป็นที่เจ้ากตังพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะก่อนสิ่งใดจะแล้วตามความปรารถของโมลสถานตันเจ้าจุโคนที่ใดพามานินั่งเฝ้านองฟ้าอันธามเนก็มาเถิดยังมหาราชกันนี้กถามีบ่น้อย69ปานอมาเป็นธรรมเสริมโอฬารจตาผู้ที่เกิดปีจอนั้นนาแม้เถิดเจ้าสถาคนใดเกิดปีแม้ก็ขัดใจแม่นอฟ้า
ปูหาเท้าได้ไปขอกันแห่นาแจเลออกเดินแต่ดงเลก็แม้พดลอดยังจอดแย้มคืนพรามเฮาก็แม่เกิดเติมแห่แอบเมตตาตาเปียรักมิ่งมองคงก็เลยปาส่งกุมารเข้าสู่เมืองมนอันว่าเมืองกะลิงกะลาดนานลาเทวดาเจ้าก็แม่นหัวอกและหัวใจผู้พามเท่าลมหนตามไปยังเมืองสีเป็นเมืองเนวัดใจน้อยเมืองพระเจ้าสนใจนอราชยามนั้นนา กรุงสนใจก็มาฝันหันยังใจผู้เนื้อมันกับเหมือนเป็นตัวดำดีแต่เรากำเอาดอกบัวสองดอกแม้วางไว้ตักแล้วแต้วเจ้าสะดุ้งตื่นฟื้นมาก็ไปแห่ตวายทำนายความฝันนั้นโหราก็มาตวายแถลงขายว่ายามผู้เจ้าตั้งก็จำได้ปะยังส่งกุมารยามแจ้งดีควายมาแล้วก็งามสะเพลานแก้วส่องฝนก็แม้
ก็แม้ยังความเสียอกและเสียใจบัดใดน้อยเพราะว่าแพ้มาตายโดยตัณหาความอยากนั้นไปเอาตัวเอาตายไปสู่อบายเพราะว่าความดีทำบ่มีสักน้อยสถานก็ให้ฟังไปแต่ละอาตมาจังได้ไขนอบาติก่อนแลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพธิสัตโตจัมมัทเทจัสสะโมตัมมัสนาสังกัปปะเตเยอัสสะเมปัสสิสุโยจักโกเป็นโอมาเลกังเหตวันสันเทโยจันนามังคัปปันติวัจเจเตปัตตะโกมานานังอาลังคังกัลเลโสลังนังทาเมื่อเตจันนามาส่วนอัปปะพระมังหังกัสสัจเจ้าลังสิและนางลาจะบังเทก็ไม่ใจอภิโลกจงเจริญเป็นที่ตื่นสึกกันไปมาแล้วก็โยมในโกแก้วสละอันอินตาเทลาหันแต่ไปแก่ตนวันนั้นจะนานโยจะโกเป็นบังบานจงจะกระทำกงเอาสองตกลำเป็นตอกเข้าสู่ห้องพันนาลายเสียงหดตั้งกายเลี้ยวโลดไป60โยกันนาอันเตปัตตาหาตังรังสะบอกหันยันสองน้อยลังกุมันตั้งสองเมื่อสุริยะบอกลงตั้งเข้าสู่กำลังเลี้ยงเขาพระก็เอาสองกุมันนอนไทยโหคำคุ้มไปนอนเดือดดินได้ว่าตัวมันกว่าได้แต่เนื้อไรมันดูดูได้แต่ลายันสองโลกเจ้าโอทอนโอขันยกเอินนอนเหนือกันไม่ได้มาไฟสุกันวันนั้นแหละนาตัสสะปิกันเดในขันนายังนาเมตเตวะโมโต
ก่อนเก่าเขาเครื่องเต็มเท่าไหร่ประการ เพื่อเก่งอาหารหลายหลากแล้วก็เพิ่มดอกเดือดอาจันดาเป็นสุภาลำยิงปอกของกิ่งสวนสัตว์เด่นได้หลายที่เกิดตันลงใส่ฟ้าก็มาโป้งเขินมาเตวันตาก็เอสองเป้ดอกเขาโศกองกองจะเขาสองตองเราต้องดันเก่าดันพระเท่าโอวายเทพาไทยก่อนนายกระมาไปวันนั้นวันสองกุมาลาอันเทวตาตามลังสะปองหาปองมีพันยาอันใดก็ไปตามพระนันสวดโยจัตระหักอันเทวตาแห่ปังดานปวดใจวันจะไปเบิกกันเล่นกันตามอันเป็นอาวันแห่งตกก็ลงหนเข้าไปสู่เมืองเยตุตานาก่อนด้วยอันน้องโหดตันนาทักอันใด15 วันในคืนอันพระจัดไปลองดาวไทยยอดสนใจน้องสัมนันไดพระสัตย์ในเมืองแก้วราชบุรียังไรที่ไกลลงตะมาโมเนเป็นทางวันว่าใจโหนึกดำดำเนื้อความกองเหมือนมีน้ำดอกบัวที่สองดอกมันตั้งไว้ในพระหัตถ์กระสันเจ้าเนาในตั้งทรงโหตั้งสองฝันว่าละอองไก่สอนที่ดวงเนตดาวสนใจจริงพันละนาหายยังลงสักมาเหมือนลูกแก้วโตมายินแหลนากีวันรัญญาพัญญาสนใจละจากตกแก้วต้องมีรัญญาอาญาอานัตอัมมาโหชันละแก่แก้วจงแล้วไปพันไปก็คงพันเอาโปพันเธอกำสองต่อเท่ากงมันโสสถานลงหลวงรีบตกตีนังนายต้องการอามันก็รับด้วยอัญญาภาไปยับยั้งมันหักโพเท่ากับสองต่อเท่าโกมันโสสถานลงพระตะวันลงนานสนใจเจ้าหาสันไหลกับอันเดียวเตะไปลูกเหตุอันใดสองกุมารจิงกล่าวขันเจียนจาว่าโตลาพระตังใดสองกุมารเป็นน้องแต่ของเมืองใดมาตัญญาเมื่อตังโยจักระพาจิงมาเก่าต้นสัตว์วังกันแต่สมบทเด่นเดว่าเป็นเจ้าพัญญาเวสันตลาลาสีใสใจกว้างเป็นตีไฟอะไรไปเห็นคนตกยากเห็นใจแท้ปัญหาราศีตนตั้งไข่สังโมทิญาจิงสองโกมาแก่ข้าเอาอังคงเต้าเข้าไปขอแต่ก็ยกยอโดยง่ายอันไหวตาเข้ามาขอดีและนาจะเลโกมาโลมาหาเจ้าจะเลตุโอ
ông an châu có mặt trình hỏi sinh tham nam cao cấp ô cạn văn tham đề phát nhà bình chờ khá chân ma cầu thường nhân ra biết tạc mượn châu mượn ma sống sò khắp hạ bò ma sân đi bay vô bên dưới tay bà mai tốt nhà lại lò tay chư hoàng hạng nhìn trời trôi trời còn hàng phần tay sân hồn má một con quán thì mà đúng ti điểm chân bay sàn đố sồn bom bờ can tay hồn đốt văn mưa hàng đốt cày ma thần nhom có kiều lòng hào hồn tan thành tên lạc kết hay tận gió theo bờ bờ áo ngoài chỉ tròn chạy chạy bên ta một chạy một lăng lạc phù hành nhà giàu hàng chốn té lâu lên phù hành nhà ơi mưa nắng hai nhà sụp chạy nâng lên tay nhìn chào cha lên cô bác còn và tôn sang thanh thảo trình mang cao hỏi và đủ ra châu nhà liếc lạc nói lắm phù hơi châu nhà cao cấp phong thơ thuộc tâm hoa trắng họ ra hai cô phù mà nói qua phù văn vô gần thương năng còn phải cả an đại biệt tạo ra năm được an sơn na hà quang hà xuống còn tay là lần hơi kế ma kỳ nhạc đôi mi tế lên sông hà lạc biệt ca nâng đôi và tàu đại châu và nhạc chạy tốt bộ dùng cao hơn lô chung anh mi thâu hồn đau mi một lại chắc đèn hay chim ra đây là ta cùng mà lo biết chào cha đi cùng mà đại nhiên ra ôn cảm tôn bồ tát chốn trước nhau ban trời tình tôn rằng ra quay cùng cầu bữa ở bộ hành nhà cháu đòn đa văn tham ra biết tàn dần quay leo chỉ ở lô keo bên ta kẻ ra mang đàn giác kẻ thâu ăn khổ tàu thâu mà lẻ đá tổ mà đàn cao mà lông mà dồn chạy ra chân bồ ạt nha tát âm mà thôn chân lạc này lên chân cần chỉ mang cao cầm ngạc và đồ là nai tát cần âm mà thôn chân lạc tên tên chủng phải biết chẳng là ta khổ lạc quan rạp lẽ ăn lời lối những chạy chạy tôi lẽ nguồn lạc khám đen ngạc phát nói thầy áo lạc nói cô riêng tờ đi nà này nó ngàn âm bà cô năm hành lạc nhà phải biết chẳng là ta giác mà tâm một hạ nhìn chạy lên xin là loài bên khác là thầy áo là nói on bên tay anh lên anh và sông ra sát thân là một ban căn thầy là tốt ốc leo còn hơn đang kéo ràng gia bông bông sông cao tiền nam viết dễ một hạ đi
ลูกมายังได้ปอฉันอันจะเดินจะเล่โกมาโลอาเจ้าจะเล่โกมันก็มาทันกับพัญญาตบโปพัญญาเป็นเจ้าพ่อแม่เพื่อข้านำเรายังโยสำลักในป่าไม้แห่งพัญญาเทปอนได้บนตกยากไหลปากได้และโปเฮยที่นักเจ้าปอนลงมาสนใจได้กินกับเจ้าจะเลโกมันอันไทยสัจเจโจทย์ยังแก่โทษอันตนกระทำผิดอันบ่ผิดบ่ตั้งใจพิจารณาจริงมันเก่าโดยรักญาติศรัทธาว่าโดราเจ้าจะเรียกเจ้าความต้องล้างต่อไปที่ผลเจ้าบอกมาสักเปยเมื่อยอดเรื่องดังเก่าสอนเจ้าสิเป็นเราสอนเต็มนั้นเติมส่วนปัจเจ้าจะเรียกโกมายอดใหญ่ก็มันเก่ากองไปข้าแต่พระอันยิ่งการเห็นลังขออันเจิญฟ้อนลงมาหน้าโปรดญาติทันลาไปลังแล้วโอจาพิเศษลูกแก้วแล้วล้วนนำมาจากวันจะแลตาโตพัญญาสนใจตาเล่นได้กินกับเจ้าจะเนมาทั้งข่าวหลังตกเก่ากับควันเป่าเสนาควันตั้งสีจับควันจิงมาขายพระโอษฐ์องค์การเพิ่นโยธาอาโหปึกนางจอยจึงสมงามเกิดมาวันตั้งยักโลกเราเจ้าพัญญาเวสสันตลาดเข้ามาพระน้ำอันโด่งงามแล้วรีบไปตั้งโกยาขาดโดเวลาแก่ตาก็มีว่าโยจะโกปิส่วนโยจะกระพับโพธาได้เข้าแหลกอาหารเป็นรถบันลายยิงมาเก็บเสียงตกสิ่งดังพังมันตับอันกันอันยาตกพระพระปันนากินอาหารตามมันมักอาหารกันในใส่ไฟต้องไม่ปอนตั้งต้องเต็มตั้งอกยนบองปากพระวัดอันอยากกินจุกอันเมื่อมันอยู่เรื่องบางเก่าต้องกินแกงพับโบใส่กงลังตัวพระเท่ากินตั้งหัวเมียมันโกเท่าอยากมันก็หากินตั้งหาส่วนตั้งการไว้กินเมื่อแลมันเดินมันก็ได้มากินตึกขามัวแต่หันตรงกินตั้งกินสองแท้ปาเดียวแก่ตั้งเดียวใส่สองหอยเกี่ยวปันย่อยสังอาพระมันเยอะเปิดตาโยพระเท่าโปก้อยเกี่ยวงัดกินตั้งแมงปาและอึ่งยันกินตั้งมาเปล่าและมาตามันมากินตั้งนางว้าแต่หัวเพิ่มกินวันละวันแย่กินตั้งแต่งและเต้ากินตั้งเข้าจะรีโปมามันก็มากินเคเอฟซีที่โลทักมากินพิซซ่าอันที่ค
mô ma kiếp mù ca tha ti sen thác eo hòn mang bắt ăn lòi sút nho chỉ ti vẹn chết ăn lòi nên chỉ ti về phải kiếp leo giờ bay bằng vàng tổng kiếp ti sụp bơ mà kiếp kiếp leo thuộc số khác là mai trong kiếp thì em khê kiệt leo bộ ham bằng còn sâm ma kiệt cả thiên đen và bi hay còn lời kiệt leo nhớ và trời mi mơ có lời kiệt em nói và biệt em khá là bao có lời ma kiệt khá là bao đen và ta đen còn lời kiệt trốn xa hà chết còn đi cao ma đi biệt còn tế bật dây biệt càng khổ gian khổ kiệt răng mà nà lái là miệng lái là răng hậu nhân cân lọt kiệt mắt mọt mắt dồn kẹp căn mắt mày tốt răng hậu nhảy tàu tốt tàn trên thân con mà diệt lòng mà ôn tóm lòng hồn và tâm thương kim học thường vô bận xa thân lúc thân là thừa bay ông quay mà giòn hốt hà cho vô lăn hốt hà chân có một ngọt quăng chất hồ bảo trời mang kiệt gia và chú tay còn một bên kiệt gia kẻ còn lộn kiệt gia hồn xiết giảm tay âu gia mà lù lại hoàng chặt tay máu trời ham con mà hai trời sợ ơn xa lót lô thọ bản nguồn mò xa sao hai trời sâu căng căng ta bò lóc lược hơn ta mang được phước mượn một vùng hào lắm xa dầu vào hẳn bồ hẳn thâu đằng chắc taใจลิงน้องเป็นอันเดียวจิตเดียวไปหาหมอจูแห่งเพื่อจะแต่งเธอพาหายไปสู่หมอหัวฝ่ายก็มาถึงหัวไปสู่หมอหลวงก็มาปลอดใจอยู่ไปหาเท่าโอว่าnhà nhân vô cầm bò họ quay dù họ hố họ cầm qua dù mà tự là quay dù họ chán ta cầu qua mà tải xiên leo quay dù họ chán kêu cầu qua hít miệng mơ quay dù họ khắp mặt còn vàng quay cám thề quay dù họ mùa đèn còn quay sang ruột mặt quay dù họ quán còn biệt hạ nhạc quay dù họ quá cả còn vàng biệt ai quay dù họ không quay còn quay lòng lúa còn mà quay dù họ cụ la có vấn đề bay lại bay số mỏ xây có vấn đề bay ta bay số mỏ hồ ra và về lông bầu bay số mỏ xuân hốt mà còn dâm mà
กินยาโคก็มาเสียงสามใต้ต้องโบราณก็แม้ไก่แต่ตุ้มโหคอนานก็แม้นั้นนาโนงงงานั่นอยู่สาสาวเสียงสาวว่าพาเรามาตาเสียแล้วห้องก็มาเบี้ยวปากแล้วไปห้องก็มากูก็เข้ากันห้องก็มาร้องไห้อยู่ละห้องก็มาตีกองสาบัดใจไปตาตีพระขาใจตายเขาตั้งหลายจริงห้ามไว้เด้อแต่เขาก็ว่าเราจะได้พาแผ่นใดมาปกเอาไปปกเอาเบียไปสู้ยังการได้พาขาดพื้นตึงดังย่อโบเอามาปกกว่ากบปกกบนะปกกบเขาก็เกิดสองตาลับเหลียวห้องก็ว่าเหี่ยวเหลียวโกนิยินโกท่านนำโหปองเยียนละลายเด็กน้อยไปนาโนเขามากว่าคงหาเท่าไปแบกกินเห็นเสียงเจวิตใดหลัดยาหมดเทียนพันเจ้ายอดสนใจและนาแต่บ้านลงมาสนใจก็เเรียกไว้สมสังการพักปนโยปนยาโภคาก็มาหาไปนาโภคาแห่งยาจะหาไปหลังโทษตาฟังตีก็โทษตาปองตีก็โทษจักปองตีเสกโทปากเบี้ยวก็ปากแหวกก็มาเป่าปีแต่แทงเปิดโผแทงซื้อลางแก่ชักกับห้องว่ายักห้องว่าไปหัดหัวไว้โยนน้ำดงน้ำนุ่มโหตาจุ่มมาน้ำตาโหตาฟันแบกไปใต้โหต่อไปมาตีก่อนโหเป็นป้องมาตีป้านุ่มอาคาสวยใสโคแขนลาแม่ฟอนลบหลังไปผู้แขนกันตีเสกโหตีขยันตกมือผู้เท่าเป็นกับสารโหปากเบี้ยวดังไฟเขาลับไหลส่งเจ้าห้องแหวนยาวเล่าขึ้นกราวเราจะเสียพระเอาเด็ดใจจะจับเสียยักน้ำก่อนจะกินปาจะเสียปันนากินนิ้วเน่งและดวงจักเสียยังจงพวกก่อนจะเอาไว้หากปิดเหตุจักเสียยังเก้าผักเพชรก่อนไว้กิน
ป่าหักดอกจะเอาไว้กินไปเจ้าเสียไก่เก่าตาไก่ตั้งก่อนเดียววันจักหัวจักเสียเด็กไก่หัวก็เอาไว้ไต่เต่าจักเสียไก่ต้นเป้าเบาบางเจ้าเสียไก่เก่าต่างกองตัวตั้งตอนใหญ่จักเสียเด็กไก่เก่าไผ่ก็เอาไว้กินแห้งจะเสียไก่เก่าแสงก็เอาไว้กินยางหนอจะเสียยางไก่แหนมบอกเอาไว้ตักกินแล้วจักเสียที่ไก่ส่วนทักกะทินก็เทียนเรียนเจ้าส่วนก็เกียรโยปังปงมาปงจักเสียตีไก่ไปปงก่อนนะจักเสียตีปัญญาวัวก่อนจักกันจักเสียตีวันก่อนกัวจักหลอกจักเสียไก่เก่าก่อนเก่าไว้เป็นยาจักเสียตีปาคาก่อนเดียววันจักเกี่ยวจักเสียตีมาเที่ยวผีก่อนจักเสียยังวันนั่นก็จักหากินปาจักเสียตีใจจากแดนขอปนไปนอกแหวนไกลเมื่อนั้นเขากับมันจิตจวนกันอยู่ซาซาเต็มตัวดาวเขาดังเถิดที่วังพักโบเขาจังโยกยันจากันเพื่อจังหันหน้าเราติดปนยังสวดตุกเจ้ามาปังสุกรเพื่อเป็นคนแก่พระเท่าเข้าไปอาตัดจันนาดิปนสวดตุกเจ้าวัดลอยกับวันทิพย์ความไปเต็มปนตุกเจ้าวัดหลวงกับวันเราไปหมดใจไปที่ปนพระวัดไตก่อนวันเราบังเคยเปิดไปที่ปนพระวันเหนือก่อนเราเป็นตุ่มไปที่ปนพระวัดลุ่มก่อนเราเองไปในปนพระวันเป็นก่อนว่าบอกไปและตั้งไปที่ปนพระวันมั่นก่อนว่าบอกตักว่าไปที่ปนพระโยนิยาบอกว่าหมดละไปในปนพระลักจักบอกว่าเราตั้งภาษาเขาก็ไปที่ปนโกว่าตนเดินดูลาหันนาก็หาตนไขโหตั้งตัวก็มาเป็นคิดเสียงที่ทางริมมาก่อนเศร้าเก้ากันก่อนอยู่ปุ่มก่อนแต่นักเกิดก่อนเดินเธอสองมือก่อนหกเย็นสังกงผิดก่อนสองตาป้องรับเหลียวอกก็มาเกี่ยวแอวก็มาปนหลังก่อนสังมากงหดปนโกหัวก่อนสังมาเปิดหน้าตุ่นเยอะบอกปนตีโดนสองหูก็ดวงก็จะสวมวันเยี่ยมตัวเอาหามาปกหัวก่อนคอก้อยพอกเล่นลาเนี่ยอยากตีแต่พายกฝาดูก่อนมากับแต่ละปักก็มาขาดใจสารลบมาก็เป็นเห็ดนั่นก็เป็นเก็บบอกอ่อนทักมองก็โอ้ก้นหงก่อนสมาดวงเอาวันเจีย
สวดว่านะโมตัสสะนะโมตัสสะกุศลธัมมังกุศลธัมมังปูหังđạiการยังวันกำลังแทนเราสังเก่าไปแม่กุศลบทในเสียงเมียงในบังก็ลดโมลิที่สุดก็ฟังหกขายังก็สบายแล้วก็ฟังปอนลายเธอปูหังคือว่าพ่อออกไปอยู่เอาเวทีอย่างใดดีไปบังว่าอยู่กองนารับปากกับเป็นเธอไปอยู่กับเห็นเทวตาลงใจอย่างใดเกิดมาเป็นคนนอพอสองว่าอันก็มีแล้วเมื่อนั้นพระญาณสันนิสนใจกับว่าทรงสังการปูพระแล้วตั้งตนแก้วก็คนดังหลายลองเป่าทางหาข่าวอย่างเต็มวงสาพระบัณฑาหัวออกตรงจัดหลอกตุกกองคนตีกองบานนักกองจันทานก็บอกอันเจือจ้าต่อพระมาก็มีวันส่วนวัดดาลาจาสนใจก็เจ้าต่อจารีอันเป็นลานโตได้นำเอาปนไปก่อนแน่ลาพระเจ้าฟ้าก็ไปโดยยาสาบริวารลาเสด็จพานครไปก็มีโดยพระกาดังกล่าวมาเนจบมหาลักจังปัมปังเดเทตังเตรยะสังวันลันนาวิเศษจาห้องเหตุธรรมเตสนามหาราธนภาดาไปโดยนากาธาว่าได้69กาถาเตเตสนาจนปออิทหิมตายน้ำลายจนปอแห้งแข้งปอซึมล้างปอลันคาก็มาเป็นเอก็บังคงสมเลสเนอันทปยังสาธุกรังกะโรมักเสสาธุสาธุสา
ก็มหาราชต้องแต่งน้ำตุ้มก็เรียบร้อยแล้วนะครับคุณพากินน้ำลงไปนึกไปถึงละออนที่ไปขอซื้อทองมันที่จังหวัดตากครับจำได้ก่อนจังหวัดซื้อเนี่ยเคยไปขอที่อื่นมาแล้วเพิ่นเลือกแล้วมีไฟยับได้นะครับแย้มใจไปขอรอบวันนี้เจ้าของใจดีเนาะเอาลูกปืนคือเพื่อว่าจะได้ตัดขาเลยนะข่าวมาล่าสุดนี่แหละระวังยังครูพาวแต่กินน้ำจนต้องแต่งกันตุ้มเรียบร้อยนี่มนต์อาจารย์ประกาศชื่อครับปิดจอเนี่ยมาหมดเลยปิดจอมาหมดเลยมาเนอร์มาเกนเนอร์ดูแน่เลยแน่เลยอยากจะเอามาหมดเลยแม่นี่คือปิดจอแล้วก็เป็นตัวแทนของลูกคนหลานด้วยเราไม่รู้ว่ามันเยอะเลยผู้ที่เป็นผู้มีเล่มงานทั้งหลายเด้อมาเลยสุนัขผู้มีเล่มงานวันนี้ได้ละเมาเอาใจตอนนี้ขอถวายการต้อนรับท่านอาจารย์พระมหาสกุลนะครับมหาวิโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เด้อนะครับเอาต่อไปเขาของสิ่งเกิดเรียบร้อยหรือยังสาธุสาธุสาธุคือแล้วใจเด้อไปจะเพิ่มกันเต้กับเรียนเชิญเด้อแม่พอพี่กำลังเพิ่มหลอดต้องแต่กันตุ้มเรียบร้อยสะดุ้งก็รอตื่นหมดตื่นกันตุ้มตื่นหมดเลยไม่นอนเลยไม่นอนเลยเนี่ยไม่น้อยหรอดินดานภาพันธ์เป็นเฉพาะสนุกเข้ามาปีนี้นับรอบนะครับปีมานี่นะครับปีเซตนี่นะครับปีจอดีแล้วจ้ะพี่เป็นนั่งที่รับรองเดิมเลิศเอาพรจากท่านอาจารย์ปริญญานะครับต่อไปนะครับรับพรจากท่านอาจารย์ปริญญาจิตตคำโบดรนะครับโอ้คนนอกมาแล้วใจว่าแห่งบุญพุทโธมังคละสัพพุทโธสัพพุทโธทิปัสสุตโมพุทธังมังคละปานัมมะสัพพุทโธสัพพุทโธเอกโมมังคละสัพพุทโธสัพพิโลตุตโสอนุอัปปะมังคละปานัมมะสัพพะอาญาปะมังคเตสัพโมมังคละสัพพุทโธวะละคันตินายโยอนุตตโธสัพพะมังคละปานัมมะสัพพะโตหะปะมุตตะเตติละอัจจไนวะติก็หากเป็นวันดีสลีสุขประมังคละอันประเสริฐดำเนินยิ่งกว่าวันและยังตั้งแต่วันนี้แม้มีเจ้าพี่น้องผู้รักษาทุกสุขโมไรจะแต่ปีเจ้าปีแปดเตสนากันเนื้อธรรมมหาราช69พระคาถาได้เทศนาเป็นติจบปรมัตถ์เรียบร้อยมาละนิสงบุญกินบุญตามที่ผู้รักษาได้กินได้ตามมีบาปสันใดแล้วส่งกันเจตนาสเวจันโตอุจุปปัตุโลมสมทิฏฐิจุจักจุปังการมณกุศลนานาความยอดปันปุปังทักษะเจ้าพี่น้องผู้รักษาได้ปังปนเสียยังสัพพทุกสัพพสุขสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงจะได้มาใกล้ตั้งใจการตั้งปันไปปีจบเดือนจบวันจบแยมจะตาปีจะตาเดือนจะตาวันจะตายามเจริญการปลูกลูกเรืองในหน้าที่การงานของตนที่ผ่านมาก็มันได้อยู่ในใจคนอันใดมีจบมีตาผ่านแป้งข้าศึกศัตรูไม่ได้อยู่กำจูดูแลอย่างวรพุทธศาสนา
สานัจจุจักปีจักแต่ดีดีสัพพิติโยมวิปัสสันตุสัพพะโนโกวินัสสันตุมาเตภวะตตระโยสุขีติขันตุโกภวะอภิปาตนะสิริสมิจักพุทธาปัญจติโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพัดลังสาธุสาธุสาธุคำในนามของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธโมของคณะสัมภาวัดเจ็ดสินสัมภาสาธุชนทุกคนทุกท่านกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระปริญญาธิตธรรมโมด็อกเตอร์นะครับวัดหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ในเทศกันมหาราชเรียบร้อยไปแล้วต่อไปนี่เป็นการที่12ชาคติหรือว่าชอกษัตริย์นะครับเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระมหาสมบูรณ์มหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับวัดผ้าขาวเมตตาเดินทางมาถึงแล้วปู่ที่ปีเกิดของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมเลิศพระสุนีอนุโมทนาครับคุณธันวรัตน์นะครับโบราณเสถียรนางสาวรัชยาที่ท่านเป็นมกรนอกจากทำบุญล่วงหน้าไว้แล้วครับ1,500 บาทบูชาผู้ก่อนแล้วการนี้เป็นพิเศษนะครับ500 บาทเราบูชาการน้ำกับไฟวัดเจ็ดลินอนุโมทนาสาธุครับปานิดาสันทรายของลูกสาวเป็นครับปีกุลนะปีกุลเกี่ยวกับเจ้าเต็มนะมีพ่อคุณธรรมชัยนาขึ้นมาแต่หอมน้อยเดี๋ยวแม่เป็นศรีอุปนีโยมแม่บัวเรือเป่าเพลงโยมแม่จำเพลงบัวรอยโยมชาววิวันทางชาววิวันโยมน้องนักใส่สกีโยมเป็นยนุสังฤทธิ์โยมพ่อกิติภูมิคำประสิทธิ์โยมแม่ประภาสัจวันโยมแม่ขันเที่ยวดาริโยใจสิงห์มรใจหาวันโยมแม่สุธาพงษ์รักอยู่ที่บ้านเราฟังดูโยมพิจยามาพร้อมกันโยมพิจารณามันหมูนี่สองกันอ่ะแล้วมีอย่างกันคนบอกโยมแม่แสงหน้าถูกกินขนมไทยโยมแม่บัวเปลวพอเพลนี่เป็นวัตถุวันนี้มีความ120 บาทผ่านหรือว่าโยมพ่อคุณโสมแม่คำสายที่สาครอบครัวโยมแม่บุญศรีอิสระบุญโยมแม่สายเพชรมหาจีโยมขนมอินวุฒิโยมพ่ออันโดยแก้วคำดีโยมแม่โยมแม่กิติยาชื่อบุญศรีนวลโยมไข่แก้วอินทวงศ์โยมแม่อัมภัยเทพวันแม่เยอะดอกปีออกมาแล้วมาจุดเทียนพร้อมกันจะได้จุดเทียนพร้อมกันเป็นสิริมงคลเกิดความแสงสว่างในทางดำเนินชีวิตมีสติปัญญามันจะมาบูชากันเชิญเด้อการที่พวกกษัตริย์นะครับคนที่เกิดปีกุลปีงูปีจ้าอันนี้พระธาตุเจ้าลอยตุงก็เด้อนะครับเป็นที่จำที่พึ่งนะครับมีเด้ออาจจะมาบูชากันเต้นะครับมารอนะครับเป็นปีกุลปีจ้ามารออยู่เด้อนะครับบูชากันเต้ก็ใส่เลยนะครับเป็นตัวแทนของลูกเลยมาเลยแม่โยมแม่ทั้งหลายที่เป็นตัวแทนของลูกมันรอได้นี่เลยนางสาวยุพินกินที่ถ้าขันเนาะกันรวมนะครับ100 บาทเดี๋ยวจะใส่กันละครเนาะอนุโมทนาสาธุเด้อนางสาวยุพินอินทขันนะครับมาบูชากันเต้ท่านอาจารย์พระมหาสกุลเด้อนะครับตอนนี้กันนะที่เพื่อจะใส่กาบเอากาบปลายที่ปิดเสียงมาอย่างดีเด้อนะครับหนังสือนวดสอนหนังสือโดยนวดเต้ทำเพื่อมาเต้นะครับชกติชอกษัตริย์วัดเจดีย์เฮาเด้อนะครับเจดีย์เด้อมา
ครับเอามาเลยเด้อมาจุดเทียนเลย1 2 3สาธุสาธุสาธุขอบคุณใจกันเทศไปเด้อนะครับอันนี้ชาคัตตินะครับได้36 พระคาถาเด้อมีไก่มีกุลนะครับมีแม่พันพึ่งจากชัดพันใหญ่ยศจุงค่าโดยตุงเด่นสูงงามวดแม่สายเขตห้องเชียงรายเดือสุดเขตเลิกเขตเติมห้องเลิกน้ำสายเขตประเทศไทยไปสุดเสียงคำนี่เป็นนะครับโดยตุงเดือพระธาตุโดยตุงได้อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่นะสำหรับคนที่เกิดปีกุลนี่เป็นว่าปีกูนี่เป็นของภาคกลางมาจากนอกแต่ว่าบ้านเราเป็นปีช้างใหญ่ช้างชัดพันเนาะช้างใหญ่ได้กินน้ำโมจะปูจาขันเต้เด้อได้กินน้ำโมแล้วไม่ธรรมดาเด้อได้กินน้ำโมโอ้ยไว้ต้องดูมาหาก่อนนะครับพูดน้าของอาจารย์มหาเนี่ยนั้นนิคมก็รู้นิคมก็อยู่พุ่นพระบาทไปต้มเลยไปพุ่นหมู่บ้านจังหวัดไปต้มนะครับวันนั้นปานกันหลายเกือบแล้วบอกว่าโอ้ยมันลาค่าหรอกนะครับก็รู้นิคมนะครับส่วนสัตว์ปัตตองไปมาบูชาเด้อจะได้อาราธนาธรรมนะครับชาคัตติหรือว่าชอกษัตริย์ก็36 พระคาถาสำหรับคนที่เกิดนะครับปีไก่ปีกุลนะครับปีหมูหรือว่าปีช้างเด้อท่านคิดตั้งใจฟังเด้อนะครับวันนี้บูชากระเทศก็ออกมาเพื่อรู้กันแล้วกันนะครับมาคาราปะปังนิติตังปริปุณณังสูเสียงบ่เสบัดนี้ก็มาเกิดเหตุสักติการอันร้อยเรื่องบ่เศร้าแก่ตาจึงมาประสบการส่งกุมารงามแงล้นเข้าหาแม่มัททีนางเทวีโตนแม่หันลูกแก้วแต่ไกลมาพระยาอยู่บ่อใดเล่นไปตอนแก้วแก่นไทยสองสรีนางมาทีอดอยู่บ่ได้สยบตายส่งกุมารสายใจลูกเต้าก็มาสยบเต้าต้องคิงส่งนรินปูญาใจปันเป่าสยบเต้าคนตึงยืนริพลแห่ง60,000ต่อเต้าบ่ตื่นสักคนพญาอินตาโตนองค์แอกก็คือฝนแอกอกระพัดยาลงมากาถา36บอกกล้าตามว่าพระมุนีผู้การนขอผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มหาสกุลมหาวิโรต้นผา
านแผ่วได้เมตตาใส่กากและก่อนได้จืนอกและเย็นใจธรรมังอนุกัมปิมังวะจังอะระหะนังกะโรมาฟังจศรัทธาตั้งยิ่งใจใหญ่โลก็เป็นจิตใจนิ่มเรียบรู้อีกแล้วก็นิ่งฝันไปอาตมาจะกล่าวเก็บใครจะเรื่องพระคุณแม่มารดามีต่อพุทธาอกน้อยคนในโลกสงสารหลายปันหลายบอกคุณแม่เจ้าแต่ปล่อยพ่อแม่เว
เจ็บจีวามีมาบอกน้อยทำให้เกิดความเศร้าหมองตามมาท้องเพราะโลกเต้าอักตันอยู่เลี้ยงใหญ่มาแล้วกลายเป็นศัตรูสั่งบอกเกิดเอ็นดูเมื่อพ่อแม่เลี้ยงเอามาแต่น้อยน้อยองค์หอบเอาเจ้าลงน้ำใส่ในอกไว้ยกยูโยมว่าจ้าว่าลาบก็มาลาบเสียกันเนสองตาวันนอนก็มานอนเสียกันเนสายติ่งติ้วก้อนกิ้วเลือดในหัวใจแม่ไปเจ้าจะไปแม่จะไกวโอแก้วกาบมาสอนว่าจ้าจ้ากันว่าโลกแม่ใหญ่มาแล้วขอโลกน้อยอย่าได้กลายเป็นแห้งเป็นกาสักตัวมีงานอย่าได้จากสวกเขาอย่าได้ขอบปีคมน้องปิดตามันดาอย่าพ่อแม่
งกินข้าวเจ็ดน้ำตาเปิ้นเลี้ยงเฮามาบ่ได้เป็นหนี้เป็นข้าขออย่าได้จากกันอย่ากับพ่อแม่ที่องค์เธอนับถึงบุญกุศลและโลกน้อยและเด็ลาถ้าจะรับกันหมดแล้วนะก่อนถวายความเคารพท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมประสงค์องค์เจ้าทุกรูปทุกตนขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีกับบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมกันสร้างทานบารมีศีลบารมีตลอดถึงบารมีอื่นๆในการฟังเทศน์มหาจารย์เวสสันดรจาดกหรือว่าการตั้งธรรมหลวงที่วัดเจ็ดลินไปได้ตั้งกันมาน่าจะ2 ปีแล้วได้มาหันบรรยากาศที่วัดเจ็ดลินได้มาตั้งธรรมหลวงก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งที่คณะศรัทธาได้พากันมาช่วยกันในการปั้มเป็นบารมีธรรมเพราะเขามีความเชื่อว่าได้ฟังเทศน์มหาจารย์13 กันฟังพระคาถา1 วัน 1 คืนอันนี้จัดถึง2 วันด้วยกันอานิสงส์นักจะมีความสุขในโลกนี้จะมีความสุขในโลกหน้าตลอดถึงได้อธิษฐานจิตจะได้ไปร่วมจากพระศรีอริยเมตไตรลำดับลำดาจนกระทั่งมาถึงกันนี้ชื่อว่าสักกติหรือว่าชักกษัตริย์6 กษัตริย์มีทั้งหมดอยู่36 พระคาถาหลักๆในการนี้ชอกษัตริย์สักกติจะต้องได้มาจุ่มนุมกันแล้วก็ทำการสลบสลายจึงได้ใจกับพระคุณแม่มาเป็นต้นเสียงแก่คณะศรัทธาอานิสงส์การได้มาฟังเทศน์ในการนี้ชื่อว่า36 พระคาถาพร้อมกับด้วยกษัตริย์6 ตนก็บ่ต้องเกิดอย่างนั้นถ้าไปฟังเทศน์ละม่วนมันก็จะได้คำว่า366ข้างบนนะแต่ถ้าหมายฟังไปงอคองลงอันนี้กับทั้งลูกนะทั้งบนกับทั้งลูก366พระคาถาจะไปขึ้นนับเลย36 พระคาถานี่ถือว่าน้อยเดียวในความจริงในการเทศน์กันนี้จะต้องใช้เสียงน้อยคือเสียงของละอ่อนจะต้องใช้เสียงของจารีกับกันชามาเทศน์แต่วันนี้ตัวเจ้าตนหลวงเนี่ยกับสามารถจะเป็นเสียงหรือเป็นละอ่อนได้เราต้องขอสุภาพภัยกับคณะศรัทธาเลยนะถ้า
เสียงมันก็เป็นละอ่อนนี่นะอันนี้พอน้องมาเสียงละอ่อนปกติก็จะต้องใช้เสียงพระคำหาจากมี3-4ระดับด้วยกันเสียงใหญ่เสียงกลางเสียงน้อยแล้วก็เสียงนิ้วอันนี้พระน้องว่าจากลำดับวันนี้มานิ้วสกัดเนาะวันนี้จารีกันนาก็ขอสุมาภัยเนอเอาละเริ่มฟังเต้นเนอร์กระดาษสถาอันนี้เล่าเป็นประวัติเรื่องการตั้งคำหลวงคือฟังตั้งใจฟังเนอร์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจาลิโกมาโลมุจจาลินทัสสะติเรทันทาวันรังนิวาสะเปตวาจนทานสารันบันสนีอังคาตามังกาภิมงคาเนวาทาเปโตตัสสมิงปันเฮเทสหัมพันยังคาติเปกังคาติโสอาระคังโสสังเวหัตดับธรรมบัติสนามาส่วนว่าเจ้าจะลีสลีนมเนาวันเป็นนายโมเจ้านำปนก็เข้าไปโสพลายโสปากเจนขอตั้งดีคำบนจารินตามสัตสัมปัตตาเครื่องพร้อมนับนมน้มดูงามยังรถยังคงไว้ลูกพระเจ้าฟ้าอาหารมาแต่งกวนร้อนตั้งวันมี44,000 เล่มก็คือใบหน้าเฉพาะซึ่งมักกาคนรักษาอยู่บ่ขาดเพื่อบ่อืบเนื้อไรรักสิหักสิ่งตั้งโมกะทิงและจังเสือกรงอ้างกินคนบ่เฮือกระทำไรแก่ริปนวันโมเมื่อคนได้อยู่สบายอันเสียงแห่งริปนลายเกิดนำตัวเห็นมาปันโดดดังแผ่นดินดานจับแอนเป็นต้นวัดร้องแสนสักเคียงตัวแรงเวียนสดมาบัดนิกานันคามสองมือกำอีกแห่งจังแควนทรงพลลามลาตามจุจอดลำพองก็
ฝนพงโดเลเมิดกงอ่างกัดไปบนจอดตุงสนลายสัมมีพร้อมพรำลายสีก็มีอีกแล้วเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าได้ยินเสียงเกินหูแห่งลิปนเสียงโมกลโหร้องดังสนั่นกองดงไพรก็ตกใจเลือลาปล่อยว่าคาศึกเลือลายได้ข้าตายเสียแล้วยังตนแก้วสนีสนใจแล้วกันมาตั้งโมเข้ามาโซสานาเพื่อจะฆ่าสมราปิน้องอันโยแห่งห้องดงรียมพระราศีเวสสันตลาลาจึงจวนนำกันอาบนมเหล่าไปสู่จอมเขาสูงใหญ่สองเจ้าก้อยไต่บนดอยโอจวนนางบัดทีเล่งก้อยพงพอยังลิบนพระเจ้าปอแห่งตนก็มีแล้วตามมาทางปังกาเซนโตสัทธาคังคาเตสังสุตตวันนิโกสังพิโตดังนี้ทเวดุราภิกขุตั้งหลายอันว่าพระญาเวสสันตลาลาจาได้ยินเสียงโยธาตึกแผ่ร้องไห้เหตุกันมีโตโตอันสั่งร้องให้ปันกลัวตายเพราะตัวเดียวได้ไรโมให้สะโสจักจาดุรามัทีน้องเนาวันว่าเสียงข้าโกลาริพลโยธานาเนปนเด้งบังตัวฝุ่นพงมัวมือหันก้นและจังมาหลังกันมาบอกอ่านกันนานับได้ดังป่ามันอีเดือนจับปังจอตุงใหญ่ยังยืนสองเต็มตัวต้องเก็บมาปานดุรานนงคานเจ้าปีเราตั้งสองนี้เหมือนดังเรือในดงงานพรานป่าจงใจจอดเคือเมียนมวยมรณะลองกันมาตุกจอมตุกฟังรูปอุ้มแล้วโอก็ลุ่มกันแตนด้วยหอกเขียนกาฟังด้วยพระอันคงชีวิตจมมวยมอดบอกคือรอดตั้งตายเจ้าเมืองตั้งหลายป้องกันตำโตดเก่าคิ้วโคตรว่าเราปฏิขับสองรา
ปีนินาหากำลังบาดในธรรมหมดอิโมโยบัดนี้สองราพี่น้องจำถูกต้องอนตรายขาดใจตายในป่าบ่ลังจะขึ้นไปเมืองส่วนนางบนเรื่องบัดที่ได้ยินพระสีเก่านั้นก็เล็งที่โมเสนาเรปอนโยธาหลายบ่น้อยใหญ่เป็นน้อยดูงามนั้นก็รู้ความว่าเสนาตนแต่ก่อนจะมาลงพระหม่อมเจ้าจำหัวบังตกใจกลัวสะดุ้งเจ็บแต่คงเวทนาจินกาว่าข้าแด่พระเจ้าอย่าได้สักลำในปารามีตนเจ้าก็จังได้รังปัญญาสัมปัญโยบพรานำสัจจากโอกาสสงสารเข้าโซนิพพานเวียงแก้วหาเสิ่งใดมาปังปองไรก็จะไปปารมีดังอัคคีไฟอันน้อยจักมาเผาซึ่งน้ำมหาสมุทรพลอนจักโลดแห่งใดไฟอันนั้นใสก็จังดับไปเจ้าหนอมีคุณเนรนาโดดดังเขาสิเนรุรัตปัมพันตาอันหนึ่งร้อยว่าพระปิตาธิราชจังโยรัญญาโยธาสุอัครัญญาปะไมมาอัญเชิญพระเงาทาเมื่องนั้นและนายังเมื่อพระมหาราศีได้ยินนางมาทีเก่าแก่เจ้าก็วัดแห่บ่ผิดควรจึงจวนนางงามลวงดวนที่เข้าสุดที่บรรณาศาลาก็มีธรรมธรรมประกาศเสนโตสัทธาหังคานิวันติยินวันละธรรมพุทธาเป็นตัวพิงขวิดุลาภิกขุทั้งหลายตนทรงสิ้นใสเก้าปักโกฏผู้รุ่งโรจน์ด้วยสมาธิญาณปรัญญาสนใจผ่านแผ้วจริงจากกรรมด้วยนักพ้นสติว่าเราทั้งสองจำเข้าโสพระสีลูกไทยก็จำร้องไห้ขาดใจอีกบุญปีจำพันทายเข้าไปก่อนเธอเจ้าพรตัวยไปส่วนหลังน้องไว้ตั้งกูก่อยเข้าไปสู่ไปลำกระทำสัมเพียรแสดงเจ้าก็ลงจากขอจังแก้วเลี้ยวปันเรียบไทยพันเข้าสู่ยังติโยเวสสันตัลาสีเพื่อพิเศษสองสาลีโอกตา
เป็นเต้าเล่าปอสองมหาสันโตพระมหาสัจเจ้ากับนางนอนละจางมาที่ลำเปิงดีขึ้นรอดว่าพ่อพระเจ้ายอดสนใจจักกะไกมาโซในแก้วกูสาลาลวดไห้พยาอันหัวบ่ได้สองแกนทางอีอยู่สาลาหันพระปิตาที่ราชยงรัตเตียวมาก็เล่นไปก่อนปิตาแก่นตายยกมือไว้แต่ปัตตานังบัดนี้ก็วันตาตินตนพ่อกงเก้าต่อปัตตาแล้วจันจาเสียงหวานว่าข้าแด่พระผู้เป็นเจ้าคอยข้าน้องอีเจือมาที่ทะลงเกศีมวลขอไว้ติดป่อเจ้าจอบตั้งกองในเมื่อทั้งสองไว้ขาพระบาทเจ้าสนใจเย็นใจดีลำอกดาวก็โลบลำปวดตาน้ำตาน้องลำไหลต่ออกลับฟอเศษในหาในมือโศกรำนับแล้วตนปอกแก้วพระญาพาสัตไหลกำโลกเก้าจิงเก้ากะคาว่ากันเจนงโกนสัตลังปนตาอานามักยังดูแลเจ้าทั้งสองพี่น้องยังอยู่บ่ต้องโศกอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีปัญญาวัดอายส่องจำใจรูปรักพ่อยังคอยชีวิตต่อสบายว่ามันไหลลือและยังคอยได้นับแก่ปอชังในอารันมีบุญยงปิกปินเป็นเจ้าบอกมาล้มหลอกพบตนงูสิงสูงในป่าปะมาพบหามักกาในดงนาป่าใหญ่เสือคงใจสามานบอกพบปานโลกแก้วกำลิกโอนิกายยามนังพระมหาสัจเจ้าจักโอกัมมาจิงเก่ากังอาภาคันติโนจีวิกาเทวสายังทิสจักกินทิสาดังนี้ข้าแด่พ่อปัญญาเป็นเจ้าอันว่าสองโลกเต้าอยู่ดงไก่เบื้องเราเป็นมาเพื่อข้างหากดงตา
จะว่ากดได้หากนำมาเลี้ยงตนลาไปนาเจเวนเพื่อข้าจิงขันมามีอาการไล่ลากระตามได้อยากนับนาเพื่อข้าเป็นตาภาษาสีทุกยากเหตุใดพัดแปลกสมบังใดนักใจส่งต้องกลับมาสอนใจเพื่อข้าส่งปีน้องรู้อย่างดองกองดีเกิดดังสารทีวันน้ำสอนอยู่ในกรรมและพ่อเอ่ยข้าแด่พ่อพญาตนยศมากแต่เพื่อข้าพระ10 ปีไพรข้ามาอยู่เต้ามีกูปอ2 คนตนข้าพร้อมเรื่องลายลาเพราะได้รักนาพระบิดาและนางปัญญาตนแม่ตรงนักแก่นั้นทำเพื่อฉันลุกไม่ตุกศพไม่หัวใจเหตุปัจจัยหันนางสลีลงไว้ออกเจ้าตกทางเจ้าโอ้ทั้งหมดใจและพ่อเอ่ยเย็นเป็นเอเซเวเซนทันสาเดพ่อพญาเป็นเจ้าข้าลงเต้าพ่อพญามีทั้งภาธนาใดๆยังไม่ไกลแก่โลกาเกิดพญาอันรู้ยิ่งโรโจสิ่งใหญ่จะทำข้าก่อได้กระทำเจ้าจะดีและนั้นกันเป็นปารามีบอกแห่งแหลกเอาพญาสัพพัญญูลุกเป็นสายสืบเจือเป็นติเอื้อใจต้องไปได้ดังพุทธาภิเษกอดิเลกราชาพระบาปนำกว่าที่แล้วดาจำไปตีหลังสาจำแล่นดำใจด้วยแกวนติงัวพรำลำโกหลบล้นใจมาปนทำงานนำลามตะกว่าปนป่าไม้ดงรีอยากบรู้อาจารีขันหาลูกรักไปรอดแจ้งฟ้าเมืองใดจะกล่อนพ่อพระยาเป็นเจ้ายังลงเต้าไปหลอดเมืองใดส่องใส่ใจตั้งกูพี่ว่าพอยังรู้ข่าวส่องสลีจุงนำเอาข่าวสันดีมาเล่าลงเต้ารู้สัมปันเพื่อข้ากองทันบนน้อยพระยอดซอยส่องสลีโศกตุกมีใจอาคติกาโลกายิน
รานิตาดังนี้เป็นต้นโดลาโลกรักแก่พ่ออันว่าลูกน้อยหนอสังเกือบนำเมื่อหลอดแล้วหลานแก้วปูถึงเมืองพ่อบอกเครื่องใจเจ้าว่าไทยเอาลูกเต้าออกเป็นไตของอันใดบ่น้อยและอันและไทยกูมาตามดังทางการเห็นเจ้าสั่งไว้บัดนี้พ่อก็ได้ลานตั้งสองยังมาจำลังกูป่ออันจำเท่าสาลาแลพระมหาสัตโตพระมหาสัตเจ้าในโอข่าวสารดินตามลูกตนพ้นจากข้าไว้นะออกปีเจ้ามีใจจงจึงแล้วต้นแก้วจิงเก่ากับจาวังแด่พ่อพญาเป็นเจ้าย้อนตัวเต้า10 ปีพ่อแม่ยังก้อยอยู่ดีบอกยังบ่ได้ต้องโศกกันได้ยังสุขใจพร่ำพร้อมบ่ลำบากกันได้อันนางสลีนงไว้ตนแม่บ่เท่าแก่ปานใดสองตาสังแผ่พอดยังก้อยเหลืองพอดตั้งมวลจะตั้งปังลักสนใจตนพ่อตั้งหน้าต่อให้กันอาดุราเจ้าลูกรักแก่พ่อพ่อก็ยังก้อยอยู่สุงสวรรค์สดีตรงคำโอบลำบากด้วยโลกาพระมันดาตนแม่เจ้าบอกคอยเท่าเสียไว้ตายังใส่ไว้ยามสมสิ่งเสมอดีและลูกเอ๋ยพระมหาสัจเจ้าขับดินแล้วหันกวนจะใครทำหายานตั้งมวลกับพ่อเท้าจิตถอยต่อกันทำข้าแด่พ่อพระญาเป็นเจ้ารถงามเรามีลายโอยังตั้งอยู่เป็นดีจังสังงารีตัวใหญ่มาตัวใสอันคำยังจำนำดีหรือเป็นดังเก่าอันจาฝูงโยธาที่ทวนยังก้อยตั้งวันอยู่เป็นสันติฝนมีลายแต่ไพรฟ้าอยู่กับตำนานและเลือพระญาสนใจเป็นเจ้าก็กล่าวตั้งสัพพันดุราเจ้าจอมทันลูกรักแก่พ่อเป็นเต้านอ10 ปีเรายังมีลาสัมบอลูกคำสักอันจำไปสั่งตัวใหญ่มาตัวใสอันคำยังน้อยจำนำดีทวนดีคือพอกีเตียวไป
โมไพรไทยสุขมากเขาของหากจะจางฝนตกดีปัจจาไพรฟ้าอยู่เย็นดีมากนักเลในเมื่อเต้าตั้งสร้างพอลูกยังคงผูกจะไทยไปตั้งแล้วสวดนางลาจะพุทธดีจึงมีใจดีขึ้นจอดถึงเต้ายอดตั้งสร้างว่าจะบรรเทาความสุขสาวกน้อยถอยเบาบางกวนกุนานเข้าไปสู่ยังโลกแก้วโกแห่งตนนักแวดรู้สันติแล้วนางแก้วและเจ้าพลสัตดีมียศดีปักหลีกวางวังโมก็เข้าไปสู่โลกแห่งตนย่อผักนมมือใส่เอ็นดูทรงเจ้าเป็นทุกเนียเสียสูงมาลำบากไพรฟ้าหากทำนี้ลูกพราก4 ปีแหลกลาลูกปักไพรฟ้าและสีนาลูกกุมมากันดงพระเมลูกกุมมาเพอยู่สันนีโลกโกมาเป็นราศีทุกอย่างได้พลากจากกุณานกันโกบอนดีมอไพรฟ้าก็บ่เพิ่งจะนั้นก็มีน้ำตาไหลนาท่านโลกกำพระธรรมไทยยังนำพระพระสีทั้งสองพี่น้องอันโยงแห่งห้องศาลากันอันพระมันดาออกเจ้าอันกันลูกเต้าเตียวมาส่วนพัญญาเวสสันตละลาก็รีบยัวลีเตียวมานั่งบัดทีปิมปาตนองค์เอ็นก่อนลุกแล่นตามหัวเอามือตุนหัวใส่เกาจุนกันกงเกาขับตินออกเจ้านั่งพลสันดีนั่งบัดทีงามหันเจ้าแม่เนื้อหัวอันเป็นแม่ผัวมาสู่อยู่บ่ได้ลุกไปนั่งสลีดงไว้งังเงไว้ติดแม่ผัวตนว่าข้าเป็นคนสะใภ้แม่เจ้าข้าขอข้ากงเก้าไปตีนกันนางบัดทีไว้ส่วนลูกแก้วจะลีนหาอันเตียวมาตับหลังแม่ทักคอยมีเด็กอ่อนน้อยเป็นปาลิวานก็เข้ามาสู่อารามตนแม่ด้วยส่วนสาดีแต่ไกลตามาที่ยังอยู่ในแก้วกูศาลางานไกลตาเล็งแล้วยังอดตั้งงานลูกจับมาก็หันสองปูดอ่อนโอยมีผู้เด็กน้อยเป็นปาลิวันบ่อาจจะตั้งตนอยู่ได้ก็ร้องไห้
นเข้าไปหามันดังแม่งัวลมลูกอ่อนอันบินไปตอนลูกแห่งต้นส่วนกลุ่มหางสองคนงามแง่อันหันแต่มาไกลก็เล่นเข้าไปต้นเมร้องให้แผ่ปุ่นพานางมาทีมีน้ำตาลาลำไห้สักกันกำตกใจมากรักลูกน้อยหากขึ้นโสมน้ำพารมเถิงแล้วเล่าหันลูกแก้วเก่าจังควันก็รีบปานไปลำโลกเก่าก่อนนำมาสู่อาสลมนำอารมณ์ลักลูกร่างกายถูกปัจจัยตนนางว่ายักยันดังแม่มดอังผีเข้าปัดหัวใจมีนมไหลออกมานอกตนนางไหลแผ่วกลางหลอดท้องอยากร้องไห้ก่อนเหยียบลางนังแก้วแม่มาที่นังมีเสียงแหบไทยต้นแก่นไทยนักนาตาดำเบิดสาวสายโยกดาวตั้งจันต้นปังดวงแน่นเหนือพื้นแผ่นเท่านี้ส่วนเจ้าจาลีและนางกันหางามเงอานังแก้วแม่สันตายเต้านกงายถ้าแม่นสองเจ้าเล่นมาปันโอกองกันเดือเมเจ้าน้องแผ่ต้นตายอาสองสมสายกิ่งเหนือองค์แม่น้ำนมแผ่น้องไหลในปากลูกแก้วจุ่มหลอดหัวใจเทวาน้ำนมไหลหลากเข้าสู่ปากสองดงไว้เด่นหัวใจมองแหกแล้วสองนอกแก้วดันตายเหตุน้ำลายไข่แห้งหิวหดตายไปในเมื่อลงลังสะยมเต้าโอเต้าเวทสันดรมีใจอาวโศกมาบอกอาจจำตั้งตนไว้ใดก่อนเล่นเข้าไปไกลตาสยบตาวันเล่ตายแล้วเตะมาได้แล้วอันไผ่ประมา
มาตาเป็นตังโรอันว่าพ่อแม่ขันยาเลือดแล้วหันสองลูกแก้วและลานหัวใจบางพองแผ้วสัญญูแล้วอดตาอกกองกันส่องจอมทันบ่อาจจะตั้งตนอยู่ได้ก็ร้องสยบตายวันนั้นแลตั้งโตในกาลายามนั้นเสนาลาย60,000 คนหันเจ้าตนสยบเต่าแล้วอาบาดแก้วก็สยบเต่าไปปังคนตั้งหลายอันเข้าไปโสดีแก้วกูข้างสโลมบ่อาจจำตั้งตนคนอยู่ใดก็ร้องสยบเต่าไปตั้งมวลความคนนามีอาบอาสาลมพดหากเย็นวังดังปากไม้รังทรงองค์อาจอารมณ์โยคันทอนราบมาปาเถือเต่าไปก็มีวันนั้นแลตั้งสักบินคันเนในขันนายามโกละคนไล่ลาก็เกิดมีมากนักหนาตัวพัมปตาและแม่น้ำตั้งเขื่อนและกิริมังหาปังทวีไหววันกองสานันร้องปุ่นกัวเขาสีนิโรก็อ่อนน้อมไหววันกองไปมาดำสามุนกงกากงทำเถือกยายาวตีฟองส่องสวรรค์แดนจักฟ้าตรงวันนารอดมหาพรหมก็เป็นโกนหนใหญ่มาเฉพาะนาเสนเต้าปัญญาและเสนา60,000 เต้าบดเชื่อนสักคนก็มีแลสังโฆอันว่าปัญญาอินติมเทพเต้าไทยเวตักนาว่าควันกูอินตาหลอกคือฟูนตกต่อเสนากำตังพระญาณอไทยหือตัวอ่านจับลมนิรัมฝนตกลงสะสอดเธอเป็นปงคาลาวัตดาลงมาตัวดาวกันจมนมเต้าคันตียาพงพระองค์ในเมื่อฝนตกลงถูกต้องตัวแห่งทองงาสลมคนฝูงใดบอกบังไรจุ่มน้ำฝนก็ปิวแต่บนนิพลากับจากเว้นนิไกไปฟังบ่ถูกต้องสักคนฝนตกลงไปปันดูลาเป็นนางนำรับจากไปบวชว่าใดจือว่าปงกาลาปักว่าฝนนั้นตกลงมาจุดคันติยากับโมเสนา60,000เขานั้นเจินแล้วรวดอัศจรรย์เหตุบอกเคยหันปังก่อนใจวันอ่อนสมปานในพระผู้บานตนวิเศษในห้องเขตอารามวันนั้นแลตามมาทำประกาเส้นโตสันหากังคาสัมมาตัดนัญญาตินัง
ตนทารมสิ้นใสสะอาดในเมื่อพระญาสันตละลาดละจาก็จุกนุมยังญาติกาภิกษุในแห่งของงาสลมพุทธบนดวงตกไหลหลังตัวตองทอหลักนี้ในกิลีไลจุกกลางแม่น้ำใหญ่ตีฟองแผ่นดินร้องไว้วันพับตัวแวดกองจักรวาลฝนตกน้ำมีกองฟ้ารวนร้องเสียงกองมาเมื่อพระอุดมสมสู่จุมนุมโมเสนากับทั้งญาติกาพี่น้องในแห่งของเห็มมาบานเมืองนั้นและนาในกาละนางเต้าคำตียังพบตนคือปัญญาสนใจตนฟ้อมาตันต่อพุนสดีสันตลากลาสีอัคราวนางนอนโอเมมาทีตั้งจารีสลีงามแก่ตั้งแก้วแก่กันหาจุมนุมกันในศาลาแก้วโกอันมีอยู่ยังในพระญาสนใจราชพระบาทเต้าบุญเรืองและนางเมืองตนแม่อามาแก่เสนากับทั้งโยธาพร้อมโกอันเข้ามาสู่อาสโลมก็พนมมือใส่กราวไว้เกินจุคนคนก็อาราธนาตนพระเจ้าขอเจิญลกดาวเมืองเสียงนั้นเนืองไว้ขาบกบนาราปรารถนาว่าการแด่พระพุทธาตนวิเศษเจ้าจงละเพศละสีเจ้าอย่าอดเป็นจีลำบากอย่าอดอยากกินลงไปในดงอย่าทะลงนำเสือในเป็นสาบเจ้าอย่าอึกอย่าภาวนาจงไปเป็นพญาเสวยราชเป็นเจ้าจึงเพื่ออาจเนื้อสาจงเป็นพญาต้นใหญ่ไพรฟ้าจงบานเป็นเจ้าจังสานงามเลิศเลวเป็นเจ้ามาแก้วใส่อันคำทั้งเพื่อนกรรมมาลาคันสะดอนหาบเตรียมไปเป็นเจ้าแก่ไพรไตรพรายฟ้าขอราธนานั่งบาทีเมื่อแต่ควรแก่เจ้าบาทีจงละขอกันรีวันไว้กำตั้งกาเจ้าลงไม่ใส่พาแล้วตั้งเสียงกันเอาจับบ้องขอราธนา
เจ้าเป็นน้องดาเมืองเตอก็มีวันนั้นและนานสังกังตังติปังเนติตังกิยาตังสังวังนานาอังเห็นสังกังติอันผัดำผัดาไปด้วยกัน30 องค์พระคาถาก็บังกมสมเลขเสด็จอันทมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุอันนี้มีแค่36กันถ้ามันมี80พูดได้แค่2 เนาะมันก็มีแค่6 กษัตริย์แต่ถ้าว่าพญามัทราชเอาเมียมาด้วยลูกหลานมาด้วยพูดเป็นสาวกษัตริย์ถ้าจะม่วนแต่จะม่วนกันสันเราเลยทีเดียวกันสนุกด้วยกันหมดที่นั่นนะครับอันนี้เป็นที่เราเอาใจเราต้องวิเคราะห์วิจัยเลยนะครับเวลาวางเตะม่วนแต่ว่านั้นแต่มหาสมุทรนี้เสียงก็มีโต๊ะเดือนะครับปิ้งไปอยู่ในเรียกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังพีคกำลังสุดๆเลยเนี่ยนะครับเป็นตามทำอันนี้มันได้จากไหนสู้ครับเจ้าของปีเกิดปีโกนเจ้าของงานหมดเลยตลาดถือตัวแทนลูกพ่อแม่ปัจจัยของเจ้าทำอะไรแน่โยมในแก้วมีเท่าโบมีเวลาโยมขึ้นทางมาสร้อยต้องแปลงโยมเข้าวัดตั้งเวลาสังเกตโยมที่ได้โยมก่อนโยมพ่อโยมบ้านโยมแม่สองไม่โยมเนาะโยมแม่วัดวัดสนิทเลยมาครบโยมมาเลยครบกันเลยปริยาสันทรายรัชยาที่อยู่บ้านเตรียมทำดื่มน้ำยาก็เรียบร้อยแม่อภัยเทพวาร่วมทำบุญโดยอันสาธุอนุโมทนาอยากน้ำอยู่ที่บ้านอยากน้ำอยู่ที่บ้านนะครับท่านอาจารย์มาสกุลเตะทำสรุปได้สรุปแบบนั้นหมดสรุปแต่สาธุสาธุสาธุศรัทธาอยู่ที่บ้านยกมือไหว้ไปมือสามอนุโมทนาสาธุท่านวันรักโบราณเสถียรรัชยานักอุปกรณ์ครอบครัวทำไป2,000 บาทนะครับเราเฉพาะกันนี้ปัดปีคุณนะครับ500 บาทอนุโมทนาสาธุเของเพลงที่บ้านกันดีโยมแม่นาจารย์สิริธรรมกันดีของวิธีตัวอยู่แก่ท่านโดยอนุโมทนาสาธุครับของปีเกิดอนุโมทนาสาธุเดี๋ยวปิ๊กไปนั่งที่รับรองเดิมเดี๋ยวฟังปอนเนาะคำปอนจากท่านอาจารย์พระมหาสกุลนะครับได้ก่อนเดียวเดี๋ยวฟังก่อนสักหน่อยต้องทนนะอาจารย์เชื่อเดี๋ยวทำหน่อยเอาอย่างกับเสี้ยกันเอาไม่มีอยู่ก่อนมาเรื่อยๆนะครับสบายเลยสาธุนะครับเดี๋ยวปิ๊กไปนั่งพักผ่อนก่อนนะครับพักผ่อนชักดีก่อน
วันนี้ก็ได้มาเทศนาธรรมชอบชักกษัตริย์หรือสักกติหรือหกกษัตริย์เนื้อความความจริงก็มีน้อยเดียวนะท่านทั้งหลายพระเวสสันดรนางปฏิอยู่ในป่าคณะของพญาเจ้าสนใจนางพุทธดีจารีกันหาจากในเมืองของทัพมันใหญ่จริงๆแล้วในธรรมตัวนี้เป็นจิตวิทยาถ้าสังเกตให้ดีว่าเมื่อกองทัพเข้าไปสู่ป่าคนที่กลัวสะดุ้งกลัวในการเป็นพระเวสสันดรเพราะอย่างเพราะพระเวสสันดรเนี่ยตามลูกไปก่อนแล้วก็มาตามนางบัตีใจไววันก็ประเดี๋ยวเนี่ยก็ลูกก็ตามแล้วเมียก็ตามแล้วประเดี๋ยวนี้จะมาฆ่ากันเขาบอกว่าฆ่าได้อยู่เป็นคนแล้วกันมันกลัวหรอกอันนี้มันน้องว่ากลัวเพราะกลัวแล้วปุ๊บคนหนึ่งจิตอ่อนนางบัตีกับจิตแข็งว่าใจแล้วง่ายประเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นคณะของพ่ออีแม่มาได้หรอพญาสนใจกับพ้นจะมาพญาสนใจตะพูนเมื่ออยู่กองทัพก็เข้าใจว่าจะไปเข้าไปถึงมดเพราะว่าหัวพระเวสสันดรกับนางปฏินะหูว่าเอามาฮับเนี่ยถ้าตั้งสติฮับมาได้จะรวดตายไปอย่างไรฉะนั้นอันตั้งอยู่ตรงนี้ก่อนเลิกข้าจะเข้าไปก่อนเข้าไปทีละคนหรือเข้าไปคำเดียวนะเข้าไปโอ้พ่อมาดึงประเดี๋ยวนี้บ้านเมืองมันเป็นใจพ่อตั้งแต่เพิ่นไล่ขับมานี่โอ้อยู่แพะอยู่ป่าทำในบ้านในเมืองไปให้สงบสุขก็คู่กันแล้วประเดี๋ยวเนี้ยเสียใจอยู่อย่างได้ตามจารีกันหาไปโอ้ไปอยู่ทางใดว่ามันต้องห่วงได้พ่อไทยเอาแล้วใจดีลูกเมื่อเข้ามาสู่กันแล้วนางปฏิไหวนางพุทธดีความดีใจเลยปาเมื่อในคำพูดว่าสยุบเต้าตายที่ว่าตายลงไปนะสยุบเจ้าใดพระอินเลยมาใจฝนบกกระพัดให้ปรารถนาทุกเปียกก็เปียกก็ปรารถนาทุกเปียกก็เปียกตกลงคนก็เลยฟื้นอันนี้จริงๆมี36กันว่ามี80มันละผ่านเตะกัน2 ชั่วโมงจะเอาหนังทำมาหลักนาของพี่หนังแต่อันนี้เตะยาวทำหมดเลยเนอะจนจบหมดเลยจนกระทั่งเสียงแหบเสียงแห้งแต่ว่าช่วงนี้ธรรมะเสียงบอกค่อยดีเท่าใดธรรมะเจ็บขาเดี๋ยวทักไปหน่อยขากันไกลเอาละได้ฟังอันนี้สรุปคำย่อเนาะโมทนาสาธุแห่งงานนึ่งก่อนน้อมเจริญพรกับสถานจะตั้งทำหลวงที่วัดท่าขาวเนอะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะฟังตั้งแต่7 โมงเมื่อเช้าจนกระทั่งถึงประมาณ2 ทุ่มเป็นการไปอย่างนี้13กันมันพระคาถาน้อมเจริญพรศรัทธาไปร่วมกัน31ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยธรรมกันว่าออกไปกันใดจะไปร่วมกันที่วัดท่าขาวของน้อมเจริญพรวันนี้ได้เทศนาละกินเวลาเพิ่มมาน้อยนึงจะถือพรกับคณะสักการะยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถาเอวังโหตุติและอัจจในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสุภมังกรอันพาเสริฐล้ำเลิศยิ่งเก่าวันและยามทั้งหลายวันนี้ไม่มีสมณะสัทธาพระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมพร้อมกับด้วยพระภิกขุสงฆ์สามเณรเจ้าจุตนจุองค์พร้อมกับด้วยคณะสัทธากรุอุปถากนักศีลนักบุญจุผู้จุคนได้น้อมนำมาซึ่งจตุปัจจัยกันเทศน้อมนำมาทักปัญนาถวายบูชาพระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรจาดกกันพวน12ชื่อว่าสังกติตามถวายบูชาในปีกุลบัดนี้อาตมาภาพได้มีธรรมะเมตตาไหวหน้าปฏิกนะเทศนาและรับเอาแล้วเพื่อแล้วยังกรรมพาธนาแห่งท่านทั้งหลาย
ด้วยพระอานิสงส์แห่งการทำบุญถวายทานก็ขอพระเจ้าบุรศรัทธาทั้งหลายได้เจริญลาภเจริญยศเจริญวัยเจริญสุขเจริญโชคเจริญชัยนึกคิดสิ่งใดขอเพื่อความสมความมุ่งมั่นปรารถนานั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานัสสีลิสนิจจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุกับในนามของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับพร้อมกับคณะสัตยาวัดเจดีย์ทุกคนนะครับก็กราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระมหาสกุลมหาวิโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรและพระองค์กรรมการทึกชัยปฏิในวันนี้นะครับขอถวายการต้อนรับนะครับท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจนะครับวัดบ้านฐานนาวุฒโธมหาบัณฑิตนักปราชญ์นะครับแล้วก็เป็นภูมิปัญญาของล้านนาเนาะนะครับในเมตตาเดินทางมาถึงแล้วในการชักคันติไม่ใช่ในการมาละครโอ้กำลังติดใจการชักคันตินะการละครการส่วนสุดท้าย48พระคาถาเด้อรวมลงชะตาได้จากเด้อเดี๋ยวได้เอาสายสีลงเด้อไปเข้าห้องน้ำสัก5 นาที ฟังสักเอาเด้อถ้าป้องกันการสุดท้ายพยานเทกลัวนะมีอะไรเทมีอะไรมาเทบนเนาะน้องที่ว่านี่นะสุดท้ายครับเดี๋ยวได้1 ชั่วโมงนะเวลา5 นาทีเนาะเอาไปพักผ่อนเด้อตอนนี้ท่านมหาสกุลมีปัญหาลงเอามากได้เด้อต้องคุยกันประคับประคองเด้อวันที่31จะไปลืมเด้อ31เนาะ31ธันวาก่อน31ธันวาก็ตั้งทำหลวงกันที่วัดจักรกำเด้อประสางนะครับ30นะครับท่านมหาประสิทธิ์ธรรมพินันโทนะครับก็จะตั้งทำหลวงที่วัดจักรกำประกอบประสางเช่นเดียวกันนะครับแล้วเขาก็ปิดมาที่ท่ามหาสมุทรที่31เด้อแก้วเนื้อสังขารเนื้อกับสุดท้ายนั่นเนอะฝนหาแก้วที่อยู่ตำนอกก็เกี่ยวเด้อเอาไว้ทำไมเพชรพ่อแม่โดยลูกหลานโดยกับสุดท้ายรักถึงหน้าไปรวมเด้อรวมทุกชะตาเด้อใจเป้ามีเมาสีไส้สง่าเป็นสันเล่าเซนไกรวมที่ละครนะครับมาบูชากันติ้งกันทำได้เด้อนะครับเข้าห้องน้ำห้องท่าอย่างสักน้อยก่อนเนาะพักผ่อนอริยบทเดียวเต็มที่เลยเด้อไปกันที่จะห้องต้องกับห้องต้องกันเด้อเดี๋ยวหลวงพ่อควรเรื่องพัฒนาเรื่องอาหารการกินนี่นะลูกรอเด้อถ้ามันเตรียมตัวพร้อมนะโอ้สบายครับต้อนรับเด้อท่านพระจักรีปุญญศิริสำนักโสรัตนัยหัวหน้าที่พักโสรัตนัยหรือว่าทุกปีแจ้งที่วนขึ้นมาตรงวิหารได้แล้วเด้อนะครับเอาใส่อันนี้อันเดียวนี่นะครับอันนี้เป็นเตียงเล่มสุดท้ายโอ้นะเตียงก็ขายดีเดี๋ยวหมู่เฮาทุกท่านทุกคนเลยเด้อนะครับรวมกันหมดเลยแล้วก็ได้ที่อยู่บนหัวนี่เอาลงได้เลยนะครับได้ที่บนหัวนะครับมันนั่งจะพร้อมกันเลยนะเอาลงได้เลยเด้อนี่โมตุมิเจ็คนะครับที่มาจากเพเนอร์นะครับเรามีอะไรดีเนาะเราเคยอ่านกันปี10โอภาระกันเต็มบ้านในโรงงานนี่กี่ได้ปัจจัยมาจะได้เป็นที่มาละก็มาร่วมทำบุญเรื่อยๆท่านอาจารย์จักรินาเขานะครับไฟสารเด้อฟังอยู่บ้านอ๋อฟังอยู่ตรงนั้นตรงไหนอยู่เด้อแม่บ้านอยู่ใกล้แม่
พอที่พาเลยกันเนาะ ไปสุบินได้เลยครับ คนบุญน่ะได้ละโอ้ไว้สาเด้อครับโอ้ผมบอกว่ากันนะเอาเลยตามสบายเด้อขออนุโมทนาสาธุทุกคนทุกท่านเด้อกับวันนี้เอาที่มันแน่นี่มา13 ปันหรอก13 ปันแล้วกันสุดท้ายเด้อนะครับวันนี้เราจะได้รอบ4เด้อรอบ4จากครอบครัวดุลนะรอบ4จากครอบครัวดุลนะครับแล้วก็อาราธนาธรรมนะครับแล้วก็จะได้สุมาโคตาน้อยหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะได้นะครับถวายจะรูปปัจจัยทายธรรมสุดท้ายนะนี่เลยนะสุดท้ายนี่อยู่ที่บ้านเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวเรื่องต่อไปดีโยมแม่สุนันทวีโยมแม่ครอบครัวไปสุนันทวีเนาะการรัศการขอบพระคุณท่านจักรินเดอร์นะครับคุณพี่แจ็คก็แจ็คนะครับอยู่ที่สำนักสงฆ์รัตนัยนะครับไปช่วยผู้งานเพื่อความนะครับทางวิทยุตัวเองนะครับขอกราบนมัสการขอบพระคุณเด้อกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมรัตน์นะครับหลวงพ่อสุนทรจักรวโรเพื่อความอยู่กันนะครับแล้วก็ได้มาร่วมทำบุญวันก่อนนะครับ2,000 กว่าบาทนะครับผมหลายท่านนะครับได้ฟังอยู่เด้อคุณรังสีวัดตองกันพัทลุงโดยครับคุณวิเชียรธรรมนาเป็นปีนึงมาครับคุณประหลัดธนากรเนาะนะครับวัดจุฬาภรณ์ปัญญาหา1 บาทโอ้อนุโมทนากับแม่จุฬาภรณ์เด้อปีนี้มาได้มาแล้วเป็นสุดาพรแต่ร่วมทำบุญมา10,000 บาทขออนุโมทนาเด้ออนุโมทนากับแม่ผู้หาเที่ยงเนาะนะครับและอาจารย์อรพินโพธิสารักษ์คนเลี้ยงจรุงนะครับที่มาดูแลเรื่องโรงทานอาหารการกินเนาะไปทำบุญที่อื่นละนะครับก็แบ่งกันไปเรื่องบุญที่นั่นนะครับชื่อว่าบุญเป็นการสร้างสมความสุขเนาะบุญเป็นชื่อความดีของชีวิตบุญคือจิตน้อมไปในกุศลบุญคือความหลั่งไหลในใจตนบุญคือผลกรรมดีที่ทำมาบุญคือแหล่งความหวังพลังจิตบุญคือมิตรเคียงคู่สู่พบหน้าบุญคือแหล่งความสุขอยู่ทุกราบุญคือค่าประทับใจกำไรตนทำบุญแล้วมีแต่กำไรเด้อมีแต่กำไรนะครับในชีวิตนะครับวันนั้นอย่าไปดูหมิ่นดูแคลนดูเลิกเอาแม่เรียนนี่แน่ยมราชการของเตรียมก็ไปออกเรื่องการเรียนเอาเลยนั่งเต็มที่เลยเด้อนั่งแล้วก็นั่งรู้มันประจำที่เด้อขึ้นมาแล้วก็เอาได้เขียนศีรษะเด้อแล้วเสร็จแล้วปันปอนเรียบร้อยแล้วแผ่เมตตาเรียบร้อยแล้วก็เอายันวาชานุเด้อแล้วพอไปเอาก่อนผิดสัญญาเด้อเดี๋ยววาชานุจะพูดถึงว่าท่านนะเพราะฉะนั้นเอาขึ้นแล้วแผ่เมตตาวันทานน้อยหลวงพ่อดูเรียบร้อยก่อนนะก้อยเอานะครับยันครูบาชานุนะเอาขึ้นมาเลยได้แล้วขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยเด้อขึ้นมาเลยนะครับท่านที่ลงไปพักผ่อนวิทยาบทแม่แป๋วเข้ามาแม่สุจีราวันที่3 รุ่นเนาะเข้ามาเด้อเข้าสถานที่นั่งเด้อแม่ทองคอมที่วงคอมปิ้งไปฟังที่บ้านอาจารย์ปิ้งไปฟังที่บ้านเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาสาธุเลยลูกแม่เรียนรู้3 วัน 3 คืนอยู่ที่วัดเลยนะนี่จะได้ไปส่งที่บ้านไม่ได้ดูเด้อคิดค่าพาหนะประมาณ30,000 กว่าบาทแม่เปย์ที่มันขาดเนี่ยมาเป็นเดือนแม่เปย์ประมาณเป็นเดือนนะครับแม่รู้ไม่แจ่มมาเนาะอนุโมทนาสาธุเด้อสังฆายะอยู่ทุกคนทุกท่านที่ได้มาบูชากันเทศนะครับของมีความผาสุกสิริสวัสดิ์เนาะนะครับมีความ
เจริญรุ่งเรืองในชีวิตเรื่องชวดชัชวาลเหมือนเตียงที่เราตากทุกเล่มนะครับเดี๋ยวเราจะได้ถวายทานขอศีลนะครับเดี๋ยวเขาก็มาถึงเนอะนะครับไหว้พระเรียบร้อยแล้วแต่ขาเอาศีลเนี่ยรอหลวงพ่อดูมาฮะเอาศีลหลวงพ่อดูนี่นะครับหลวงพ่อดูก็ไปทุกวันเลยนะครับไปทุกวันออกเฟซทุกวันเคยได้พักได้ผ่อนไปโปรดแผ่เมตตานะโปรดเมตตาผู้บ้านผู้จองเจียงแสนเจียงไฮเยาเฟซนะตอนนี้ตรงนครเขลางไม่ห้องสอนไปมาพดนะครับถ้าไปสีถ้อยในบริเวณเสียงต่างหรือว่าสีถ้อยบ้านเกิดหรอกหลวงพ่อของคนรู้เป็นคนลงฝากนะครับเราเป็นคนลงฝากเป็นสีถ้อยเอาลงฝากก็เลิกนะครับบ้านใกล้คนอาจจะสีน้อยคนอาจจะสีอยู่ไกลกว่าหลวงพ่อของคนรู้นะครับเรียบร้อยแล้วนิมนต์ครับหลวงพ่อครับนิมนต์ครับนิมนต์หลวงพ่อขึ้นธรรมะจะได้ถวายทานขอศีลด้วยอันไหนนะอันนี้นี่ไงน้ำมาเลยจุดเทียนรวมเลยอาจารย์วิศนุนำเลยนะครับจุดเลยจุดเลยแตะละแตะอ่างครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยครับสาธุโอ้สบายเลยวันนี้ผมจะจับ อันนี้หลวงพ่อโมดูแบบนี้กำลังใจเลิกไว้จะเป็นการละครมาสุดท้ายกูเตือนนี้เหลือ4-5 คนแล้วละครเนี่ยงวดนี้เหลือ50 ถ่ายแล้วเด้อมีนักดูเตมีหาดูนะครับพี่น้องสถานเจริญนะครับเอาอยู่สุดซอยไปเนาะอาจารย์ประเสริฐก็อยู่ถึงสุดซอยเนาะถึงซอยเด้อกับระดับต่ำนะครับ48 พระคาถาบัดนี้เมตตาธรรมในหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจเจ้าคณะตำบลหายาทิพย์1นะครับเจ้าวัดธาตุคำได้ขึ้นนำธรรมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวกระผมก็ได้7 สีนะครับจะได้อาราธนาพันนครเป็นการลำดับสุดท้ายคุณ5 แก้วจะลดลงมาเด้อเตรียมเรียบร้อยเด้อไม่เอ่ยถึงแม่อาจารย์นะครับเอาเด้อเงียบเด้อเฮานะครับเงียบกันเด้อนาระกันตังเลยอันว่าอนครกันองค์อันเจ้าเมืองอาราธนามีสนใจราชาเป็นเก้าของอาราธนาเจ้าไปเสวยเมืองดังกล่าวเป็นเท้าเล่า2 ทีเดียววิธีต่อรอดที่ยอดนครหลวงใหญ่กว้างเจ้าก็เสด็จเมื่อเสพสางสัเวยเมืองเตจะบุญเรืองทั่วลาอินเจ้าฟ้าก็ตอดโปร่งปานแก้ว7 อันลายหลากวันวิภาคแสงปูนแก้ววิทูลวชิระเป็นพราย
เพลิดแก้วปวาลาลำเลิศใสแสงเป็นแก้วแดงโกดแงมพิโรธรังสีแก้วฝุ่งนี้มีแก้มแมกตกมาจากฟ้าเต็มตอนเจ้าก็ตานวันละ600,000คำบ่มีค่าตามขนาดเมื่อเกิดเป็นเวสสันตราราชามีกาแท้ได้48บอกราผู้ค้าขออาราธนาธรรมขอลูกศิษย์พระองค์คำผู้มาแห่บัณฑิตนาพระครูอดุลศิลกิจได้เพ่งปิดธรรมเทศนาธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมาขอน้อมไว้สาพุทธบิมปาสาลูกเจ้าเก่าใหม่ยังวัดเจดีย์ที่นี่และก็ขอแสดงความนับถือยังท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดเจดีย์และเจริญพรยังพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนญาติโยมทุกท่านวันนี้รู้สึกดีใจที่ได้มาเทศนาธรรมกันนครที่วัดเจดีย์ตั้งแต่เดือนนี้เป็นมาดีเต้กันนครมาดีวันนี้เป็นการทวนเจ็ดที่ทวนเจ็ดยังวัดเจดีย์เหมือนกันที่ทวนเลือกก็วัดโปกเปียทวนสองกับวัดศรีดอนใจทวนสามวัดนันทลางที่สี่วัดปันเสาที่ห้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวงที่หกวัดพระศรีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประเทศที่ไหนก็คนมาหลายเต้าวัดเจดีย์เอายิ่งเตะเดินเข้าแต่5-6 คน7 คนเดี๋ยวกันดูเจ้าเจ้าศรัทธาการเนี้ยวิจารเนี้ยวันนี้เด็กวิหารวันใจผู้เจ้าก็มีกำลังใจในการเต้นนอกจากนั้นก็เป็นการสุดท้ายแล้วหรอสุดท้ายพวกน้องกับลูกหลานบัวหอมวันนี้นี่กันเดียวศรัทธาญาติโยมหลังจากเพิ่งเทศแล้วเพิ่งอกเพิ่งใจได้มาเรื่องกันก็แถมเนาะละศรัทธาญาติโยมเพื่อเสียเวลาค่ำแรงมาบางคนก็จะพลิกบ้านพลิกจองอยู่เพราะฉะนั้นก็ตั้งอกตั้งใจฟังการเก้าสักเล็กน้อยแล้วก็จะได้เทศนาเรื่องมหาจักรเป็นสันดรจารุกันนครสืบไปฟังลาจุงฟังลาสดาดาลาตั้งยิงและใจลวงลา
ใหญ่น้อยมานิดนั่งเป็นถอยอยู่ฟองทองมาฟังแล้วจงจับจำเมื่อแมนเก็บเอาแก่นเอาสาจะไปเมื่อดิดาดาโกตัวเท่ามานั่งเฝ้าเกาดอกบัวมาดาเฝ้าเมื่อนานเป็นขวบก็บ่ได้พบจวบกินไก่สอนฝ่ายพะมอนนิ่มเมืองอยู่ไม่เดินไก่ตาก็ประกันน้ำมันสอดสอดล้อมเอายอดบัวไข่โอ้ปะไม้ด่างนาเนลก็มาได้หนุ่มเท่าและหญิงใจพร้อมก็มาฟังได้ฟังเราฟังก็รู้เก้าเถิดไปบ่เดโดสาสืบสนบ่ได้สืบคนเอาแก่นเอาสารก็มาบวชนิทานโกตัวเท่านั่งเฝ้าเก้าดอกบัวได้เหตุนั้นตามยิ่งใจประกันจำชื่อไว้เอาเป็นไม้ไต่ส่องมักกาจังเพื่อได้เป็นอนตาจุยอดยังเวียงแก้วยอดอมตะมหาเดราปานดึงและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสุตตมหาสัตโตเป็นตาราสันเทนะสัลลวันโตยิมังกัตถามังอามังอาสัตโตปิบุนันนามังอาสัจจาวัตโตภาสุอังกวลาเนินพุทธังกุลสุตวาได้ยินกำปิทุนเข้าหาพรึกพร้อมพรามถอยสามยอเพชรตัมมาฝากไว้ดีบนให้สาเดนาดูนาเมื่ดังเก่าเป็นตาเราสองตีกำใดดีจะเป็นนำเจ้าจิตจะบาเกินข่าวเพราะจะแนวเขาลงให้เขาโปรงพรนโตกำไรโสดไปลังเยี่ยวฝูงจังร้องไว้เจ้าจิงไก่กำมาสิตรสันถึงกำโดยปรับเป็นตาตนปอคนถอยต่อเจียนจาก็กล่าวเป็นกันดาว่าทำเป็นอารันจันสังฆาแด่พระพิตานังเกล้าขออังจูพลาจากเจ้า
งได้รำเพิงตรองไตรยังกำใดยุ่งยาใจสุภาพควรครองทำเป็นนาคาใดตั้งอยู่ในราชธรรมสิ่งข้าขอขึ้นฟ้ายิ่งแต่เดือดพอยมาโดดหาความเกือกเพราะปากกาไหลจังแก้วเผือกเป็นตานามันก็ใจการเจ้ามูจะลางดีป่าจางเกี่ยวหาของเราเกิดเตรียมเงารวมคอยแต่เมื่อการยังน้อยเกิดกับสมปานคาเกิดตามเขาเยี่ยหรือปล่อยเกียรติจะสมเสียดเยี่ยฉันใดเด็กกลับมาจากเจ้าดีคงในและดีคงนอกพร้อมทุกขอปันนามีโกรธาคิวโกรน้องอาโกรธลวงลายเล่นหาคุณอาไม้สังสูพร้อมทุกโมเส้นสาเพื่อไว้พระพิตาตนปอพร้อมกันส่อเสียกวนตะวันจ้าพลันนำทำนำเราก็บอกพ้องเอาลูกเต้าหน่อบัวพิษบ่รำเปิงติดต่อยังบุญและโดดป้อก็บอกโพทองดูปังพาเจสิตามใจอยู่ไพรว่าขับขาดว่าสันโลโตดข้าเต้าเส้นโผผงเฝ้าข้าขึ้นแล้วเราก็บ่ยืนมีขัดขาเด็กร้อนรายเด็กเปรร้อนโลกเมียตนป้าปายตื่นเต้นไปป้ามาจากรัฐาเมืองเมืองใต้ตาเข็มเขียวดีมาเป็นจีจงป่าลูกไม้ลาเศร้าแก่ฉันบัดนี้พระนำทันด้วยนั่งกล่าวกระเอาหลีปนไตเต้าจดจัวจับมาหลีปนข้าเมืองเรายังลูกรักเผ่าวันเพศนามาลองดูจิตใจคอยทำเลแป้งคอยกล่าวจากใจส่วนคำเองในใจลูกเต้าบ่พลิกพาก็เป็นเจ้าจุงก้อยโอนนาเอาลิปนโยธาเมื่อสู่สเด็จเมื่ออยู่สวดสเด็จข้าขอเป็นละสีต่อเต้าเท่าขออัญเชิญป่อพญาเป็นเจ้าจุงก้อยคืนเมื่อเสาเมืองก่อนเติมนาป่อตาโตในกาลาเมื่อน้ำตาสั่นใจนั้นเล่นได้ยินกำลูกแก้วร้อนพระเผานักโกเต้าถัดลงโยนจุดดาวจากเต้าโอรักษาขับมาเสียย้ำโตดอันใดโคดักกระดองพิษในบัวพิษโดนโลกจิงตันต้อยถูกกันดาวัตถุกันตานาจาเยปุตตาโพนังอันจัง
ดังนี้เป็นเก่าดูราลูกรักเจ้าแก่พ่อเฮยพ่อนี้กลางจากปัญญาเหตุว่าได้ฟังกำจาสนสอเป็นกำมอแห่งเจ้าเมืองได้ขับพระบุญเรื่องเจียนจาบัพพระเมืองมาพระพุทธาบอกมีโตนปอนิโชดกระทำผิดเป็นทุจริตอันใหญ่สิ่งนี้ใจจักเดเสียสะเลโตลูกเป็นที่ดูถูกแก่คนตั้งหลายปอนิโลตาเสียเราเงียบแก่เท่าก็เงียบเสียสติและนาลูกเคยดูราเจ้าลูกรักแก่ปออันว่าลูกน้อยหล่อยิ่งใจเกิดเป็นสายสืบเชื้อเป็นตีเอือแก่วงแหวนหลักย่อมบันดาลยังตุงโตนอันลายโสดกังวลอันเกิดถึงตนพ่อแม่พี่น้องแก่ลวงตาต้องเอาอาปาปูครูบาโบมิตรสหายแม่นว่าควรตายก็ตายตามใดละพ่อแม่ไว้เป็นบุญเจิญเจ้าโดนบุญลูกรำปอสิสันก่อไปกินเมืองยศไรเรืองดองเก่าเพนเต้าเล่าสองเตเดตึกโพธิสันโตเมื่อตั้งโพธิสันเจ้าโตโนองอาจแม่นว่าใครเศร้าเอ๋ยราชจะสมบัติเจ้าก่อนจันกำจะเป็นกระดาษคำเก่าแสงมาจับเล่าแก่พระพิตาราชาสวดว่าพระญาสัมใจขับปิญาลาสัมอาราธนายังพุทธาลูกน้อยกล่าวกำอ่อนอ้อยกำกวนอาทักษะทับนั้นอามาตำมวล60,000นาจ้อยจืนจงเจยเกิดรวมวันเดียวเลยพระบาทรู้ว่าเจ้าโตนรับราชนิมนต์อันเป็นมงคลพิเศษทันลงเกล้าเกศลาจาส่วนพระบุญนาตนสักสวาจริงกล่าวสิหานันกันทาวดูราเสนาลาจุนจอยสู่จุงยังอยู่อันน้อยดื้ออึ่งก่อนเตอธาราปันนาสาลังปะเดเสตวาพระนาเวนตนใจมอกอกไม้นาโลสาลาก็แก่เครื่องราศีมาเรียงแหลกไว้ยังพาเผือกไม้ของกานุ่งพาพื้นขาวงามสระมาหวยสังวาสมีเปียนนาเจ้าสะเด็จเกียนออกภายนอกศาลาก็กล่าวคาถาว่ายิตังปันนะศาลังอันว่าปันนะศาลานี้วิเศษประเทศต้องวงโคตเป็นที่กูมาอดอยู่สร้างมันกิเลสภาวนาเก้าเดือนเผาลานังสังลังและอยู่สร้างพระปรเมญาณได้ฮือตามเจ้าจันเลสังดีสระนาตั้งนางนากัญญาดวงดีตั้งนางมาเทสลีงอนนาแก่เจ้าฟ้าชื่อคุณอินดินฟ้าดามไว้วันสตามลำไปมาพระราชาถอยเลี้ยวเท้าตุนเกี่ยวนาดินปรับตักสินสามรอบไว้นกนอกอำลาด้วยปัญจังกา
ติดต่อมานาลออาสาโลกจางตับพงผู้ฉลาดก็มาปรุงเก้าราชราชามูเสนาและพรามจบเป็ดก็มาสลงเกตราชาน้ำออกมาลายลาให้เงินมากนานาให้คำทลาพร้อมกูให้เกี่ยวโบสาระสาเลประดับดีพิเศษเป็นเต้าเอกลาจาดังกินตาแหลงลาเสวยฝากฟ้าแดนสวรรค์นั่นแหละเอวังปฏิตวาวันทิตวาที่นี่นางมาทีเมืองเจยจงโจกเกิดไงร้อนโศกสะเบยที่นี่นางมาทีจะสะเลยกำเก่าบอกวันเราบรพันกำลังคือลูกโดนฟังแต่เก้าแม่จิงอุ้มเจ้านังตักจาว่าดังนี้เอกพันตังปุตตัญจาปิญปุตตาโดราเจ้าลูกรักแม่เมื่อพรามเท่าแก่มันนำลูกไปสุดที่สสลัมแม่จะไปจองพลำก็ยินไกเมื่อสองลูกแม่ไปแม่ก็ยินทุกยากยินลูกไม่มาเพลานอนเถิดดินนาสายบ่มีสาดไปไม้ลานร้องเยือหนังเสือลือห่มหอยหนาวจัดจอยทำนำใจลูกใส่ใจเอ่ยเจ้าแม่เมื่อพลางเท่าแก่มันนำลูกไปสองน้องไว้พลากงองเอาสองปีน้องพลากใจกราแม่ก็อาเท่าวานังทาเกิดเถิงลูกกำผ้าทุกคืนวันแม่หาหัวมันและลูกไม่มาบ่ได้เป็นร่างเหตุว่าเสือสิ่งสางมันมานำทาจะดากำกับว่าคือแม่มารณาแม่เข้าสู่ศาลาก็เป็นอันเย็นเยือกแม่ก็มาร้องเรียกหาสองคือเล่นไปกำไตตันเนื้อทุกดีเย็นสังนักซี่บ่อันไหนโอ้แม่ลูกเป็นไฟพระพาวก็ลูกข่าวก็ลูกแม่อยู่โอนใดแม่ก็เยี่ยวว่าตายเสือขาแม่ก็เดียวบาลาจะสีกาว่าเอาลูกไปกินนะเยี่ยวว่าต้องหันสับดินลงสูดแม่เยี่ยวว่าจางลายโพดพกแตงฟุงมากูแมงงูงอกำเกี่ยวกอดโดนตายแต่กองทรายและป่าไม้แม่ไปสดใสพันหาตุ้มปูผาแม่ก็คืนพอก็บ่หันเกี่ยวนอนตั้งใดแม่ก็ซ่อมคืนไปแทบเราคงไม่แม่ก็ไตเข้าไปดูก็บ่หันสองบุญจูพี่น้องในแอ่งมองและโอนใดแม่ก็เดียวว่าสองคือเอาไปสู่ตาเมื่อกาบว่าตกวังแม่เดียวหายังบ่ยังแม่จิตต้องสัจจะว่าโดยพละบุญอันแม่สร้าง
ขอมือได้ลูกพระเจ้าจ้างขึ้นมาแม่ซ้ำไปซอกหาแทนเราควายที่เก่าหลายทีขึ้นมาสู่กุฏิร้องไห้ยกเบอร์ไว้เต้าพ่อพญาแม่นี่นาน้ำตาหักนาตุ้งเต่าฟ้านาไหลกลางคืนนอนไหลกังกว่าให้อาลูกกับพระแม่อยากนอนล้างคาเป็นตำแม่โวต่อหน้าเปิดผ้าแม่กินนมบัดล้างคาเป็นดังแม่อยู่อาสโลต่อลาเล่นหอยด้วยกันล้างคามาเป็นต่างร้องเรียกน้องอยู่เจ้าว่าพี่จารีแม่เกี่ยวเรามากาแม่เรามาเลี้ยวกันพี่เด็กบ่นาบ่ได้เติมว่าแม่ร้องไห้หอดหิวตายสองสายใจเอ่ยพระแม่ของไร้แก่จุงง่ายโซดาภาระบุญอันเกิดมาแต่พ่อแม่ได้สร้างแผ่แก่สองล้าอย่าได้มีโรคาโศกเศร้าอายุยืนเทียมเต้าตีขาอย่าฟังชะลาแก่เท่ายืนเทียมเต้าเตือนเมืองแต่เติมพุทธสันติพิโคเมื่อนั่งนางพุทธสันติโดนแม่เชื่อเต้าแต่มหากษัตริย์เลือกเล่นจักเครื่องแง่ตังเสื้อผ้าผืนแพรถันลงเครื่องประดับองค์ควรค่าอันล้านเป็นลาจะอลังการของบัวลานจะดีใส่ขับอูคำจีบเจียงดีใจไปไวแก้มาทีสังเอสักไปสั่งผู้ใจเจ้านางว่าตั้งดีตั้งแรกแต่ดีไปนาจูงเงินนางเกี่ยวจอดฟ้ามาทีสลีสไปนุ่งผ้าใหม่ให้มีใจเครื่องปัดหิมประดับอันใดมีทุกสิ่งจูงเจ้าจอมมิ่งประดับตนแต่เจอตั้งมั่นทำกถาพระยังดังเก่าถ้าจะซ้ำเราทรงตีจะกล่าวอองนางมาเทประดับโดยปัญจกันลายญาณีหางแห่งน้ำเต้าแป้งดินใจนาหอมไข่ข้าเป็ดใสสว่างปูนเตติดจางแผ่นสันลวงรังสีพวงเนิดฟ้าสมควรพาพื้นใดกับป่าสีกันจะโกใสยังโคมันโกกุตุงปัลลาภากับประสิทธิ์ใสพิเศษมาแต่เมืองต้องเตกาสีไฟสำลีเพียปันจ้างเชื่อจังตำตอลายละออดคือตำใบกรวยยอดตองในเป็นท่าสะไปขาดเขี้ยวจินเจิงแซวประดับคำแจ้งจำลำทวนเทอันมีในปันเดกเต้าที่ห้องหน้าก่อนใจโกใสยังเพิ่งนึกชื่อโกใสต้อนตำโดยไม่ตำได้เกิดแต่เขตค่ายมิถิลาห่อหักติดสนาตอก้อนย่อมหยดมอนไหมไหลวัวไข่กันกาเลื่อมยากไปคำเบิดติดตำแต่ฟ้ามีชื่อว่าโกใสผืนเดิม
จื้อโหมะโกจำพวกลึงจื้อคงมาปัดแปลงยิงเจ้าได้คิงของต่อลายซิวซอต่างๆเขียวขาวบางแดงดำบนเลื่อมต่ำถอยตาแต้มย้อยปอปันไล่ลับสั่นแต่ฟ้าหวนเก่งพาแห่งสาวสวรรค์โป่งคือนางเมืองทารงจืดแย้วคงปูดเต้าใครเบซ้ำว่าพาจูสลีแถมเล่างามกว่าเก่าเลือดตาผืนหนึ่งจืออุดุงปาลาพาจับพวกหนึ่งจืออุดุงปอนไตเราเรียกเป็นพาจะเรียกหลายสันเหลือบเรื่องพรันไตรเดืองามล้ำเลิศสุดคำเองบ่มีดีจากจีเตรียมแต่เป็นพาจะแลกปุ่นดูดอกฟองฟูอยู่ในแผ่นผ้าใต้ลุ่มฟ้าบ่มีปอสองแสนคำปอเป็นกานับว่าใดตามเมืองผ้าจำเฉืองปักเตาว่าลุกแต่ตาสะเปาไก่แลบยะใหญ่เข่าพองเบาบาว่องวางวิเนื้อละยิดละเอียดแต่ขับเวทเจียเจจันนาลายสับปะสับในแผ่นเนื้อนกแล่นลิงลายลูกป่าสาดยายเกือบต้องตัวอยู่ห้องยืนยองลูกคนน้องจักมาคนแห่นาแถวเถิงลูกภูเขาเลิงขอบกวางลูกปากวางเหียมาบานนะโลกที่มาสถานนาบูจันนาฟ้าในแผ่นผ้ากุนเลงลูกน้ำสมุนเป็นเพียงฝั่งแม่น้ำน้อยหลังไหลรองโลกป่าคองปาขาลูกคุณพระฟองเฟือนแสงไล่เลือนหลากเลวของดอกเกี้ยวแซมซอนปูเพิ่มจอนเป็นโมบีเบอร์กู้หลวงบางติดเจอปางปัดหายเครือเกี่ยวกายแก่ไปลูกตัวใหญ่เหยียบแย่ของมุกแรกริมเรียงเรื่องแม่เมียงมาแม่ไม่คำแขกแสงประดับผ้าสีจะปักฟูงดีใสนับว่าใดแสงคำเป็นกามีลายตาต่างๆนาตาหนึ่งเมตังโลกตกจากกาบาดย่างหย่อนเยียวอ่างตาหนึ่งเมตังโลกผูกวางทำลายและหนักน้ำตาหนึ่งเมตังโลกใกล้เถื่อนทำและคงซาตาหนึ่งเมตังโลกปูปากังกุงจักเคหยาดยุงเอวเล็กไปมาตาหนึ่งเมตังโลกสักนานาทวนทีดอกปานฟรีบัวบานตาหนึ่งเมตังโลกก็จะสานตัวองค์อาจหนักน้ำปราบบินไปตาหนึ่งเมตังโลกตรงใจและจอน้อยตาหนึ่งเมตังโลกปากรวยอ้อยถึงจงบางตาหนึ่งเมตังโลกจะเข้าวางขอบกวางตาลุ่มเมตังโลกตาตั้งสักบุตรสักกองตาหนึ่งเมตังโลกติพญาทองขี่มาตาหนึ่งเมตังโลกเมฆฟ้าเลือนไหลโบนตาหนึ่งเม
เมตังรูปานุตัวใหญ่น้อมอ้อมไว้เข่าเสียเนโรตามดึงเมตังโรอมรโกติเจตานึงเมตังโนสุติโยอาติตัลลาเป็นโอภาสองโลกาตานึงเมตังรูปเปจญาติมังภาษาตานึงเมตังโนสิเนโลลาเขาสิเนโลตาดึงเมตังโรมักกันโตกันตายเต็งมองไม่เล่นละเล่นลอยทีตาดึงเมตังโรราจันเสตัวองค์อาตาดึงเมตังโรเต้าจักรวันเตราภาพโลกาตาดึงเมตังโรกินตาเจ้าฟ้าตาดึงเมตังจักมาโมโมวาวายตาดึงเมตังโรโคมรวมลายสะสู่เข้ากาดอยู่ใครของตามเดิมเมตังโรนาทีน้องไหลว่างหวานตามเดิมเมตังโรอากาศและหมู่เลิกเดือนดาวตามเดิมเมตังโรเพตราเจ้าพ่อกาตามเดิมเมตังโรพรมสามนาใส่สวยสังวาตาดึงเมตังโรปัญญามานาโตใจบาเป็นตาภาพปรินิเมตตาวัดสวัสดีสุขสุนาญะเปสิยานั้นพุทธสัมเดชตนแม่ใจไปพายแก่มัดทีตรงสมดีไรกูเอาผ้าเปลือกไม่นุ่งอยู่ก่อนดูงามเราเผื่อว่าถูกเครื่องคราวครางขาดเดือนุ่งผ้าเสื้อผืนแปลงรักสามีแสงเลี้ยวเป็นงามแล้วเล่นงามเล่าก็เวลาเมื่อนั้นสองกัดสังทลาตังปิวดาแล้วจุกระการออกจากสันทานที่นานละพระแห่งงามจูเจือนเมื่อสู่เดือนภาษาเถียแกรงราบรองรับอันประดับด้วยกองตำการเตือนเต็มไปด้วยเป่าเปื้อนและลีปนเต้าปัลลัมมาสั่นใจเบิกบานสีสองพุทธาพุทเถียลูกเต่าสู่ควันเจ้าสองต้นกับตำมงคลกันใหญ่ตำเป่าไพรมนเทตั้งการนี้ความกว้างตั้งตาตั้งตั้งดวงกระบวนพวงแต่งตั้งอยู่เล่นลักปอเดือนป่าโดยเฟื่อนนาดงกองครุ่มเข่งเปียกพินเพลงปากก้องนำตัวต้องอกทาลบเป็นมังโอสรบอันใหญ่แห่งลิปนไพรมนที12อัคโคเพนีกึ่งเก้าปองว่ายังมีเขาก็บอกใครเมืองเตือและนามหากสันทลาสันใจญาลาเมติปาวาอาญาเป่าโยธาทุกโมทุกผู้กูยิงใจซับพระญาลายสัพรังโค
ขุนแสนตั้งเดือสักนางตังหมื่นรามหมื่นน้อยปนพวกร้อยหมู่เด็ดใจเจ้าดังขายมาหากองหางราชในวังเศรษฐีตังสักรวยกุลาสวยปอกกาทวนนาหลังลับไหลตั้งดวงไตและเกี่ยวการแขกหอม่านยองเบงต้องมีลัดลาวแหลมลือถิ่นแจ๊กอาเคอบูเซอก็คุยย้ำกันเลยเยี่ยวปองขมุกซับน้องแหมลายขาแจ๊กขำเมนลายกัดกำเจ็บจิ๋มฝรั่งยนยวนมีลายมวนแสนสัมมาละแวกยาวไตต่ำพร่ำตัดแนวสีตั้งโยกีน้ำเรืองลวกเขือกเครื่องหงสาของแขกนาแน่นลือไปจะจำจะจืดโจมกันฝูงคนนำตื่นตองห้องนุ่งผ้ากองแสงการผ้าปั่นม่านกบเหล่าผ้าสะเป๋าจันเตกระหอยเดชกาสาสลอบเงินนาซัดให้ล้างวันใดทุกอันทุกสิ่งมาโอสลบยิงเย็นสงวนก็พูนดีมูจะแก้ป่าไม้ฝ่ายดงดอยได้เดือนหนึ่งจิงร้อยก้ากับด้วยหมู่ลิโกนลาพงของ12อัคโคเปเดนองดึงเราปักนี้เต้านางทาเข้าสู่เมืองเมื่อนั้นแต่นาจุมโยธาลาลามีตุกจากตุงภาษาลิโกนนากำกังสีพิลังพงท้อง12อัคโคเปเดน้องตื่นเร้าแห่งแห่เจ้าชมชังเลวมงกฎเดียวนันโสด60โยชน์กันนานับเป็นว่าได้400,000ธาราไป80,000เตียงระรื่นดีงามไฟฟ้าตามตลอดปักเสาสอดมักกาผูกพระพราติยังเร้ากันบังทุนเท่าใบอำเภอลายสะพังแม่กาลังหลวงลายหากหัวขายตุ้งตีหนาแน่นที่ดงดอนนะแปงตู้นอนกูเก่าไม่มีบ่อไรของใครเจ็บกินลายวันมาเบตุกจันตุกภาษาม่านกุลาไทยแขกหอเงี้ยวสีปอปันนาพิกขาของไข่มีตังของกินไพร่และผู้ดีจิ้นป่านี้มวลมาเขาเล่าหากเลือกสันนะมีตังหัวมันและหัวเผือกเขาดมเกือกน้ำตาลเขาวีตูจานน้ำอ้อยเขาแค่หอยงานดำเขาเดียงงานดำและเขาโนเปียงเขาโนมลูกลานเดียงโปร่งบนนะเข้าหลงโคนน้ำเป้ามีตังกล้วยแควและกล้วยจันมีตังเขามันก็ป่ามวงเข้าหลงดวงใส่งาดำเข้าควบต่ำและเข้าหลงคอบพองขายเข้าตอกเด็กน้ำตาลเจ็ดขายเข้าหลงเปียกวานดึงใหม่น้ำตาลใส่มันหมูมีตังเข้าหลงถ้วยฟูข้าวพองเข้าโหนมลอดจ้องตัวใส่เข้าโหนมตะไลและเข้าโหนมถั่วใส่ไส้ถั่วเป็นดำเข้าโหนมนางคำยืนใหม่น้ำอ้อยใส่สีแดงเข้าโหนมหม้อแกงเนื้อนุ่มสังขยาปะเป้าดุมและฝอยทองท้องยิบยองเนื้อทาตามใจอยากซื้อกินจันอับจินลายสิ่งเจ็บหาปิ้งเตียวขายส้มฝาดลายเนื้อแหล่ยิบย่ำแว่เอาชำปางเมื่อพระนำทันเสด็จจากป่าไม่พลาดดงดอยมีตังลงเข้าซอยและลงดีตังแกงกะดีแกงบวนดักแป
แกงไก่กวนเนื้อหานมีตำแกงฮังเลมันฮังเลเจียงแสนมีตำแกงแค่แลนและแค่เต่าของกินบักเก่าโบราณแกงแค่ปีตานใส่จิ้มไก่หน่อไม้ไล่ต้มกับน้ำปูแกงจิ้มหมูใส่หน่อไม้ปากกดใหม่สูสีของกินดีคนบ้านเก่าคนเท่าซอกจับใจออกกวนในและหลาบลูเขียวเอาสู่สอบซื้อกินมีตำนำพิงและจิตกุ้มฟูงเบาลุมเต็มขาซื้อกินของนานาหลายสิ่งเปื้อนกันทิ้งโดยกินมีตำข้าวต้มจินใส่ปักกล้วยเตะผักกระเฉดทอดน้ำมันหมูพร้อมก็ขายสาคูและหัวงุ่นโตมาเงี้ยวมาขายข้าวกันจินส่งกับนางนาโปขายตั้งกระมองกับถั่วเน่าพวกเงี้ยวเก่ามาซื้อกินกันเองมันขายผักเต็งเข็งและทิ้งยางใส่ลูกยางหาเดียวขายมันขาลายเขาซอบซื้อได้ออกไปแกงเจ็ดขายผักกาดแดงและกะลำหัวก็ตำลายมัดโหเต็มขายสลัดใส่ปักเกลือส้มมามีตำน้ำซุปต้มตาชูกับเนื้อหมูไก่ย่างพวกนายงานสอบซื้อกินของเยี่ยมจีนเลิศลำมากสิ่งซ่องเดือลายมีตำของขายตุกเยี่ยมสำรับเครื่องข้าวหวานมีหลายจานม้วนมากกุ๊กปล่อยหากเคยทำมีตั้งตอนโปรแกรมเบียร์ทัวเดียวเล่นตัวมักกาพ่อแม่ก้าวางมาทุกทีน้ำเมี่ยงมีหุงกินใส่ถ้วยกินอย่างน้อยแค่หมูพลอยกับขิงแกงหอมบัวแดงกินกับจิ้มหุ่มปลาแขวงโด่งโคงคอหมากสมอและไก่ต้มปลาพางส้มกับมะม่วงกาซอเป็นของแก่คอหมูกินเหล้าเถื่อนซื้อเลี้ยงเพื่อนกันกินนะมีตำถั่วดินและปลาหลอดจิ้มกุ้งทอดและหนังปองนกน้อยจุกฟองไข่จืดแล้วใหม่วางคายของไข่ลายกินหม้อหมากซุปใส่เปลือกกอแดงดีบุรีปัญญาม้วนกินบ่อทวนมาเกลือลายห้างสาวยายเมียงไม้ตุ้งพาเจ้าไม้สีแดงนุ่งสินแสงตาปองห้องเอาผ้าแดงร้องเขียนอกสิ้นมุกยกดอกแก้วติ่มยกเสียวงามสวยเราผมจับมวยหัวจ้องแต่งเนื้อร้องใจใจเปล่าสาวลายเรากลืนยอมเล่นลื่นไปมาใจหูตาดำสอดปุยปากรอดหากันคุ้มในตาก็ปะกันไปเหี่ยวเมียงนายจูจุงสาวนับเล่นเจ้าบ้านนอกสาวเอิ้นหยอกก็ทำอายจับผ้าสีปากกายมาเป็นปากบุรีดองกาบมาใส่ซองโอเตียวตีนน้ำหูกับห่อเขาตั้งแต่เมื่อเจ้าเถินตอนบ่มีที่นอนที่นั่งผู้คนกันเก่ากวนตำไทยยวนเยียวงานแขกมอล้านนาไทยมอนเบ่งไปเป็นหมู่เจ็ดหินกู้ภาษาแขกจากฟ้าและแขกเทศมาลายูเป็ดเดียวกันกับอินเดีย
ตังสักเกียลาขมุญาโมเสยามกาเลอกาเหลี่ยมมีพร้อมเสียงทุกภาษาเคยเมืองมาบันตลารวมอำนาจเป็นสันดอนยกหน้ากองมาวันมาแห่พระเจ้าฟ้าพระมาเมือง12อัคโขเพณีเดือนดึงเกลาปนอุ่นเจ้านางเมืองเสนาเรื่องไพรฟ้าตำจันนาและเขียนประธานแต่เหรียญนะเพื่อจ่ายซื้อกินง่ายเงินครั้งผมราชเจ้าวังจ่ายให้บอกเอ็นไว้หมู่จุมปนนะเว้นแต่คนไปพอนักเลงล้อการพระนำคนดุดำใจกล้ากินเหล้าตาดีกันของล้างวันบ่โหดแต่ยกโทษโดซาตั้งคือกังกาเล็กต่อตำรวจบอกไปดีบอกปุกตีเข็นคาป่าเมื่อพระเจ้าฟ้าโปรดผ่านเดชเสด็จจากกิรีเดียวไตขณะจักรน้อยใหญ่จื่นปันสาตุงปาลาขาไฟพวกงอพวกเงี้ยวไห่มองเสิร์เงี้ยวฟอนเปิงรองโหเจนตีเล่าโกกองดอกดังตลอกตลอกตอกตอกตอกสวายันเจ้าป่าเรือดีใสเอาบอกไม่มาตังดังตึงตังตึงตังตึงตังบอกเป็นเพลงเสียงกรองเพลงดังพระเพิงพระเพิงพระเพิงบ่บุญดีเบิ่งยินดีกองแขกตีเชื่อทิ้งทางทิ้งทางทิ้งทางรำทิศอย่างมักลาอยู่หักปุ่นโดดุกจากลาวโคราชเป่าลำแคนต้องมือแปนหัวร้องขับเทียมทองไปมามันจากว่าทองสู้เจ็ดวิ่งบูเดียวต่างห่อแต่งกลางแต่งลิ้นตักปอดปิดควรในมีตั้งละครไทยและละครมาเล่นจุกย่านข่าวนอนเจ้านะก่อนอ่านก่อนจู้หางสาวสู่หุ่งฟังพ้องก่อนเล่าสู่วัดตั้งเต่าน้อยพ้องก็มาจ้อยกะลงลายพ้องก็เล่าดียายและเล่าเจียเรื่องที่เปียปวดจูหมอพ้องก็ซอเขาปียัดยู่ตีไปเกินนักพ้องตบมืออื่นโหร้องพ้องดีติ่งตองเสียงดังเป่าไว้สั่งแก่เดียวพ้องนุ่งเดียวและพาไม้ตาคนนาหลายลาแห่พระเจ้าฟ้าพลามาเมืองก็มีและเจดุเคโปภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายในการละน้ำดาวก็ดีของล้อมเปล่าในเขตดาวแดงเลือนว่าอาจแย่มีเตือนไพร่ไว้ว่าอย่าได้ฆ่าสัตว์อย่าผูกมัดตีต่อยแม่นควรฆ่าคือปล่อยคุณนาปันธโมโขอันดึงเล่าสัตว์และคนฝูงมีอาจญาโตดร้อนไล่โสดกังวลในเมืองคนหลายสิ่งต้านผูกมัดยิ่งโดยสะดวกเล็กกังกาเต็กใส่ข้อใส่ขาเจปลอกสุกตีใส่กุ้งตีนบอกคือดีและปัดสองแปรตีด้วยแส้และผูกด้วยคอเต้าก่อนยกยอจากโดดชีวิตโหดเป็นตามดวงสุดไปแม่นว่าสัตว์ที่ชามอันดำโตดฝูงไล่โหดคนขังเป็นต้นปักตกอยู่ตำตัววอกจุงแก้ออกเมื่อเขาใดเถิงสุกอย่าใดกระตำตุกมือสั่นสั่นสิ่งผูกเหี้ยวยิ่งมัดขังหัวไว้กังใส่คอหูป่าจุกปล่อยออกไว้พระอาไทยคือได้ปล่อยทุกตัวสัตว์ป่าเวสสันดรมหากษัตริย์ยศสลามาเป็นเต้าผาอาณาย้อนปุญญานุภาฟ้าสลาตื่นดินสัตว์ลายยินหายโศกเจ้าจอมโลกคุณนา
ฝูงคนอย่าได้ลาสาพระมาจุลรับเอาโอวาทอาจญาเราแด่เติบในเบือพญาเวสสันตาลักมาหลอดแล้วภาษาเกี่ยวบุรีในวายถีใกล้ลุงเต้าขึ้นคงขาดยิงมาพิจารณาทวนถูกประวัติพวกเจ้าหวดปองญาชกตังลายลูกข่าวผู้ใดมาเป็นเต้าปัญญาดังเก่าเสวยเมื่อเล่าสมตีเขาจะยินดีปากันเต้ามาคืนเก้าขอตาตามใจไฟวัดนี้ผู้ใดมาเป็นเต้าใหม่คืนเดียวดีได้ผูกนายเลงนายสารให้บ่ตันวางสั่งสักสิ่งบัดนี้กูจะได้สิ่งสั่งมาปรำดวนเพื่อเป็นส่วนสิ่งตามที่จะตัดสมิงขาเลน้อยขณะยามนั้นหินปันตุกรรมบาลักศีลาบาทแห่งเต้าทิลาอินตาก็อุ่นหาร้อนกระดังแข่งสำแดงเป็นเหตุแก่พระเวสสันดรอันนี้ใจวอนติดต่อเกิดใจรอเถิดตานักพญายินตาตุใจบ้างผ่านแผ่วเพื่อหาคนแก้วเจ็บผักกาตกลงมาสักสักตกลงมาสักสักตกลงมาลัดลดลัดลัดตกหาบดตกจากจดจากตกสลัดสลดสลดสลายตกไหลหลังตกพังลงต้องเป็นคนเรื่องราวอยู่อ่านตามตัวเตียงเปียงเขาจุกแห่งคุกน้อยแต่ก็เพียงเหี่ยวออกมาเป็นเทวพระครังเป็นเทวเป็นมุงเมืองข่าวเขียวเหลืองแดงแขกแดงพระแพรแดงพระปังรักษามีร่ำเรืองเรือเต็มเมืองอาฝนเรืองนันสอนดูผิดโลดพิษลมแก่นแก้วหุดลมเจ็ดสิ่งแก้วหลอดฟ้ายิ่งของแปลงเขียวหดเหลืองดำแดงหลายหลากกับวิภาคแสงสูงก็มีแก้วเจ็ดประสิทธิ์แล้วด้วยดำขับดีและนาตักโตเวกสันตโลลาจาตันนันตันวาเพื่อนันนาเต้าเวกสันตลักสาววยราชธานีได้ร้อยสาวพิความเขากายสาเปตาเจ้าก็มั่งทำทาเสียงเขตยันราชเพศอันเป็นคนก็เอาตนเมื่อเกิดบนปราสาททิกิมานเทวสถานการจะนักวิโลดต้องฟังทุกสิตาเป็นตวาละอาจาวิเศษด้วยนามประเภทประเสฐทุกขเทวพุทธาเพชรปัจฉิมภาเวเลิศลาก็เต้าดาทาเป็นพระผู้ดีเป็นครูดีแก่โลกขอนำสักคำพ้นจากโอ้ข้าวัฏสงสารถึงเนรตาเต็มที่แล้วก็เกด้วยตังปลากาดังกล่าวมานี้แหละนะเนติตังเขยาสัมวังอันวิเศษจะมองเห็นยังนักกรกรรมอันประดับประดาได้48พระคาถามหาเวสสันตราชาดกอันยกมาเทศนาประดับประดาว่าใดคาถาปังหนึ่งนับเป็นพระนาวานได้4พระนาวานจะเป็นตัวอักขระว่าได้32,000อักขระ
ก็บังโกสมเด็จเสด็จ ธรรมยังสาธุกรังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุครับเป็นที่เราพอใจเลิกก่อนที่เราจะได้ถวายกันเต้นจะได้สุภาพการอีกสัก3 นาทีนะครับนี่บทการเรื่องบทก็อาจารย์ประเสริฐเลิกนะครับในโยมสุภาพการทุกคนอยู่ในการสงบเลิกว่าไปที่เก็บฝนแก้วได้ก็ไม่ต้องเสียใจเลิกวันนี้มันมีน้อยวันได้เดี๋ยว3,000วันตาวิสัพพวัตุตานังสัพพังโตสังคัมปะคัมเมพันเตสาธุสาธุโมกัสสะกะเดสัพพัญญ์เครื่องปวดตานพร้อมสหบริวารบทมากตัวทุกภาคนานาอันสะปนัสสัทธาและปุละสัทธาผู้การทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกภายในหมายนี้สวาธุเจ้าท่านอาจารย์พระมหาวิสันตุจารุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดหนองเจ็ดลินคำตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเป็นต้นเป็นประธานพร้อมโดยอันเทวสิกราภิกษุสามเณรทุกตนจัวระองค์กาณกันแนนนาโหภายนอกภายมีคณะศรัทธากุรุอุปัฏฐากญาติธรรมทั้งหลายได้คงไว้แม้ตกแต่งสรรพแห่งตานาเพื่อจะแม้ปวดจะยังทำมหาเวสสันตละจะดกเจ้าล้วง13กันบวกวันแรกเป็น6กันรวม19กันบาทนี้การกระทำพิธีอันเป็นมหามงคลประเสริฐก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วท่านพระคุณเจ้าพระครูอดุลศรีรกิจผู้มีเมตตาจิตได้มาสรุปกันนครรับตอนพญาเวสสันดรของครอบครัวเข้าสู่บ้านสู่เมืองพี่น้องตั้งหลายก็ได้รับหาบุญแก้วไปแล้วตั้งจิตอธิษฐานบนบานหรือได้ตั้งอยู่ในคุณงามและความดีปานาติปริปุณนังข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาระลึกนึกถึงของกินของทานเครื่องบูชาทั้งหลายบางตัวได้คำที่ต่ำได้ย่ำและที่สูงกายไปกายมาจะมาบูชาก่อนที่อยู่ตั้งนอกก่อนเข้าในแต่ว่าก่อนที่อยู่ตั้งในได้กายพระทลายรัตนาทางแปลวพระเจ้าแก้วตั้ง3 ประการนั้นมีหลวงพ่อทองคำศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตสถานอยู่ในวิหารหลวงแห่งนี้กายหน้าตุเจ้าพระสงฆ์องค์นายกายหน้าคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายผู้กาโกรเป็นเวรเป็นกรรมอันจะติดตัวไปแน่จึงได้ตกแต่งไปพร้อมน้อมนำมายังบรรทุกภูผาลาจาดวงดอกเข้าดอกและเตียนไฟน้ำสุขันโทตะการใสใสจ
ชื่นจ้อยผู้ขาน้อยขอสมมายังสัพพะปริวาลาลายเยืองอันเป็นเครื่องกองตานขอเครื่องวิเศษสแน่แตนเจ้าได้เมตตาภายโปรดเพิ่งเป็นนักทิวิภักโกอโภสิกับอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกับอันเก่งกาอันแม้เสียยังทุนแตงขึ้นสู่สวรรค์และจันทร์และฟ้าโลกัสนิพพานแก่สัตว์มนัสสัทธาและผู้ละศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายจุโตนจุระองค์วงจุผู้จุคนนั้นจุงจักมีเที่ยงแต่ดีกายะตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเรกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัจจิจัตโตสังสัจจิจัตโตสังอติอัตโตสังอนาคตโตสังปัจจุบันโตสังสัพพังโตสังฆปันตุโนอาจารย์เอาไปถวายที่พระพุทธแล้วก็ประพรมกันทั้งหมดเลยเด้อนะครับตั้งแต่กันพระพุทธมาจนหมดเนี่ยช่วยใครมาช่วยพ่อเขาหรอพ่ออาจารย์เขาเลยถ้าอาจารย์เชื่อก็ได้เปลี่ยนแล้วจะได้เข้าใจเนาะทั้งหมดเลยเด้อไปของกินของทานดอกไม้ทั้งหลายทั้งหมดนี่นะครับตั้งแต่การแรกที่โดยเราเป็นคนเลยแต่ถึงมาถึงพ่ออาจารย์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาได้ของสมารวมในกันละครนี่นะฮะเพราะว่าการแรกเขาไม่ได้สมาเรื่องนะครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะได้เข้ามาถวายเรื่องปัจจัยการเทศการสุดท้ายแต่จะได้ถวายพระพุทธก่อนกับกราบพระราชนาท่านอาจารย์พระมหาวิษณุเลิศเข้าถวายกันพระพุทธนะครับเข้าถวายกันพระพุทธเป็นประโถเดิมเอาได้แต่คือใจเย็นๆเจ้ายังเขายังไม่ได้แคร์ไม่ตายแค่ยังไม่ได้สุมาหลวงพ่อจ้ะแต่เย็นๆนะทุกคนนะอันนี้มูลอาจารย์ถวายกันพระพุทธนะครับจะได้ทุกคนที่เจอคนอื่นเข้ามากับกันพระพุทธคนนะครับที่เขามองกันนะมองเกี่ยวสาธุเด้อท่านอาจารย์พระมหาวิษณุนะครับจะได้เข้าไปการนำการแทนเด้อนี่นะเป็นการพระพุทธนะครับกับพระพุทธสาธุสาธุสาธุนี่ก็นิมนต์ท่านอาจารย์ก็ได้ประกาศเชิญชวนญาติโยมเข้ามาน้อมถวายการบูชาการเทศน์การละครนะครับรวมมาเลยเด้อรวมทุกคนรวมมาเลยมาบนเลยสุดท้ายนะนี่คือรายการสุดท้ายนะได้เวลาว่า7 ปีแก้ได้ก็วางไว้ไม่นานมาเลยเด้อทุกคนเลยเด้อแล้วก็รวบปฏิกราพ่ออาจารย์ทีเดียวเลยเนาะยกเลยไปกับพ่อลุงก่อนแล้วก็ปิ้งแม่มาดีกับแม่เลยแกไม่ได้ก่อนมีกันไม่หยิบไม่ใจมีคนเดียวเลิกแท็กกันเลยเด้อใช้ก่อนเลยเด้อพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วครับสาธุสาธุสาธุถึงแล้วไม่เป็นไรดูเองเอาไปถวายเองเลยครับถวายเด้อที่กลับไปนะถวายเลยครับแต่เย็นๆเอามาเลยก็ได้หมดละอนุโมทนาสาธุเด้อได้ทุกคนละเรียบร้อยอย่างที่พ่อคนเรียบร้อยอย่างเดี๋ยวน้ำมนต์ก็มาเอาเด้อเอาสุมาหลวงพ่อถึงเรียบร้อยเขาก็มาเอาน้ำมนต์เด้อ
เอาถวายเสื้อก่อนที่หลวงพ่อดูนะครับหลวงพ่อดูพูดใจเรื่องวันนี้นะแต่ว่าคนนักยอดนักหลวงพ่อเนาะเป็นเรื่องธรรมดาคนนักกับยอดนักเป็นเรื่องธรรมดาอุปสมบทประทานนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณไปยังสถานีนะครับถึง2 สถานีเด้อ96 กับ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ที่ทำรายการถ่ายทอดพี่น้องสถานีมาที่นี่แล้วก็ที่ฟังอยู่ทางบ้านเด้อนั่งก่อนแล้วก็มาไปได้ที่ออกมาก่อนเด้อน้ำมนต์เดียวทีหลังเด้อน้ำมนต์เดียวเขาไปเอาเด้อใจเย็นไม่หลบไม่ครับด้วยดวงตาเดี๋ยวเร็วๆใจเย็นดวงตาไปนั่งก่อนเนอะนี่ก่อนไปนั่งก่อนผมนั่งก่อนศรัทธานั่งลงเนาะเอาพรดูกันสุดกันซอยละฟังไปไหนศรัทธาอยากดูก็เอาขึ้นไว้สุดหรือเอาบุญสุดยอดรับพรเด้อยะถาวาริวังอาปุลาภาริโภเรนติสากะลังเอวะเมวะติโตตินังเปตานังอุปกัมปติเอจิกัมปติตังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังคปาจันโนปนะโสยธานิโชติโสยธาเอวังโมตุสัมปติสันนิติไดวันนี้เจ้าสมณะสัทธามุลสัทธาทั้ง2ฝ่ายคณะภายในภายนอกภายในมาเวพระมหาวิษณุจารุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดเจดีย์นันทินีเป็นเจ้าแค่สิโยมเจ้าจุโดนวนไปนอกสัทธากุลุภูปัฏฐานถินจอมรองรับใหญ่น้อยยิ่งใจนานาปิสะได้ปาการนาสโลมงภายนอกจะรู้ปัจจัยได้ยากวัตถุวันผู้นี้ถ้าปัญญาถวายเป็นตามแก่ตนตัวให้เราปิยาธรรมเทศนาโดยชื่อว่านาครขันแห่งมหาเวสสันตราชโลกันวัน13ในคาตละปณีได้เป็นนะองค์ธรรมคติกาเทศนาไปแล้วขอบุญกุศลอันนี้ถึงได้เป็นปัจจัยข้ามชูโดนขอเพื่อปกปักรักษากับตนกับตัวสมณะสัทธามุลสัทธาทุกคนเพื่ออยู่เย็นเป็นสุขจำเริญพุทธิการปลูกรุ่งเรืองของมีอายุวันนะสุขะละเพื่อครบสัพพะทุกโศกโรคร้ายก็ร้ายอันตรายมีความสุขกายสบายใจอยู่มีใจไปมีโชคมีลาภได้สมดังกรรมมุ่งมั่นปรารถนาทุกผู้ทุกคนนั้นจุดจะมีจับแต่ดีเลกุศลปุญญาราศีอันใดเรื่องตามวันนี้แม่จะไปแผ่บุติสักไปต่อแก่ใหม่สัพพาเทวะพุทธเทวดาเสวัสเสวารักษาวัดป่าอารามเสียงชุแห่งชุติรักษายังวัดเจดีย์ที่ดีเป็นเก้าเป็นประธานเทวะพุทธเทวดาจึงจังกางสอกรรมะปัจจละเทปินอินพรหมโยมบัลลาคุณนักนั่งปลาไม้ในสวนสลีพุทธาอามาตย์แม่นางทรณีน้อยหน้าตนจีจำนั่งอย่างหมายตามของมาขีดเอาลายหมายเอาชื่อแห่งเจ้าสุวรรณเจ้ามุลสกาไปใส่สุวรรณปัสสาหลักเงินหลักคำเมื่อได้สนำจะไว้ก็เจ้าแต่นั้นจะแผ่บุญอย่างวิสัยไว้ชื่อจอดต่อเดินตามเสียยังก็เกิดไม่เกิดทางเจ้ากรรมและนายเวรที่เป็นกรรมเป็นเวรต่อการอดีตชาติปัจจุบันชาตินี้ก็ดีหรือรับกรรมกรรมหายเวลาลูกเป็นใหญ่น้อยก็เจ้าแต่นั้นให้แก่หรือพ่อแม่พี่น้องญาติกาพันธะวงศาผู้ลูกแม่ป้าร่วมรับกายไปสู่ปรโลกไปหน้าจุดผู้คนที่ได้มารับกุศลผลบุญทุกอย่างทุกประการ
อาทิตย์เจ้าอาวาสวัดเจริญรับสังขารไปแล้วผู้โดยผู้องค์ได้อนุโมทนาบุญกุศลตามอาญาปาประข้อเจ้าทั้งหลายพัดเทวะไปมาพิจารณาการพุทธศึกษารามุเกตได้มาอนุโมทนาตั้งแต่นี้ไปหน้าปากรรมอยู่เย็นเป็นสุขอายุวัฏโกคือมีอายุยืนยาวสุขยิ่งถ้าหาวัฏโกมีเข้าของมาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างสิริวัฏโกมีสิริแปดประการครบถ้วนญาสวัฏโกมีโลกหลักล้นบรรจงป้าหลักวัฏโกมีกันดาบุญกันดาไปนอกความหาวัฏโกมีอยู่วางยามถูกออกปัญญาสุขวัฏโกจำเริญยิ่งสุขาโหตุสัพพการในการละทุกเพื่อนั้นถึงจะมีสติติโยเอวัจันตุสัพพะโลโกวินาศทุกนาเทววัฏวันตรายโยสุขีเกคายุโกภวะอาภิวาทนาสีสันนิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตาโรธรรมาปัฏฐันติอายุปโนสุขังพระสาธุสาธุสาธุจะนำสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาเด้อนำสงบแผ่เมตตาให้มันคงองศาเด้อเดี๋ยวเจอปฏิบัติเงียบเลยครับกับการนมัสการขอบพระคุณและก็ขอบพระคุณเด้อว่าคำแผ่เมตตาดังๆเด้อเอตังตากัมมังนิพพานาปัจจายโยตุโนนิจามิตังศีลากัมมังนิพพานาปัจจายโยนิจามิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจายโยตุโนนิจายันติเจโกสัลลังกัตตะปังสเปหิกะเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันโตสุนันโตคนโตอาสังกิกาเนอาทิกาตาทิกายุกาสัพพะอุตโตสัพพะสัตตานังสุขีปาริภัตตันโตมาตาติกาสุขิตาอุตโตทุกขาภัมโมจันโตสัพเพยาตากาสุขิตากัปปะโมจันโตสัพเพอายาตากาสุขิตาอุตโตทุกขาภัมโมจันโตสัพเพยากาสัพเพเปกาสุขิตาอุตโตทุกขาภัมโมจันโตสัพเพนาคาตาสุขิตาอุตโตทุกขาภัมโมจันโตสัพเพเทวาสุขิตาอุตโตสัพเพอาจาริโยปัจจายาสุขิตาหุนโตโมจันโตสัพพะสัพพะทินังจันโตวันตาวิมุตตังสัพพะเมโตสังฆนาคะเทวันเทวันนาวิธัมมังโตสังฆนาคะเทวันเทวันกามิสังฆังสัพพะเมโตสังฆนาคะเทวันเทวันกามิมัจจาจาริเยสัพพะเมโตสังฆนาคะเทวันเทวันกามิกัมมัฏฐานังโตสังฆนาคะเทวันเทวันกามินาราเมวังกาสิมายังกัมมัฏฐะเทวันเทวันกามิเจติยังสัพพังสัพพัตตาเนโสปฏิทิตาตุมหาโพธิพุทธารูปังสักกังลังสัพพานาคโลเกเทวะโลเก จ
กัปโปติเปนังกาติเปสานิลากาตุโยเกสากาตุโยอาระหันตากาตุโยกันตาตุติกาตุราสิติสามังเสกัมมังอันเตพระเจติยังอัมมังวันตามิสัพพะโสต่อไปจะได้ขอสุมาหลวงพ่อพระครูอรุณศรีละกินเตอร์องค์ธรรมกันทึกมาปิดท้ายวันนี้ก้มหัวลงสักเล็กน้อยกล่าวคำวันตาน้อยพร้อมกันนะครับวันตานิพันเตสัมมานาปะระคังพระเบพันเตปยาคันตังปุญญังสามินานุโภนินานาคังปุญญังไมหังกาคัมมังสาธุสาธุอนุโมทามิกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัญจิจาตุสังอสัญจิจาตุสังปมาจาตุสังสัพพังโตสังกัมมันตุโวจัตตารโอธัมมาปัฏฐันติอายุปโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุนิมนต์ท่านอาจารย์มาวิษณุท่านฝากปิดท้ายนะครับต่อไปจากเดินหน้าสักการต่อไปจากเดินขอให้พี่น้องมีความผาสุกสินสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลอุดมคุณผลจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการอายุวันละสุขภาระปฏิภาณธนาสารสมบัติเจโตปณิธานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านเด้อครับขอบพระคุณอนุโมทนาเด้อ คนได้โอ้โหง่ายทุกคนเราสองง่ายเราเลยมาเลยเสียเป็นทีมเอารถไปเลยไม่ได้เลยรถไปได้